ไหวสาในปรมีธรรมพระเถระครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกตนทุกองค์ขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ฟังป้าน้อยป้านานป้าอุ้ยแม่อุ้ยที่รับฟังรายการจากสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมขึ้นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จากวัดไฟหินวัดไฟหินตั้งอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และก็ได้รับการอนุเคราะห์เมตตาจากท่านผู้อำนวยการทำร้ายสถานีที่ได้นำเอาเสียงรายการนี้เผยแพร่สู่พี่น้องท่านผู้ฟังวันนี้ส้มหล่นพี่น้องท่านผู้ฟังที่แรกว่ามาได้มาเข้ารายการพบปะพี่น้องท่านผู้ฟังละเนื่องจากว่าสถานีติดภารกิจการถ่ายทอดกำลังนอนจะรับสักกรรมไม่เนาะ อู้เล่นกำลังนั่งเขียนหนังสือท่านผู้อำนวยการก็แจ้งมาว่าตอนนี้ถ่ายทอดเสร็จละเข้ารายการได้เนอะก็ต้องได้มาพบปะพี่น้องท่านผู้ฟังเหมือนปกติเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงแต่วันนี้นั้นเป็นกรณีพิเศษพี่น้องท่านผู้ฟังเพราะรายการอื่นเป็นยกเลิกเนื่องจากว่าสถานีติดภารกิจในการถ่ายทอดก็ถ้าจะปะพี่น้องท่านผู้ฟังเอาไปจนพี่น้องท่านผู้ฟังก่ายปะกันปิดวิทยุหมดเองนะก็จะยั้งถ้ามาอ่านก็จะอยู่ด้วยกันไปเลยจนถึงแมลงมันเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันพิเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายนพุทธศักราช2565ขึ้น13ค่ำเดือนยี่ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันพิเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน 2565ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติร่วมพูดสักกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันพิเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายนพุทธศักราช2565ขึ้น13ค่ำเดือนยี่ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันพิเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน 2565ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติร่วมพูดสักวันนี้ก็มาพบปะพี่น้องท่านผู้ฟังมาเป็นคู่เป็นเกมมาเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องท่านผู้ฟังหลังจากพี่น้องท่านผู้ฟังได้ฟังสาระสปะจากทางสถานีช่วงนี้ก็มาพบกับพ่อหลวงสว่างธาตุอินจันทร์ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่และ8 จังหวัดภาคเหนือและก็ทำตำแหน่งหนึ่งรองประธานศูนย์ประสานงานกองทุนแม่ของแผ่นดินแห่งชาติก็ทั่วประเทศพี่น้องท่านผู้ฟัง9 ภาคประเทศของเขาเนี่ยทั้งหมดกันก็หลายพันหมู่บ้านพี่น้องท่านผู้ฟังเฉพาะภาคเหนือเขาก็2,600 2,000 ปลายละจังหวัดเชียงใหม่นี่1,000 ปลาย
ปันของหมู่บ้านและก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่แต่ละหมู่บ้านส่งรายงานนะส่งรายงานการปฏิบัติงานประจำปีก็รายงาน2 ปีปี2565-66พี่น้องท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นมันก็จะหนักหน่อยบางทีพอลืมวันนี้เปิดโทรศัพท์มาโอ้ยหนักขนาดเลยเพราะเขาจะต้องรายงานแล้วก็ส่งมาตั้งเอกสารทำเซ็นกันมาวัดมาไว้พี่น้องท่านผู้ฟังอันนี้เป็นงานประจำปีที่ต้องเร่งสรุปโดยหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินตามที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปนั้นพี่น้องท่านฟังบางผู้บางท่านที่ฟังรายการใหม่ๆบ่เข้าใจว่าเป็นหมู่บ้านอย่างไรหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นจะเป็นหมู่บ้านที่เปิ้นส่งเสริมให้คนในสังคมชุมชนมีความฮักสมัครสมานสามัคคีเป็นครอบครัวต้นแบบให้แก่สังคมชุมชนเพื่อแก่ลูกแก่หลานนะถ้าเป็นลูกก็เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ก็เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกเพื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็สร้างความสมัครสมานสามัคคีฮักกันอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องพริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้พี่น้องท่านผู้ฟังเคารพนับถือบรรพบุรุษปู่ย่าตายายพ่อแม่ปู่ป้าลุงเอาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความสมัครสมานสามัคคีและก็มีความเข้มแข็งพัฒนาตนเองได้ก็จะเป็นหมู่บ้านของทุนแม่ของแผ่นดินโดยเริ่มแรกก็จะเป็นหมู่บ้านที่เตรียมความพร้อมก็คือเป็นหมู่บ้านต้นกล้าต้นกล้าก็คือได้รับการพิจารณาละว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความพร้อมมีความฮักความสามัคคีมีความเข้มแข็งพี่น้องราษฎรในหมู่บ้านฮักกันอยู่ด้วยกันมันพี่มันน้องบ่กลัวกันล่ำกันเรือนะมีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันห้องว่าเป็นบ้านต้นกล้าเมื่อพร้อมเป็นหมู่บ้านต้นกล้าแล้วพี่น้องท่านผู้ฟังทางส่วนกลางก็จะมานำเอาผลต่างๆมาพิจารณาเพื่อนำเสนอไปยังส่วนกลางพี่น้องท่านผู้ฟังเขารับพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินซึ่งมีทุกปีแล้วก็มีการพิจารณาต้องขอโทษมีการพิจารณาทุกอำเภอละ1 หมู่บ้านจากเชียงใหม่นี่มี25 อำเภอก็พิจารณา1 หมู่บ้านกับ25 หมู่บ้านเพิ่มทุกปีนะเพื่อไปรับเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินก็พระราชทานโดยผู้แทนของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงที่กรุงเทพมหานครหลายๆหมู่บ้านพี่น้องท่านผู้ฟังที่รับพระราชทานมาตั้งแต่ปี2565ปี2564-65ก็มีการแห่นำเอาเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินเข้าหมู่บ้านชุมชนหลายหมู่บ้านเกือบจะครบลำพูนก็รายงานมาแล้วแม่ฮ่องสอนก็รายงานมาแล้วพะเยาก็รายงานมาแล้วลำปางแป้น่านก็รายงานมาหมดละจังหวัดเชียงรายก็รายงานมาละตะวานี่อำเภอแม่เสลียงรายงานมาก็มีครบมีการแห่อัญเชิญเงินขวัญถุงของทุนแม่ของแผ่นดินเข้าสู่หมู่บ้าน
กองทุนแม่ของแผ่นดินและนอกไปจากนี้ก็ยังมีการเปิดศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินหลายหมู่บ้านถ้าท่านใดมีความสนใจที่จะไปเยี่ยมไปพอไปไกวหมู่บ้านที่ประน้อมนำเอาเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินเข้าหมู่บ้านชุมชนแล้วเปิดเป็นหมู่บ้านต้นแบบเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินในหมู่บ้านนั้นๆก็เดี๋ยวก็จะได้แจ้งตังจังหวัดก็ได้ประสานไปตั้งหน่วยงานต่างๆเวลามีญาติกาพี่น้องจากที่ต่างๆเครือข่ายสายญาติธรรมจะไม่เอามาเยี่ยมมาดูงานนะเพื่อนำไปขยายผลซึ่งหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นเขามีวัตถุประสงค์ที่จะมีหมู่บ้านต้นแบบเมื่อเป็นหมู่บ้านต้นแบบแล้วก็จะต้องขยายผลของหมู่บ้านตนเองไปสู่หมู่บ้านอื่นเพื่อให้มีความพร้อมเพรียงและก็ช่วยกันเฝ้าระวังสิ่งผิดกฎหมายอย่างยาเสพติดสิ่งเสพติดทั้งหลายเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังต้องเฝ้าระวังมือละอ่อนในหมู่บ้านสังคมชุมชนบุตรหลานของท่านอาจจะอยู่ในครอบครัวเดียวกันและก็ใกล้เคียงจากตนเองไปสู่พี่สู่น้องเนี่ยช่วยกันดูแลมือบุตรหลานไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดเฝ้าระวังนะซึ่งช่วงเนี้ยพี่น้องท่านผู้ฟังเขาจะมีข่าวจะหันข่าวว่ามีการจับยับยาเสพติดนักขนาดเลยนักขนาดแล้วมันถูกว่ะ มันถูกก็ช่วยกันเฝ้าระวังเนี่ยเป็นเหตุที่สมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงในเปิ้นของห่วงนะห่วงลูกหลานของเขากลัวไปยุ่งไปเกี่ยวกลัวไปกินไปเสพไปติดกินไปเป็นบ้าน่ะพี่น้องท่านผู้ฟังลองสังเกตพอข่าวนู่บัดได้ไปเซาะฆ่าเปิ้นเนี่ยเมื่อ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยได้มีโอกาสฟังข่าวดูข่าวมีผู้ชายคนหนึ่งเตียวไปแต่งบนหน้าชื่อ ว่าหมูคิงเนี่ยผมว่าถ้ากินไปมันเป็นบ้าพี่น้องท่านผู้ฟังระมัดระวังเนอะระมัดระวังเวลาเขาจะไปหั่นไปนี่กับมันกันพี่น้องท่านผู้ฟังก็ต้องเฝ้าระวังเนื่องจากว่า2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีที่มันดีเพราะอย่างเพราะไวรัสโควิดหรือว่าโรคมันมาระบาดมันไม่ใช่ระบาดเฉพาะบ้านเฮาพี่น้องท่านผู้ฟังมันสะเทือนกันไปทั่วโลกเป็นกันทั่วโลกนะพอมีโควิดเข้ามาเนี่ยทำให้จะไปไหนก็ลำบากจะกล้าจะขายก็ลำบาก อย่างในช่วง2-3 ปีที่ผ่านมานะมีการประกาศเคอร์ฟิวห้ามจัดอันนั้นห้ามไปอันนี้เวลาจะไปที่ไหนอุ้ยมันแสนที่ลำบากนะเมื่อมันลำบากต่อมามันก็สะเทือนไปถึงเศรษฐกิจสะเทือนไปถึงการทำมาหากินคนก็ตกงานพี่น้องท่านผู้ฟังเมื่อปัญหาทางด้านเศรษฐกิจมันเกิดเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังปัญหาสังคมมันก็เกิดขึ้นมาจกจริงวิ่งเล่าลักเล็กขโมยน้อยบอกว่าเขาจะไปที่ไหนเนี่ยประมาทถึงได้สักกำเลยตามีหน้าพอหน้ามาหันเขาหูจักว่าคนไหนเป็นคนให้คนไหนเป็นคนดีพี่น้องท่านผู้ฟังเวลาจะไปทางเหนือทางใต้เขาระมัดระวังเขาเลยไปจักจะไปไหนเท่าที่เขาดูข่าวในเหตุการณ์มันเกิดขึ้น1 วันพี่น้องท่านผู้ฟังก็ให้ระวังเนอะการใช้รถใช้ถนนการสัญจรไปมาเนี่ยยิ่งถ้าว่าอายุนักเขาบ่มีความคล่องตัวนะพี่น้องท่านผู้ฟังอันตราย
อันตรายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกขณะเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเฮาประมาทหรือเฮาบ่ได้ประมาทมันก็อาจเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังให้นักนะถ้ามันผิดพลาดหรือมันเกิดขึ้นแล้วมันมีปัญหาต่อสุขภาพทางด้านจิตใจตัวแล้วก็ต่อร่างกายเขาตัวก็ให้ระมัดระวังสั่งสอนลูกสั่งสอนหลานในยุคปัจจุบันนี่คนมันนักพี่น้องท่านผู้ฟังคนมันนักรถรางการคมนาคมถนนหนทางเนี่ยโอ้ยนักหนาปาป้านเขาจะว่าเศรษฐกิจมันบัดดีนี่นะพี่น้องท่านผู้ฟังโอ้ยรถเต็มถนนร้านอาหารเต็มได้แค่ทุกร้าน มันจะเป็นเพราะอย่างอาจจะเป็นเพราะความสะดวกถ้าเรามาทำอาหารคนเดียวหนึ่งมันใจเวลามันมีบ่ค่อยพออันที่สองก็ต้องไปตลาดไปซื้อนั่นซื้อนี่มื้อหนึ่งข้ามหนึ่งก็เป็นร้อยเหมือนกันนะเอาไปกินก็เหมือนกันนะพี่น้องท่านผู้ฟังอาหารตามสั่งอย่างทั้งหลายเราเนี่ยนักขนาดเลยมีคนไปกินแถวร้านอาหารเกือบจะว่าเต็มทุกที่เศรษฐกิจมันก็เริ่มจะน่าจะดีขึ้นมาแล้วนะ ในช่วงเนี้ยโดยเฉพาะเชียงใหม่เขาเมื่อเมื่อกี้วันมานี่ญาติทำได้ไปแอวได้ไปไหว้พระธาตุเจดีย์ที่นครพนมไปหลายที่ไปจังหวัดเลยไปจังหวัดอุดรไปจังหวัดขอนแก่นไปหลายที่ทางภาคอีสานโอ้ทางบ้านเปิ้นบางที่ก็น้ำท่วมยังไม่แห้งเตื้อแล้วที่ได้มาติดตามข่าวว่าน้ำมันจะแห้งเมื่อใดเปิ้นว่ายังจ้าเดือนมกราคมว่าน้ำจะแห้ง เด้อพี่น้องท่านผู้ฟังคนทางภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางบางที่ก็แห้งแล้งบางที่ก็น้ำท่วมแห้งไปกำน้อยแล้วมันจะแห้งแต่ปุ่นมกราคมในช่วงที่ตอนอากาศเปลี่ยนบัดเดี๋ยวนี้พี่น้องท่านผู้ฟังอากาศมันเริ่มเปลี่ยนแล้วจะเข้าสู่ฤดูหนาวแต่แถวในเมืองเขานี่ยังอบอ้าวอยู่แดดดีอยู่อากาศร้อนอยู่แต่ทางบนดอยพี่น้องท่านผู้ฟังตอนเนี้ยเริ่มเย็นละเริ่มเย็นบางที่บางแห่งพี่น้องท่านผู้ฟังหนาววันค่ำ พี่น้องที่อยู่ทางบนดอยเพิ่นเอิ้นมาหนาววันค่ำต้องอยู่กับไฟตลอดแต่ทางลมมันยังร้อนอยู่แล้วช่วงเนี้ยอากาศมันเปลี่ยนเมื่ออากาศมันเปลี่ยนอาหารพี่น้องท่านผู้ฟังระวังอาหารเป็นพิษนะสมมติว่าเราไปซื้อจ่ายซื้อผักซื้ออย่างจะมาปรุงเป็นอาหารกินเนี่ยต้องมาแช่น้ำก่อนเด้อพี่น้องท่านผู้ฟังแช่น้ำมันน้อยแช่น้ำมันน้อยมันถึงจะคายสารทั้งหลายเหล่านั้นจะลดล่วงออกไปเมื่อเราแช่น้ำแล้วก็เอามาซอยเพื่อน้ำมันยัดถึงเอามาต้มเอามาแกงได้เมื่อเราปรุงเป็นอาหารแล้วเวลาเราจะรับประทานพี่น้องท่านผู้ฟังเวลาเราจะกินก็ต้องดูว่ามันเย็นก่อนนะถ้ามันเย็นก็เอาไปทำให้มันอุ่นแล้วก็มากินถ้ามันเย็นอาจเป็นภัยต่อสุขภาพต่อลำไส้ต่อท้องกินอาหารพิษมาได้นะเพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยุงพี่น้องท่านผู้ฟังระวังยุงด้วยเพื่อรักษาสุขภาพรักษาสุขภาพของภัยของมันเวลานอนถ้าอากาศเย็นก็ห่มผ้าจะไปให้ร่างกายเย็น
ถ้าไผอายุนักเนี่ยถ้าปล่อยให้ร่างกายเย็นเนี่ยเวลาตื่นมาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันจะช้าปลายตีนปลายมือเพราะนั้นต้องออกกำลังเจ้าใหม่ต้องออกกำลังทุกเจ้าอย่างน้อยๆก็ออกกำลังในบ้านของตัวเองเวลานอนก็ให้ร่างกายนั้นอบอุ่นนะคนสูงอายุจะไปอาบน้ำเย็นถ้าอาบน้ำเย็นก็เดี๋ยวมีปัญหาละ พัดลมเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังบอกว่าจะเปิดเป่าตั้งหลังหรือว่ามาเป่าตั้งหน้าอันมีปัญหาทุกเมื่อถ้าสุขภาพเขาแข็งแรงพออันนี้ก็ฝากมาเป็นห่วงช่วงอากาศที่มันเปลี่ยนเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังวันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่เรามาพบปะกันเมินหน่อยอาจจะอยู่ด้วยกันหลายชั่วโมงเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังจนกว่าว่าทุกท่านคนฟังปากันปิดวิทยุหมดจริงอย่างยัง แล้วก็ต้องขอสุมาภัยตัวบัตรได้เตรียมตัวกำลังนั่งเขียนหนังสือนึกว่าวันนี้ตึงได้เข้ารายการได้เนาะมาแรงบึด5 โมงถึง6 โมงก็จะมาพบปะพี่น้องท่านผู้ฟังอย่าสักชั่วโมงเนาะ45 นาทีช่วงบ่ายโมงนี่ตึงได้เข้าแล้วก็วางใจไปได้เตรียมอย่างสักอย่างมาได้ขึ้นอย่างสักอย่างต่างสถานีเปิ้นประสานมาว่าจบการถ่ายทอดแล้ว เข้ารายการเลยเนอะรายการอื่นยกเลิกหมดถ้าจะอยู่ถึงค่ำบ่อยก็เลยมาพบปะพี่น้องท่านผู้ฟังเป็นว่าโอกาสส้มหล่นได้มาปะพี่น้องท่านผู้ฟังกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันพิเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ขึ้น 13 ค่ำเดือนยี่ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันพิเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนสักก็เรียนเชิญเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังพี่น้องเครือข่ายสายธรรมถ้ามีโอกาสมาที่วัดร้องอ้อในวันที่6 เดือนหน้าเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยซึ่งเป็นวันอาทิตย์ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา9 โมงเป็นต้นไปพี่น้องท่านผู้ฟังเนื่องจากว่าเวลา9 โมงนั้นเราจะต้องไปแห่เอาต้นกฐินที่บ้านเจ้าภาพเต้าที่นะครับการประสานก็จะมี2 ต้นพี่น้องท่านฟังที่ต้องได้ไปแห่ในวันที่6ในวันอาทิตย์นั้น9 โมงก็จะมาแห่เอาต้นกฐินที่บ้านของพ่อนายเอียนไว้หรือพ่อนายนกเอี้ยงเอียนไว้เพิ่นเป็นฝรั่งก็จะมาแห่เนื่องจากว่าปีนี้นั้นนะครับการอนุเคราะห์เมตตาร่วมอนุโมทนาบุญเป็นเจ้าภาพเป็นประธานกฐินสายโดยป้อนนกเอี้ยงหรือคุณเอียนไว้เพิ่นเป็นฝรั่งเมื่อแห่เอาต้นกฐินต้นเก้าของพ่อนายนกเอี้ยงเอียนไว้ไปถึงวัดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ไปแห่เอาต้นกฐินของคุณพี่ล่าบ้านแม่นายกวันดีบุญสระนะบ้านพ่อกำนันบ้านพ่อนายกรักบุญสระเข้าในวัดแล้วพิธีในทางพุทธศาสนาก็น่าจะเริ่มขึ้นในเวลา10 โมงเกิงพี่น้องท่านผู้ฟังของวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565
ในการนี้พ่อหลวงได้ทำตะกรุดแบบเป็นแผ่นสติกเกอร์แผ่นเงินแท้เนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังขนาด2 นิ้วตัดขนาด2 นิ้วคูณ2 นิ้วน่าจะแม่นแล้วก็เอามาใส่ในแผ่นสติกเกอร์เอาไปปิดรถปิดร้านค้าปิดประตูบ้านเอาพกติดใส่กระเป๋าสตางค์ทำหาเป็นว่าเทวดาและคนทั้งหลายหักหุ่มกล้าขายดี แต่ก็มีจำนวนจำกัดเนอะมีกี่ร้อยก็จะแจกจ่ายให้พี่น้องที่เพิ่นมีโรงทานและพี่น้องที่เพิ่นมีต้นกฐินเฮาบ่ได้เอาทั่วไปเนอะพี่น้องต้อนฟังที่แรกพ่อหลวงจะไปมอบเพื่อทางวัดจะทำแล้วใส่ขันใส่พานใส่สลุงเอาไปมอบเพื่อทางวัดให้บรรจายให้พี่น้องศรัทธาทุกเจ้ากลัวกุ้มมีลงกลัวมันบ่กุ้มอินดูศรัทธาวะอันป่อจะไปแจกคนเดียวเนาะจะแจกเฉพาะต้นกฐินสายกับลงทานนะอันนี้ก็ถ้าไผ่บ่ปะพ่อหลวงหรือว่าไปได้ก็ซ่อหาจนปะวันนั้นถึงมีในวัดท่านตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปถึงเที่ยงนี่ก็ขอแจ้งเชิญชวนพี่น้องท่านผู้ฟังได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการทอดกฐินสายสามัคคีที่วัดหนองอ้อในวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน 2565โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา9 โมงไปถึงเที่ยงท่านใดที่จะรับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาน้ำดื่มน้ำปนะอาหารถวายพระสงฆ์องค์เจ้าเลี้ยงพี่น้องศรัทธาเครือข่ายสายธรรมก็เชิญเนอะและในวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน 2565นั้นทางวัดหนองอ้อก็ได้รับการอนุเคราะห์เมตตาจากท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินโดยหลวงพ่อท่านผู้อำนวยการสถานีท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจก็จะไปอำนวยความสะดวกในการถ่ายทอดเผยแพร่ภาพและเสียงไปทั่วโลกพี่น้องท่านผู้ฟังในวันอาทิตย์ที่6ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา9 โมงไปถึงเที่ยงก็เชิญติดตามพอได้พี่น้องท่านผู้ฟังที่อยู่ในต่างประเทศหลายประเทศพี่น้องท่านผู้ฟังที่เป็นคนไทยเป็นคนภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ลำพูนลำปางเชียงใหม่แพร่น่านอยู่ต่างประเทศหลายท่านที่ติดตามรับฟังรายการจากทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมขึ้นเพื่อการศึกษาพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จากวัดฝ่ายหินนี่นักพี่น้องท่านฟังนักขนาดรวมไปถึงวัดไทยในเยอรมันเปิ้นก็มีสถานปฏิบัติธรรมแล้วก็เปิดสลับกันกับของเปิ้นพี่น้องท่านเราฟังเปิดรายการเนี้ยรายการธรรมะสาระสัพพะร้อยอันปันเรื่องและก็รายการอื่นๆสลับกับรายการของเปิ้นที่ในต่างประเทศซึ่งคนไทยเอาไปอยู่ที่ปุ่นนักขนาดเลยพี่น้องท่านฟังเปิ้นมาโอ้ฟังมันมีการนัดการแรงอย่างบ้านเฮาในโลก อาหารการกินสะดวกสบายทุกอย่างแต่เมื่อคืนนี่มันต้องไปซอกกินเนอะเปิ้นมีอย่างบ้านเฮาพี่น้องท่านฟังมันจะมีเป็นบางประเทศที่มันมีเมื่อคืนนะบางประเทศหมีมันต้องไปซอกกินเซเว่นเซเว่นสะดวกซื้อปิดหมด อย่ามาหากินสะดวกอย่างบ้านเฮานี่หมีบ้านเฮาเนี่ยม่วนที่สุดพี่น้องท่านฟังเฮาจะเนี่ยยังจะไปที่ไหนตั้งใดก็สะดวกสบายอาหารการกินก็มีปนเลิกนะเชียงใหม่เมืองเหนือล้านนาเนี่ยอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ดึงดูดเอานักท่องเที่ยวมาพี่น้องท่านฟังเฮาลงไปทั้งภาคอื่นๆไปซ้อกินก๋วยเตี๋ยวไปซ้อกินขนมเส้นไปซ้อกินอาหารตามสั่งมันจะมีนะพี่น้องท่านฟังจะมีนะมันจะมีที่หนึ่งอันเนี้ยเชียงใหม่เฮาเนี่ยม่วนที่สุดแล้วบ้านเฮาเนี่ยม่วนที่สุดเฮาจะไปที่ไหนถึงเต่าบ้านเฮาพี่น้องท่านฟังบ้านเฮานี่ทุกอย่างสะดวกสบายรับก็รับได้สบายบ่ต้องกังวล
จนผู้ไล่ก็ปอมีตอนใดบ้านเฮานี่นะมันเมามันจะมีเหตุเตือนนึง อันเนี้ยอันนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันเฝ้าระวังตัวพระเจ้าว่าโอ้มันสบายล้ำไปบัดระมัดระวังอย่างก็บ่ดีนะพี่น้องท่านฟังจะไปประมาทจะไปหูเบาจะไปเชื่อคนง่ายนะเฮ้อนักแน่นจะใจอย่างเนี้ยก็เฮ้อจ้างใจนะเฮ้อจ้างกินสตางค์เนี่ยมันมีทุกที่อ่ะพี่น้องท่านเราฟังมันอยู่ทุกที่ที่มีคนขยันแต่ถ้าคนใดบ่ขยันมันก็มีเนอะ เหมือนหลายคนน่ะอู้มาน่ะอู้ฟังโอ้ไปเอายันเมตตามากล้าขายดีขนาดทำคนก็บอกโอ้มันเป็นร้ายเอามากันยังอั้นมาหันมีอย่างดีขึ้นไปดีได้ตัวหน้าบูดวันค่ำ ที่สุดของชีวิตคือการทำความดีโชคดีที่สุดของชีวิตคือการมีสุขภาพแข็งแรงนะมีสุขภาพแข็งแรงบาดเจ็บเป็นหยังกินข้าวลำนอนหลับมีความสุขนักที่สุดในชีวิตก็คือนำเอาศีลเอาธรรมมาปฏิบัติคนเฮาพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าลองมีจิตใจเป็นศีลเป็นธรรมมันมีความสุขถึงกายถึงใจบัดเจ้าลองนำมาปฏิบัติพอเถอะนะการฮื้อที่มีคุณค่าที่สุดก็คือการฮื้ออภัยบาปกรรมที่ใหญ่หลวงที่สุดคือเป็นคนอกตัญญูคนอกตัญญูเป็นคนที่บ่รู้จักบุญคุณไผพี่น้องท่านผู้ฟังเป็นคนที่บ่รู้จักบุญคุณไผสักคนนะความภาคภูมิใจของชีวิตคือการที่ได้ช่วยเหลืองานสังคมนะไม่ได้ช่วยนักก็ช่วยน้อยการอนุเคราะห์ช่วยเหลือคนอื่นตามกำลังของตนด้วยความจริงใจเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่พี่น้องท่านผู้ฟังชัยชนะที่สุดของชีวิตคือการชนะในสิ่งบดีของตนเองนะเขาจะต้องพิจารณาอยู่เสมอว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยอย่างลงไปวันหนึ่งเขาอู้อย่างลงไปสิ่งไหนที่มันบดีก็มาปรับพี่น้องท่านผู้ฟังมันผูกอย่าทำมันผูกอย่าไปเนี่ย นะจะเนี่ยอย่างก็เนี่ยด้วยความจริงใจจะปบปะจะอู้จาจะคบหาสมาคมก็ไผ่ก็ให้มีความจริงใจพี่น้องท่านผู้ฟังความจริงใจนอกจากเขาจะปบปะกับมิตรแท้นะเขาจะปบปะกับคนที่มีความจริงใจเหมือนเขายังเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่นะพี่น้องท่านผู้ฟังเป็นบุญหนึ่งเขาไม่ได้ไปจุไปหลอกลวงไผ่อันที่สองการอู้การจาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังให้มีความจริงทุกประการหลายๆคนพี่น้องท่านผู้ฟังต้องเสียคนพ่อคนหนึ่งบอกมาอย่างเขาอู้ไปอย่างเนี่ยบางเตื้อบอกเขาไปอย่างนั้นเขาอู้ไปเป็นเรื่องบัดแท้สักคำมันมีเนาะพี่น้องท่านผู้ฟังหลายผู้หลายท่านบางทีหาตัวเต็มเตี้ยวเนี่ยว่าของคนอื่นอยู่ ความพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตคือการทะนงตัวในอนาคตจะยากจนที่สุดพี่น้องท่านผู้ฟังคนใดที่ทะนงตัวเนี่ยเป็นคนเย่อหยิ่งจองหองนี่เนาะเปิ้นมาปอกมาบอกเปิ้นมาว่าปล่อยมันแล้วผ่ากระตึงมาเข้าหาผ่ากระตึงมาคบขาสมาคมตัวในอนาคตมันก็จะยากจนที่สุดแล้วถ้าภายประจ้างกินจ้างใจพี่น้องท่านผู้ฟังเมาเลอะเลิงเมาเอวเนี่ยกินเหล้านอกเอวนะ
เข้าในสถานอบายมุขหรือไปคุกคีกับอบายมุขพี่น้องท่านผู้ฟังอันเนี้ยจะเป็นความวิบัติในอนาคตหรือว่าปัจจุบันจะวิบัติทรัพย์แก้วแหวนเงินคำบักอยู่กับตัวเก่าเวลาไปติดหนี้ติดสินกับมีไส้เปิ้นยืมเอาตั้งหน้าติ๊กเนี่ยในที่สุดจะกลายเป็นคนบลงตรงเต็ง คนบลงตรงเต็ง เพราะความสุรุ่ยสุร่ายนะคนที่หากินในทางบ่สุจริตขี้ลักขี้ขโมยขี้โลภขี้โกงเปิ้นฮ้องว่าเป็นคนที่ตกต่ำสิ้นคิดที่สุดของชีวิตคนที่น่าฮักที่สุดของชีวิตคือคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความเก่งอกเก่งใจคนอื่นเคารพกฎเกณฑ์กฎระเบียบของสังคมชุมชนนะอันนี้ก็คือคนที่น่าฮักไปที่ไหนไผก็ประจังไปที่ไหนเพิ่นก็ชอบคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันมีความเก่งอกเก่งใจคนอื่นบ่ฝ่าฝืนกฎระเบียบสังคมนะบ่ขี้โลภบ่ขี้โกงเนาะหากินในทางทุจริตบ่เอาของเปิ้นมาเป็นของตัวบ่ว่าคนนั้นบ่ว่าคนนี้นะตั้งตนอยู่ในความดีงามพอตัวอันนี้เป็นสิ่งที่คนเราจะต้องพิจารณานะพี่น้องท่านผู้ฟังเราพิจารณาเนี่ยทำไปเลยตามใจตัวเก่าบางทีมันถูกใจเขาบ่ถูกใจเปิ้นนะเมื่อก็เขาไปเอาอย่างเปิ้นมาอย่างเดียวกันเปิ้นก็เสียดายอย่างเขาเนี่ยคนที่ชอบว่าเปิ้นมันถึงบัดดีเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังคนที่ชอบว่าเปิ้นคนที่คิดว่าเนี่ยถ้าวันใดมันไม่ได้ว่าอย่างไผ่นี่มันนอนไม่ได้กินมันล้ำหรอกของห้องนอนไม่รับ ถ้ามันไม่ได้ว่าอย่างไผ่คนประเภทนี้มันถึงมีพี่น้องตอนฟังในสังคมชุมชนทุกที่ทุกแห่งมันถึงมีงามที่สุดของชีวิตคือความจริงใจมีความจริงใจต่อกันอันเนี้ยพี่น้องท่านฟังที่มันหายากคนมีปเลอะไปที่ไหนกระปะคนนะแต่คนที่มีความจริงใจเนี่ยมันหายากนะมันหายากอันนี้ก็นำมาฝากครูบาอาจารย์กล่าวไว้ว่าคนใดขี้เกียจค้านนักบ่เอาเบาก็บ่สู้บ่เอาการเอางานอยู่กินไปเป็นวันบ่คิดถึงวันพุกวันเฮือบ่คิดถึงความเจริญก้าวหน้าบ่คิดถึงลูกถึงหลานผู้ใดมีลักษณะดังกล่าวอนาคตจะเป็นตุ๊กตาเข็นใจวะ จะเป็นตุ๊กตาเข็นใจบางผู้บางท่านพี่น้องท่านผู้ฟังเปิ้นฮือการฮืองานเนี่ยเพื่อให้ดูสงสารเป็นการอนุเคราะห์มันจะได้มีสตางค์กินสตางค์ใช้กับเนี่ยเปิ้นมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยขะย่างเนี่ยการมันเล่นพี่น้องท่านผู้ฟังมาสนองความประสงค์ของเปิ้นที่เปิ้นอินดูสงสารมันว่าหันมันรายได้ก็มีการงานก็มีเนี่ยจ้างมันเนี่ยการซ้ำเนี่ยพ่องไม่เนี่ยพ่อง แล้วสตางค์เนี่ยถึงเวลาก็จะเอาคนประเภทเนี้ยพี่น้องท่านผู้ฟังทำลายตัวเองต่างอ้อมในที่สุดเปิ้นเบื่อเปิ้นมาช่วยหรอกเนี่ยในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีนะพี่น้องท่านผู้ฟังคนประเภทเนี้ยเขาลองสังเกตพอพี่น้องในต่างบ้านต่างเมืองที่เปิ้นเข้ามาอยู่ในบ้านเฮานะ
เปิ้นมีความขยันขันแข็งพี่น้องท่านผู้ฟังยากการก็ยากแท้เหมือนก็มีครอบครัวหนึ่งมีลูกอยู่2 คนพ่อแม่กับลูกของ2 คนรวมกันเป็น4 คนหับเหมาทำบ้านเป็นหลังพี่น้องท่านผู้ฟังจนมีรถเก๋งขี่มีปิกอัพขี่คนกันละพี่น้องท่านผู้ฟังด้วยความขยันหมั่นเพียรรถปิกอัพเอาไว้ไปทำงานรถเก๋งเอาไว้ปิกบ้านเนี่ยเนาะลองคิดมีสตางค์ในกระเป๋าเพราะความขยันหมั่นเพียรเพราะฉะนั้นเปิ้นถึงบอกว่าเงินเนี่ยมันมีทุกที่ไหนถ้ามีคนขยันอันนี้ก็เอามาฝากไว้การที่คนเราอาจจะอยู่ดีกินนี้ได้นั้นก็จะต้องมีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นตั้งร่างกายและจิตใจสติปัญญาในยุคปัจจุบันกับแต่ก่อนมันเหมือนกันพี่น้องท่านผู้ฟังนะมันเหมือนกันเขาจะมาทำเหมือนเก่าไปได้ละสมัยก่อนเขาไปซื้อผักกาดกำ2-3 บาทพ่อหลวงยังจำได้นะเมื่อเขาเป็นละอ่อนเนี่ยเขามีตังบาท50 ตังค์ตังบาท50 ตังค์นี่สามารถซื้อเข้าได้เป็นลิตรนะพี่น้องท่านผู้ฟังซื้อเข้าลิตรหนึ่งตอนนั้นดูเหมือน50 ตังค์หรือ75เนี่ยแล้วก็สมัยนั้นเนี่ยไฟฟ้ายังไม่ค่อยมีเนี่ยซื้อน้ำมันกั๊ก25น้ำมันกั๊กเนี่ยมาใส่โคมไฟยังเหลืออยู่นะซื้อกะปิ25เนี่ยต่างบาทเกินได้ข้าวสารได้ถึงกะปิได้ถึงน้ำมันกั๊กเตี้ยมาใส่ตะเกียงล่ามาสมัยประเดี๋ยวเนี่ยมีตัง50 บาทในไปการประพจน์ไหนละเข้าหัวกาดมาพดทางใต้กาดละ มีคนมาจมหูฟังแล้วไปซื้อผักกาดมัด20 บาทก่อนมาเดียวนี่หรอ10 บาทเขาว่าขายละ20 บาทก็ได้น้อยเดียวนะเอามาใส่แกงย่ำพอกินได้เนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังสตางค์เนี่ยกับสมัยก่อนเนี่ยมันต่างกันนักเพราะฉะนั้นคนเฮาถึงวันเนี้ยพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าเฮาจิตใจเฮาเป็นศีลเป็นธรรมจิตใจเฮางามเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมอยู่ในจิตในใจสติปัญญามันเกิดเฮาจะอยู่อย่างใดจะกินอย่างใดมันก็ม่วนอกม่วนใจนะจะไปทะเยอทะยานปัญหาสังคมที่มันเกิดเพราะคนมีความทะเยอทะยานเกินตัวธรรมะอันเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นในฐานะที่เราเป็นเจ้าพุทธในฐานะที่เราอยู่ในสังคมชุมชนคนทั้งหลายเนี่ยคนมันนักในยุคปัจจุบันเขาก็จะต้องนำเอาหลักธรรมเข้ามาใช้คือเอามาประยุกต์ในการบริหารในการพัฒนาคนในการพัฒนาตนเองถ้าจิตใจไผ่มีศีลมีธรรมมันจะมีความอ่อนน้อมพี่น้องท่านผู้ฟังเรียกว่าในจิตในใจก็จะเกิดความเจริญงอกงามนะจะทำอะไรอย่างก็ทำเมื่อสังคมนั้นๆมีความเจริญรุ่งเรืองในยุคปัจจุบันเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังปัญหาที่มันเกิดเพราะคนเราทั้งหลายเนี่ยเอาใจเหินห้างจากธรรมมากับกรรมที่ว่าทำใดๆก็ไล่ค่าถ้าเขาฟังแล้วเขาบอกเอามาทำฟังมาคิดเตือกก็ยังเก่านะเพิ่นรณรงค์เพื่อมีการฟังเทศน์เพื่อมีการอบรมศีลธรรมนะเพื่อน้อมนำเอาศีลธรรมหรือเอาวิถีพุทธวิถีธรรมเนี่ยเข้าสังคมชุมชนเขาก็ไปก็เปิ้นแต่ลองไปสังเกตพอเถอะบางคนไปแต่นะไปกี่ปีก็ปียังเก่านะพี่น้องท่านฟังบ่พัฒนาจิตใจตนเองมันนำเอาศีลเอาธรรมที่ตัวไปร่วมฟังไปร่วมโครงการมานำปฏิบัติพอเขาไปเอาก้นด้านไปให้พร้อมเปิ้นมีทิฏฐิอย่างเก่านะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังช่วยกันขับเคลื่อนเอาศีลเอาธรรมเข้าสู่ชุมชนถ้าศีลธรรมบ่เข้าสู่ชุมชนบ่เข้าถึงจิตใจคนสังคมหรือชุมชนหมู่บ้านก็บ่เกิดความร่มเย็นเป็นสุขนะหรือว่าความร่มเย็นเป็นสุขอาจจะบ่เกิดขึ้น เพราะอย่างเพราะจิตใจของคนกระด้างกระเดื่องต่างคนต่างมีทิฐิใจทิฐิใส่กันมีอย่างเกิดขึ้นกับมืออภัยกันนะโกรธกันเอาเป็นเอาตายพี่น้องท่านผู้ฟังบ่คิดถึงว่าอนาคตทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันหมดนะถ้าจิตใจเฮางามมีความอ่อนน้อมถ่อมตนลดทิฐินะโมหะตัณหามันก็บ่เกิดนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็นำมาฝากไว้งูเห่าจักเข็บสัตว์ตัวมีพิษยามเมื่อถูกต้องก็จักมีภัยคนชั่วร้ายสันดานอยู่ในใจจ้างหุ่มมีภัยบดีอยู่ใกล้บดีอยู่ใกล้โบราณกล่าวไว้ว่าอย่าเลี้ยงงูพิษเพราะมันจะแหวงกันเห่าได้ทุกเมื่อเหมือนกันกับคนผ่านพี่น้องท่านผู้ฟังคนผ่านสันดานบัดดีนี่นะบ่ต้องไปให้การอนุเคราะห์ช่วยเหลือมันเพราะในที่สุดถ้ามันได้ดีขึ้นมาพ่องหรือมันรับตาอ้าปากได้มันลืมเฮา คนผ่านสันดานบัดดีเนี่ยมันจะลืมเขาได้ตลอดเวลาเลยพี่น้องท่านผู้ฟังมันบ่รู้จักคุณเฮาหรอกปล่อยให้มันอยู่คนเดียวมันก็เดียวมันตื่นสำนึกได้คนเดียวมันอันนี้ก็นำมาฝากนะคนที่เปิ้นมีประสบการณ์เปิ้นมองหันการไกลเป็นต้นว่าปู่ย่าตายายพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่น้องท่านฟังเปิ้นมองการไกลเปิ้นก็บอกโอ้เฮาฟังว่านั่นเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอย่างนี้เนอะถ้าเฮาฟังเปิ้นคนใหญ่พี่น้องท่านฟังเฮาก็จะได้สตินะจะได้ข้อคิดจะได้หลายสิ่งหลายอย่างมาประดับสติปัญญาของเฮาก็ได้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันเนี่ยอย่างมีความสุขย่อมจะบ่มีความเดือดร้อนวุ่นวายเกิดขึ้นกับตนเองนะอันนี้ก็เอามาฝากไว้ถ้าใครต้องการความร่มเย็นเป็นสุขพี่น้องท่านฟังก็ทำความดีไปถึงวันนะไปถึงวันบัดต้องไปหักล้านน้ำใจคนใดคนหนึ่งมาให้บดีก็อภัยให้กันนะพี่หูสองน้องหูหนึ่งให้เกียรติซึ่งกันและกันพี่น้องท่านฟังจะยากดีมีจนอย่างใดก็คนมากันหมดมีสักมีสีมากันหมดก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพสิทธิของความเป็นคนนะภายนอกทำตัวเป็นเศรษฐีมั่งมีสินทรัพย์วันนั่งกินนอนกินจนเคยชินส่วนฐานะจริงๆหน้าขันหลอกลวงกันทั้งนั้นเข้าขั้นยากจนหมายถึงดูลักษณะภายนอกดีความเป็นจริงมันบ่ดีวันอย่างที่เขาพอกันเนี่ยถึงวันเนี่ยเป็นนอนตันฟังบางผู้บางตันเขาพอทั้งไปนอกหูทั้งในเปิ้นโอ้เลิศเลยการการจาเนี่ยโอ้น่าฟังโอ้แต่ตั้งในเป็นโพงอ่ะ เปิ้นห้องงัวสันหลังวะแต่นี่ก็นำมาฟังเด้อเป็นนอนตันฟังก็เป็นรายการที่นำเอาสาระสัพพะร้อยอันปันเรื่องพี่น้องตั้งแต่ฟังมาเล่าโอ้สู้กันฟังกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันติเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ขึ้น 13 ค่ำเดือนยี่ ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อ เวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไป ขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันติเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกัน เวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเพิ่มพูนสัจ ฟังได้ฟังสาระสปะร้อยอ่านปันเรื่องจากทางสถานีฟังธรรมะฟังสาระต่างๆจากผู้ดำเนินรายการของสถานีช่วงนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศฟังขโยมเก่าจะได้นำเอาสาระสปะร้อยอ่านปันเรื่องพี่น้องท่านฟังสาระธรรมคำเก่าข้าวจ้อยนะและก็เรื่องที่ผ่านมาจากประสบการณ์ที่เอาหารว่ามันเข้าท่าก็เอามาอู้ฟังบัสงวนลิขสิทธิ์นะพี่น้องท่านได้ฟังถ้าผมจะนำปฏิบัตินำเอาไปคิดผสมผสานกับการดำเนินกิจกรรมประจำวันของท่านบางอย่างก็น่าจะมีประโยชน์การฟังของคนเฮาเนี่ยพี่น้องท่านได้ฟังรวมไปถึงความเป็นอยู่พื้นฐานฐานะของหมู่บ้านชุมชนเนี่ยมันแตกต่างกันมันบัดเท่ากันถ้าเปิ้นในการทำงานมีความรู้สูงเนี่ยพี่น้องท่านได้ฟังแล้วก็มาฟังรายการเขาเนี่ยมันมีสาระ มันเป็นรายการที่เจ้าบ้านพี่น้องท่านได้ฟังนำเอาสาระสปะร้อยอันกันเรื่องมาเล่ามาโอ้สู่กันฟังมันก็เจ้าบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ได้รับการอนุเคราะห์เมตตานำเอาประสบการณ์มาถ่ายทอดมาโอ้ฟังในรายการวันนี้ก็จะนำเอากรรมเก่าที่คนสมัยก่อนเนี่ยเป็นกล่าวไว้ว่าใครได้ความรู้เปิ่งครูบาอาจารย์กันว่าใครกินใครตานเปิ่งตู้เจ้าใครรู้เรื่องเก่าเรื่องหลังต้องถามคนเฒ่าที่เป็นเกิดมาก่อนย่อมจะรู้ อันเนี้ยเป็นกรรมเก่าที่คนตะก้อนน่ะเป็นน้องต้านฟังเป็นแต่งแต้มเขียนไว้ก็กันเดียวก็จะได้นำเอามาเล่ามาอู้สู่กันฟังขณะนี้พี่น้องต้านฟังก็ฟังรายการสาระสปะร้อยอ่านปันเรื่องจากทางสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดไฟซึ่งเป็นแม่ค่ายหลักนำเอาสาระสปะร้อยอ่านปันเรื่องมาออกอากาศให้พี่น้องท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเป็นประจำถึงวันพี่น้องท่านผู้ฟังสถานีวิทยุวัดไฟนั้นเป็นของพี่น้องคนฟังทุกท่านเป็นเจ้าของที่เราจะต้องช่วยกันทนุบำรุงพี่น้องท่านผู้ฟังยิ่งหน้าฟ้าหน้าฝนนี่อาจจะต้องมีการทนุบำรุงอยู่ถึงวันตอนนี้ฝนที่บ้านพ่อหลวงนี่ตกแดดก็ออกฝนก็ตก ท่านก็ไม่ต้องไปไหนไปที่ธนาคารใกล้บ้านไปบอกให้เพิ่นว่าขอช่วยเอาสตางค์เข้าบัญชีสถานีกำเพื่อเพิ่นจะได้ทนุบำรุงสถานีหมายเลขบัญชีเนอะพี่น้องท่านฟังกันโดยจะบอกบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ช่วยกันทุกปีเขาจะมีการรณรงค์แจ้งประชาสัมพันธ์กับพี่น้องคนฟังเนี่ยว่าเขาจะช่วยกันนำปัจจัย
มอบเพื่อตั้งสถานีเพื่อจะได้ทนุบำรุงสถานีมันจะได้ฟังกันตลอดเสียงก็ชัดเจนนะบางที่บางแห่งต้องเอามือวางวิทยุจับวิทยุมันถึงจะดังถ้าเอามือลงก็ไม่ดังแล้วซ่อแซ่ก็เมื่อสถานี104.50 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยเป็นของพี่น้องคนฟังทุกท่านเป็นเจ้าของต้องช่วยกันทนุบำรุงพี่น้องท่านฟังก็จะได้อยู่ได้ฟังกันไปเหมือนทางสถานีก็จะได้สรรหาธรรมะอันเป็นคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาออกอากาศให้พี่น้องฟังถึงบ้านถึงจองถึงในห้องในหอพวกน่ะถึงในมุ้งว่ะ ตลอด24 ชั่วโมงพี่น้องท่านผู้ฟังหมายเลขบัญชีก็เตรียมจดเนอะหมายเลขบัญชีของสถานีพี่น้องไปธนาคารก็ไปบอกเขาเปิ่นแต่ถ้าทางสาขานี่จะเสียค่าธรรมเนียมถ้าไปธนาคารกสิกรไทยก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมแต่ไปธนาคารไหนก็ได้บอกว่าขอเอาสตางค์เนี่ยโอนเข้าสถานีทำเตอะแม่จะทนุบำรุงสถานีมอบเพื่อตังเจ้าหน้าที่เปิ้นซ่อมบำรุงเนาะต้องมีการบำรุงตึงวันหมายเลขบัญชี4712274 ธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนสุเทพท่านก็สามารถบริจาคไปได้แต่ถ้าแจ้งหรือว่าถ่ายใบสลิปถ้าโอนทางโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีสลิปแชร์สลิปมาหลวงก็จะได้นำเอารายนามของท่านมาประกาศประชาสัมพันธ์ให้รู้ถึงเตปาฮักเตบุตรเทวดาที่หาสารตนตัวเฮาก็จะได้รับหูรวมไปถึงผีบ้านผีจองเนาะอาจจะได้เป่าเวลาเขาจะกินจะตานเนี่ยจะมีเป่าเทวดาน่ะพี่น้องท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างเขาก็จะต้องเอิ้นบอกผู้เตปาฮักเพิ่นได้รับหูนะในการทำบุญทนุบำรุงสถานีเนี่ยเจ้าก็เขาได้สร้างโรงหนังสือโรงใหญ่ขนาดเลยเพราะว่าสถานีนั้นได้สรรหาเอาผู้ที่มีประสบการณ์ผู้ที่มีความรู้นำเอาหลักธรรมมาเป็นคำสั่งสอนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาออกอากาศเพื่อพี่น้องท่านผู้ฟังได้ฟังกันเหมือนกับโรงหนังสือที่ใหญ่ที่สุดพี่น้องท่านผู้ฟังเอาใครหูอย่างกับหูหมดอันนี้ก็เป็นเรื่องนำมาฝากวัดคือแหล่งร่วมประสานสมานมิตรวัดคือแหล่งรวมจิตผลิตกุศลวัดคือแหล่งศึกษาของพี่น้องศรัทธาประชาชนควรที่ทุกคนร่วมมนุษย์พัฒนาวัดจะดีเพราะบ้านหนุนทำบุญช่วยบ้านจะสวยเพราะวัดเสริมเพิ่มราศีวัดก้าวถูกบ้านก้าวตามงามชีวีบ้านจึงดีวัดจึงเด่นเป็นมงคลพัฒนาอย่างก็พัฒนาไปเถอะพี่น้องท่านผู้ฟังนะแต่สิ่งที่จะประเสริฐที่สุดเนี่ยก็คือพัฒนาจิตใจของตนเองพัฒนาจิตใจของคนเฮาพี่น้องท่านผู้ฟังนะคนเราจะต้องมีการพัฒนาตนเองเราจะต้องพัฒนาตัวเก่าก่อนที่เราจะพัฒนาสิ่งอื่นๆนะอันนี้ก็นำมาฝากวันนี้ฝากว่าเราจะต้องพัฒนาตนเอง
พัฒนาอย่างพัฒนาเพื่อให้เป็นแบบเป็นตัวอย่างให้กับลูกเต้าเหล่าหลานทุกคนพี่น้องท่านผู้ฟังมีความปรารถนาต้องการความอยู่เย็นเป็นสุขก็คือการอยู่ดีมีสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนานอกจากตัวเราแล้วเรามีลูกมีหลานมีพี่มีน้องเราลองตระนึกถึงความจริงนึกถึงความจริงพี่น้องท่านผู้ฟังว่าวันนี้เราอายุเท่าใดตั้งแต่เราเกิดมาถึงปัจจุบันเนี่ยที่ผ่านมามันเป็นอย่างพ้องทุกคนจะต้องรู้มันมีอย่างพ้องที่ผ่านมาในชีวิตเรามันจะมีถึงสิ่งดีและสิ่งบดีพี่น้องท่านผู้ฟังมันเป็นความจริงที่ต้องอยู่คู่กันนะอันนั้นคือประสบการณ์ที่เราจะนำมาเล่าอู้สั่งลูกสอนหลานบอกให้เราลูกเต้าเราหลานอันไหนที่มันดีเขาจะแนะนำเขาอันไหนที่บดีเขาก็จะได้บอกกล่าวเขาคนเราพี่น้องท่านผู้ฟังอายุบ่ถึง100ในขณะที่เขามีลูกเต้าเราหลานเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับเขาต้องหาเขาตายในที่สุดเขาก็ต้องตายจากเขาอันนี้เป็นหลักความจริงที่มันเกิดขึ้นกับคนเราที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ทุกคนมีความปรารถนาคือครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขรวมไปถึงลูกเต้าเหล่าหลานอยู่เย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นเราก็จะอาศัยโสภกาสเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมาบอกเล่าสู่เขาฟังยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสมัยยุคแห่งการพัฒนาอย่างทุกอย่างเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันก้าวไกลไปตามยุคนะแต่ก่อนเนี่ยถ้ามีเรื่องมีเล่าอย่างบ้านใต้บ้านเหนือที่หั่นที่นี่เนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังกลัวไม่เป็นข้าวเป็นข้าวกลัวไม่เป็นอย่างต่างๆคนทั้งหลายจะโอ้ใจเวลาเหมือนแต่มาเดียวถึงวันเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าไผ่ใส่หัวอย่างเข้า Google เปิดพอเฟซพอไลน์มันหูหมดอันอย่างมาออกกันหมดถึงดีและบดียิ่งถ้าเอามันนึกถึงวัฒนธรรมประเพณีมันนึกถึงศีลถึงธรรมมันน้อมนำเอาธรรมะอันเป็นคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะศีล5 ข้อเนี่ยอันเป็นหลักธรรมะขั้นพื้นฐานของคนเราที่สมควรที่ต้องนำปฏิบัติและพิจารณาอยู่เนืองข้อกฎหมายนะพี่น้องท่านผู้ฟังมันมีเป็นหมื่นเป็นพันแต่รัฐเจ้าบ้านอย่างเราเนี่ยเขาสามารถที่หัวว่านั่นมันถูกกฎหมายนั่นมันผิดกฎหมายนี่เขาหมูแต่ถ้าไผ่นำเอาศีล5 ข้อไปพิจารณาอยู่เนืองนำปฏิบัติกู้กับชีวิตประจำวันทำอย่างกำพิษพี่น้องท่านผู้ฟังศีล5 ข้อเนี่ยมันเริ่มมีเปลี่ยนมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาจนถึงยุคปัจจุบัน 2,500 กว่าปีมาแล้วมันไม่ใช่เหมือนกฎหมายนี่เปลี่ยนนะเวลามีการเลือกตั้งผู้แทนทีมีการเลือกตั้งสวมีการเนี่ยเปลี่ยนคณะผู้บริหารประเทศเพิ่นก็เปลี่ยนกฎหมายข้อนั้นข้อนี้แต่ธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นน้องท่านผู้ฟังมันมีเปลี่ยนไม่ทันยุคทันสมัยอยู่เสมอเป็นต้นว่าทำดีได้ดีทำบดีได้บดีนี่เป็นต้นอันนี้ก็เอามาฝากไว้เนอะพี่น้องท่านผู้ฟังกฐินนักลานสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันติเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ขึ้น13 ค่ำเดือน 2ทอดถวายกับพระ
ระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา9:30 น.เป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลตะเกียบอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้า9:30 น.ได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกัน เวลาการมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติในการได้รับการอนุเคราะห์เมตตาจากอาจารย์เกษตรเพชรจำฤทธิ์พี่น้องท่านผู้ฟังโดยท่านผู้อำนวยการท่านได้ให้การอนุเคราะห์เมตตาขอให้อาจารย์เกษตรเพชรจำฤทธิ์ได้อัดสปอร์ตให้ในวันที่6พี่น้องท่านผู้ฟังพฤศจิกาวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน 2565ก็ขอเชิญพี่น้องท่านผู้ฟังเครือข่ายสายญาติธรรมได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินสามัคคีเป็นกฐินสายสามัคคีโดยได้รับการอนุเคราะห์เมตตาจากคุณป้านายเย็นไว้ซึ่งเป็นโยมอุปถากอุปถัมภ์วัดท่านได้มีเมตตาก็ต้องขอสมมาภัยเถอะเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังเปิดเทปให้ฟัง เหตุที่เปิดเทปเก่าให้ฟังนี่เพราะอย่างมันบัดทันได้เตรียมตั๋ววันนี้นะวันนี้ส้มหล่นเนื่องจากว่าเวลามันว่างก็เลยมาพบปะพี่น้องท่านผู้ฟังแบบบัดทันได้ตั้งตั๋วก็จะอยู่ด้วยกันไปเมินๆนะพี่น้องท่านผู้ฟังตอนนี้มีคนฟังอยู่127 คนมีคนฟัง127 คนเอาจนพี่น้องท่านผู้ฟังถึง100 คนเนี่ยปากันปิดวิทยุกันอย่างงี้วันนี้ทางสถานีทำการถ่ายทอดพอดีเป็นถ่ายทอดเสร็จละแล้วก็เวลามันว่างเพราะว่ารายการอื่นเพิ่นยกเลิกไปพี่น้องท่านผู้ฟังก็จะได้อยู่กับพระหลวงสว่างท่าดินจันทร์ประธานเครือข่ายของทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่และ8 จังหวัดภาคเหนือรองประธานศูนย์ประสานงานกองทุนแม่ของแผ่นดินแห่งชาติก็อยู่ด้วยกันไปจนถึงหลายชั่วโมงอยู่ก็จะได้นำเอาสาระสปะมาเล่าโอ้สู้กันฟังพี่น้องท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้และก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการทำร้ายสถานีที่นำเอาเสียงรายการนี้เผยแพร่สู่พี่น้องท่านผู้ฟังก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวัดหลวงอ้อก็จะมีการทอดกฐินสายสามัคคีในวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน 2565ซึ่งเฮามื้อวัดคาดกฐินพี่น้องท่านผู้ฟังได้เป็นไม้กฐิน ก็ขอเชิญพี่น้องเครือข่ายสายญาติธรรมได้ร่วมอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพรียงกันเฮาไม่ได้กำหนดว่าจะต้องได้ปัจจัยตั้งพี่น้องท่านผู้ฟังการทานกฐินนั้นเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่มหาศาลนะการทำบุญพี่น้องท่านผู้ฟังทำกันไปเถอะมันบ่เสียหลายจังได้สบายในวันตั้งหน้าสมัยก่อนเนี่ยปู่หลวงบ่เคยเชื่อเฮามีสตางค์สักหน่อยนึงเนี่ยเฮาจะถึงบ่ย่าหยังถึงบ่กินบ่จ่ายถึงบ่จ่ายละกลัวมันเสี่ยงต่อมาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าเฮาทำบุญไปมันมาเรื่อยๆของมันน่ะมันน่ะบ่ชืมสายบ่กันบ่อยากจะหมดก็มีมาพี่น้องท่านผู้ฟังแต่ว่าเฮาต้องทำงานเด้อบ่ใช่ว่าอยู่บ่ได้มันไหลมาหานี่บ่ใช่นะ เขาต้องทำงานสวย
บางคนว่าแก้วแหวนเงินคำเหมือนน้ำบ่อจุ่มใจอยู่บ่ได้มันต้องไหลมาหามันเป็นไปไม่ได้เขาต้องแยกกันอันนี้ก็มาเล่าโอ้สู่กันฟังมาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องท่านผู้ฟังเนาะตะกี้ก็ได้รับการประสานตั้งหลายจากแม่แดงตะล่อมเนี่ยว่าที่พี่น้องศรัทธาวัดปากควายใต้นี่ก็จะมีการทอดกฐินมากันเนอะในวันที่5ก็น่าจะเป็นวันที่5พฤศจิกายนเนาะวันรองอ้อวันที่6วันเสาร์พอดีนะน่าจะเป็นวันที่5พฤศจิกาเป็นวันเสาร์ก็เจอเนอะพี่น้องเครือข่ายสายญาติธรรมร่วมงานกฐินที่วัดปากควายใต้ในวันที่5เดือนหน้านี้มนุษย์แก่แต่กายมีหลายมีนับเต็มตัวห้องโลกาแก่รวยปันล้านแก่การศึกษาแก่เกินตำราสอดหามาแท่งห้องแก่หัวงอกปอขาวสาวบ่ฮอนฮักเพราะมันแก่เหี่ยวแห้งหนังยามห้องก็แก่เมาสาวน้อยเสียโดนล้างโดนผานเป็นแก่ขาดศีลธรรมลูกหลานบัดต้อนปากันห้องว่าเท่าหัวงูแก่วัดแก่วาโสภาดีล้ำกึดช่วยเหลือก่อสร้างวัดฮือเจริญแก้ทำยั่งแก้กวนสาวน้อยถึงข้าวเงินไหลสาวบักใกล้เลยบ่ได้คอเขียวห้องแก่แต่อายุทำลุทำเสียแก่ลี้หนีเมียไปเปียใหม่ตั้งหน้าแก่อย่างนี้มันจังสิบหายเขาจุฮือเสียเงินบ่ได้อายแถมบ่น้อยแก่มันเอาการจักสารเกี่ยวก้อยเงินมาคอยเปิดเลอะแก่ลงละครนั่งนอนตึกเมื่อดูม่วนเล่นใจยมกิเลสนำจักไฟฮักผสมห้องก็แก่เฮ็ดลมใจกันบ่ได้ใจกันบ่ได้ ที่จริงเฮ็ดลมแก่นะพี่น้องท่านผู้ฟังเขาแช่น้ำมันเมินเราเอามาซอยบางๆเอาใส่แกงแค่อร่อยเอาใส่แกงพักละพ้องแต่มันก็อยู่ที่คนชอบเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังคนประเดี๋ยวมันกินอาหารเหมือนตะกอนนะและละอ่อนกับเฮานี่กินเหมือนกันเฮากินย่างเขากินย่าง อันที่เขากินเฮากินมาได้มันล้ำคำสอนของครูบาอาจารย์ว่าไว้อย่าหูเบาอย่าเอาแต่ใจอย่ามัวแต่แก้ไขคนอื่นอย่าไปฝืนกฎสังคมอย่าประมาทในชีวิตและอย่าคิดยึดติดกับอันยังที่มันบ่ใจของเฮาเนี่ยคนในยุคปัจจุบันเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันยึดติดเพราะว่ายึดติดเนี่ยมันถึงมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนักหนาป้าปั้นในสังคมในยุคปัจจุบันทะเลาะเบาแวงผิดเถียงงัวกันเมียนมัดเพราะว่าประมาทในชีวิตไปหลงยึดติดกับสิ่งที่มันเป็นหัวโขนเขาจะไปลืมว่าชีวิตของคนเราในยุคปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับโฮงอีเกะพี่น้องท่านทุกฟังโฮงอีเกะหรือโฮงละคร
ตึงวันเนี่ยเขาอยู่บนโรงละครของชีวิตจงพอใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนได้นะมีความยินดีในความเป็นอยู่ของตัวเก่ามันถึงจะมีความสุขอันใดก็ตามพี่น้องท่านผู้ฟังบอกว่าจะเป็นยศถาบรรณาศักดิ์นะอย่างต่างๆที่เขามีอยู่ถึงวันเนี่ยมันเป็นสิ่งนอกกายมันเป็นหัวโขนที่เป็นสมมุติขึ้นก็จงแสดงบทบาทไปตามหน้าที่ของภัยของมันจะไปก้าวไก่กันเมื่อจบก็คือมันจบนะจะไปยึดติดกับมันเพราะทุกอย่างไปแจ้งเอาจงรับความโลภความโกรธความหลงด้วยสติจงรับทิฏฐิหรือว่าสันดานอย่างต่างๆที่มีในตัวเขาเนี่ยด้วยปัญญาทุกอย่างพี่น้องท่านผู้ฟังที่ผมว่ามันเป็นหัวคนเนี่ยเขาจะต้องทำใจบอกว่าเขาจะโกรธเขาจะแค้นอย่างก็แล้วแต่พี่น้องท่านผู้ฟังถ้าสิ่งนั้นเขาบ่ได้อโหสิบ่คิดปล่อยวางเนี่ยมันจะค้างคาอยู่ในใจทำให้มีความทุกข์ตั้งใจพี่น้องท่านผู้ฟังทุกข์ตั้งใจเนี่ยมันเหลือเฮาไปบกดินบุญหญ้าก่อนนะ มันทำให้เก่งมาได้นอนบ่หลับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักปล่อยวางโทษของความโกรธของสันดานบดีนี้ถ้าไผ่บะจ้างปล่อยหรือว่าปล่อยตัวปล่อยใจให้ตกเป็นทาสของความโกรธของสันดานของตนเองนั้นในที่สุดจะประสบแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายอยู่ตลอดมีปัญหามาหาเรื่อยๆแม้ว่าจะร่ำจะรวยจะมั่งมีแก้วแหวนเงินคำนักขนาดไหนก็มักจะประสบแต่ความทุกข์คือทุกข์ทางใจความโกรธมักจะหลงลืมและขาดสติลืมตัวเก่าคนเฮาเวลาโกรธเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันทำได้ทุกอย่างนะทำได้กูอย่างทำลายทุกสิ่งได้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของตนเองและของคนอื่นเพราะนึกว่ามันบดีเพราะฉะนั้นอย่าให้มาใกล้ตัวเก่าพยายามปรับปรุงตนเองพัฒนาตนเองรู้จักปล่อยวางนะปล่อยเพื่อคิดอยู่เสมอว่าเขากำลังยืนอยู่บนละครแห่งชีวิตเป็นละครแห่งความจริงที่ทุกคนจะหนีบ่พ้นจะเวียนว่ายอยู่อย่างเนี้ยไปจนตายเกิดพี่น้องท่านผู้ฟัง ความเชื่อความศรัทธาทำให้เกิดปิติสุขก็คือทำให้คนเฮามีความสุขทางด้านจิตใจความเชื่อความศรัทธาทำให้เกิดความสำเร็จทางด้านการดำรงชีวิตด้านการประกอบสัมมาอาชีพในชีวิตประจำวันสืบตามกันมาตามลำดับความเชื่อความศรัทธาช่วยให้บรรเทาความทุกข์โศกเศร้าเสียใจบาปบุญคุณและโทษช่วยผ่อนคลายวิกฤตทางด้านจิตใจ
ความเชื่อความศรัทธาช่วยทำมือสบายใจนะทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายความเชื่อความศรัทธาสร้างความอบอุ่นจิตใจและกำลังใจความเชื่อความศรัทธาช่วยผ่อนคลายจากหนักให้เป็นเบาหรือลดความเครียดประการสำคัญความเชื่อความศรัทธากลายเป็นจารีตประเพณีสร้างหรือทำให้เกิดความรักสมัครสมานสามัคคีให้กับครอบครัววงตระกูลชุมชนหมู่บ้านและประเทศชาติเนี่ยเป็นคำสอนที่ครูบาอาจารย์เปิ้นอู้ไว้พี่น้องท่านผู้ฟังก็จำเอามากลับมาอู้พี่น้องท่านผู้ฟังได้ฟังบัดใจมาสอน เลยว่ามาสอนมันเป็นยังมันดีมากได้ ก็มีหลายตนหลายองค์พี่น้องท่านผู้ฟังที่เป็นนักเทศน์เวลาเอาไปปะเปิ้นอู้ดีขนาดอันนี้เอาไปแจ้สอนนะเขามาอู้ฟังอีกแล้วเป็นว่าอันตัวเฮานี่ยังไดก็ยังมู้เตื้อให้เราใต้ขัวย่ำโป้นเตื้ออันนี้เขาอู้ในที่เขาอู้ฟังว่า อู้เป็นยังเขาก็ฟังเอาจนจบมาอ่านข้าวของแม่เวสีแก้วสิรินนะอันนี้นะตัวข้าไทยจักเล่าใครจ้าคนเฮาเกิดมาต้องตายภาคหน้าบ่ว่าหญิงใจอยู่ในโลกล่าคนทุกคนจนคนรวยก่อนแล้วก็จักตายวอดวายกาดแก้วแล้วแต่กรรมสร้างปามาคนสมัยก่อนนั้นตายกันมานั่งหนาด้วยโรคชราตายแก่ตายเฒ่าบ่เหมือนคนเดี๋ยวนี้แต่ก่อนมาหลังไข่ปันบอกจี้ตามเปิ้นเล่าอู้ให้ฟังคนแต่ก่อนนั้นมันมีเหมือนกันเมื่อนานคนเดียวเท่านั้นยุคปัจจุบันคนอายุสั้นตายกันถึงวันบัญญังบางคนตายโหงบางคนตายตกน้ำพ่องตายเชือกสั้นมัดคอพ่องตายในท้องแม่มันดาตายแท้หนอพ่องตายแขวนคอห้อยคือตึงยึงมันปุ่นดีกว่าบ่มีหยังเกิ้งตาปุดมงลอกลิ้นทุเรศเหลือใจคนสมัยนี้มันสั่งอ่อนด้วยปัญญาตายกันเหี้ยเบ้อสังเวชนักหนาห้องตายกินยาเหี้ยตามปัญญาห้องก็ตายโหงตายเปิ้นยิงเปิ้นฆ่าห้องตายตกน้ำวังตายกับรถเครื่องรถยนต์นักล้ำเขาด่วนห้าวดุดันจับใส่ลางพ่องนั้นปาดหน้าปาดหลังกันลบบัดตันเหี้ยพุ่นลังงัง กันบัดตายก็แข้งหักขาห้านหามไปหงยาบักคานตัดแข้งตัดขากายาจำมันพิการอยู่หั่นหงยาหมอจ้อยเอาไว้ใส่นักหนากันออกหงยาใจการบ่ได้พ่อแม่ลูกเมียเสียใจนั่งให้โลกมอเตอร์ไซค์ตัวนี้บ่ใจแข้งจ่ามุสาเก้าจีมันมีอย่างอี้เนอนายเจ็บเป็นก็นักตายกันหลายปุ่นดีเสียดายตายหนุ่มตายน้อยคนอยู่ตั้งหลังตุกขังศกซ้อยน้ำตาปังดงอาบย้อยก็เพื่อบุตรีบุตรลูกน้อยสอนบ่อยู่ถ้อยฟังกรรมออกบ้านไปแล้วบ่ขึ้นหน้าขึ้นหลังรถเครื่องคนกันเอี้ยวเหนือล่องใต้ซ้อน2ซ้อน3ไปตามไก่ใกล้วิ่งเอามันแผ่วน้อย
50-60หาว่าเจ็บจ้อย120ก็ได้เร็วดีเสียรถก้นล้มไปโจรเมืองผีเรียบร้อยพอดีต้องหามใส่ล่องตำรวจตรวจเสร็จบ่เกี่ยวข้องตามใจพี่น้องลูกหลานไผมันจัดการเรียบร้อยเอาศพปิกบ้านทำบุญ เนี่ยมันตะก้อนเนี่ยมันคนมันนักโลกพี่น้องท่านผู้ฟังคนมันนักรถก็มันนักเนาะเอาถึงอย่างบ้านเฮาเนี่ยปื้นเดิมมันมีถ้า100ก็คนบ้านเฮาหมดเนาะ100หลังคาถ้า60หลังคาก็คนบ้านเฮาหมดเนี่ยแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังจากสถิติอย่างคนบ้านเฮาเนี่ยอย่างบ้านปหลวงที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนนี้มีประถึง100หลังประมาณ70หลังคาเมื่อกี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ70ถึงนั่นถึงนี่เนี่ย ถึงบ้านมีเลขที่ถึงบ้านบ่มีเลขที่เอามารวมกันอยู่ตู้ป้องอยู่หออยู่เฮือนป้องสมัยนั้นเอามาไล่ปอกตะวันออกจะมีสักสาวปอกตะวันตกก็จะมีสักสาวเนาะแล้วก็ปอกตั้งเหนือตั้งใต้ที่เปิ้นมาแปลงตุกแปลงพามอยู่ทำให้ทำสวนทำเนี่ยนับรวมกันยังบ่ถึง100เลยประเดี๋ยวนี้เป็นปันน่ะพี่น้องท่านผู้ฟังพ่ออย่างมันมีให้มีนาโลกเป็นบ้านจัดสรรหมดนอกจากบ้านจัดสรรแล้วก็ยังมีแคมป์คนงานทำนะที่เปิ้นมาใส่อยู่บ้านเฮามาเสาะรับจ้างมานั่นอันนี้รวมแล้วในหมู่บ้านนี่มีเป็นปันแล้วปันหลังคาละเนี่ยคนประเดี๋ยวมันนักแต่ละบ้านแต่ละหลังก็มีรถ2-3คันเนี่ยลงออกพร้อมกันหมดมีที่จอดมีที่วิ่งนู่นน่ะ เนี่ยถนนถึงวันเนี่ยถนนดีขนาดพี่น้องท่านผู้ฟังแต่คนเตียวบ่ได้ใครจะไปเตียวได้รถมันนักจะข้ามถนนบัดได้เนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังถนนซอยในหมู่บ้านเนี่ยบ่ใช่ว่าข้ามได้ง่ายๆว่ากับถนนวงแหวนที่เพิ่นสร้างใหม่เนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังตะก้อนสัก30 ปีผ่านมาเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ว่าเพิ่นแปลงถนนให้ควายเตียวอีโลโอ้ไปเดินลงไปพอกับรถเต็มถนนทุกเส้นทุกสายพ่ออย่างพ่อคนมันนักเมื่อมันมีคนนักปัญหามันก็นักขึ้นพี่น้องท่านผู้ฟังบอกว่าจะเป็นสำนักงานที่เนี่ยการทำงานบอกว่าจะเป็นหน่วยไหนอะถ้ามีคนอยู่ด้วยกันเกิน20 คนนะมันจะมีปัญหาทุกที่คนไหนเนี่ยการนักก็มีปัญหานักคนไหนบรรยากาศปัญหามันก็บ่มีนะมันก็เขาว่าคนที่บ่คิดอย่างสักอย่างคือคนตายนะมันทั้งหมดทุกอย่างปัญหาอย่างก็ถึงมาเกิดมันยุติมันตายไปละ มาฟังข้าวหามบทหนึ่งอยู่ดีๆอย่าหนีจากไฟไปเป่าหิ่งห้อยอย่าเอี่ยวกินเหล้าอย่าเข้าไปเลี่ยมไปลักของวัดอย่ามัดโมควายไว้ใกล้ถนนหนทางอย่าจุพางครูบาอาจารย์และพ่อแม่อย่าแวะดูเปิ้นเล่นการพนันอย่าพันคบคนคิดลักอย่ามักอู้หาเรื่องพิษข้องร้องเถียงกันจะไปเลี่ยมไปผันหาแม่เฮือนและสาวที่ถูกป่อเปิ้นขางถ้าเปิ้นจะหามอย่าอวดดีเอาไม่การไปสอดอย่าไปสอดไปล่าในกอกในกองเมื่อค่ำเมื่อคืนอย่ายืนเอาเมียเอามือเท้าแอวพอเปิ้นเนี่ยการอย่าหานปากสวกอย่าอวดตัวดีอย่าคุยพิษเจ้าหมู่อย่าอยู่บดอกบดายอย่าอายต่อบาปกุศล
ถ้าจะโยนให้โยนลงอาบน้ำถ้าจะจำให้จำเวียกจำการเฮือหารเพื่อรักชาติเฮือสลาดเข้าหาผู้รักผู้ใหญ่เฮือไต่ถามหากรรมผู้ดีถ้าที่อยู่ที่กินบัดดีถ้าจะหนีเฮือหนีไปการมั่วที่คนหลายๆถ้าจะซื้อจะขายเฮือซื้อขายเมื่อเปิ้นใครได้ถ้าจะไหว้เฮือไหว้พระเจ้าผู้เฒ่าผู้แก่ผู้มีคุณธรรมถ้าจะนำเฮือนำตาลรักษาศีลถ้าจะกินอย่าจ่ายอย่ากินสุรุ่ยสุร่ายเฮือเกียรติเฮือนายต่อมดตะคึดหรือโรคขี้เกียจขี้ค้านถ้าจะไปเฮือปลากองไปขายถ้าไข้เสียหายเฮือปากสวกถ้าไข้เฮือเปิ้นอวดเปิ้นอ้างเฮือเป็นคนซื่อคนใสถ้าใครเฮือเปิ้นอวดเปิ้นอ้างเฮือเป็นคนซื่อคนใสถ้าใครเฮือเปิ้นบ้านเสียใจเฮือฟังกำลูกกำเต้า สมัยก่อนนี่แต่เนอะพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าจะปลูกจะฟังอันหยังเฮือขุดหลุมกว้างๆถ้าจะกึดจะสร้างจะปลูกอันหยังเนี่ยก็เฮือเอาหญ้าออกให้ดีๆอันนี้เป็นกรรมข้าวหรือว่ากรรมจมของพญาพรหมพี่น้องท่านผู้ฟังเนี่ยมันมีแต่ทุกกรรมะมันเป็นคำสอนไปในตัวว่าอยู่ดีๆจะไปหนีออกจากไฟไปเปิ้งหิงห้อย กับกรรมบักเก่ากรรมหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังที่บุหลวงจำได้ตลอดแก้นตาตัวดีควักออกแล้วเอาบักกอกเข้ามายัดเนี่ยเฮามีของดีอยู่ใกล้ตัวเฮาบ่ฮู้จักรักษา แล้วไปหาอันที่บดีที่เป็นว่าเสือมันว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นว่ามันบดีนะคนเนี้ยมันวอกนะมันขี้จุนะมันโอ้หวานนะถ้าหลงเชื่อมันลองเอาสตางค์มันยืมก็เดิมตึ้งใส่เนาะ มันกินของไปมันเคยใจคืนเปิ้นสักเตื้อเนี่ยถ้าคนใดในสายตามันถึงว่าเปิ้นบดีสักคนมันดีหมดเนี่ยเขาก็ไปหามันอยู่ อันนี้เอามาฟังมาได้เนอะเป็นนอนตั้นหรือฟังมาได้ว่าภาษาคนกฐินทานสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลทวิเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ขึ้น13 ค่ำเดือนยี่ ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 กิจกรรมในหน้าที่ขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลตะพิเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันเวลามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติต้องเลยกูจะต้องอย่างนี้อย่าไปคิดถ้ามันจะดีมันก็ดีถ้ามันบดีมาถึงบดีพี่น้องท่านผู้ฟังถ้ามันจะได้มาถึงได้อันนี้เป็นเรื่องที่นำมาฝากมาหูฟังมุญญาแปละพระพ่อปิตามีต่อได้จากฟังเนอลูกเต่าบนตาล้นเนื้อหัวต่างเก้าเป็นสัตว์บางเงาลมพัก
ต้นโพสไลกิ่งใบมีนักนกหนูย่อมเข้าไปนอนกูลปอ21กูลแม่12ปีตามาดอนเป็นพระผู้สร้างทะเลคุณเขายกเอามาอ้างสุดจะประมาณอ่านคิดป้อยอมมอบกายถวายชีวิตอยู่กับแม่เจ้ามารดามีภรรยาลักบูติบูตาต่อไปนี้นาก็จะขอสู้ภาระตั้งหลายก็จะกอบกูจำเป็นแลดูสปะ การอยู่การกินนี่สินฐานะตั้งแต่สร้างบ้านจานก่อนระเบิกลูกเจ้าให้เข้าหอมของเหือป้อไหลนองบ่มีวางเอือนแม่จะไปไหนบ่ว่าไกลไกลเป็นห่วงเป็นใยสัพพะกลัวเจ็บในใจบ่ไหวสันจ้ะกลัวเกิดลูกน้อยต่างๆอันเนี้ยพ่อแม่เป็นห่วงลูกนะเป็นห่วงลูกเป็นห่วงแป้นแผ่วหลานว่าพี่น้องต้านหรือวังไม่ว่าจะกินจะอยู่จะไปไหนมาไหนนะเป็นห่วงลูกไม่ว่าลูกจะใหญ่แล้วก็ยังคิดว่าลูกน้อยอยู่นั่นแหละเวลาจะกินจะนอนถ้าคิดถึงลูกเนี่ยถ้าอยู่ไกลกันเนี่ยพี่น้องต้านฟังบางทีกินข้าวบัลลัมนะ กินข้าวบัลลัมมันกัดอกพี่น้องจะเอานิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังก่อนที่จะเล่านิทานนี่ก็ฟังสปอร์ตให้น้อยก่อนนะฟังสปอร์ตให้น้อยนึงกฐินนักทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันติเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ขึ้น13 ค่ำเดือนยี่ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสันติเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันเวลาการมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็จะเอานิทานมาเล่าให้ฟังก็หันว่ามันมีสาระพี่น้องท่านผู้ฟังมันมีสาระเป็นนิทานชาดกที่มันมีมาหมดแล้วในสมัยน่าจะก่อนพุทธกาลด้วยซ้ำมันบอกว่าคนเฮาเนี่ยเขาเนี่ยอย่างได้อย่างนั้นคนทำกรรมดีย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นๆก็คือย่อมได้รับผลกรรมดีคนทำกรรมบดีย่อมได้รับผลกรรมอันนั้นก็คือกรรมที่บดีคนไหนหว่านพืชอย่างใดย่อมได้รับผลอย่างนั้นในการครั้งหนึ่งในเมืองตะกะศิลาในเมืองแห่งนี้พี่น้องท่านผู้ฟังมีสำนัก
อาจารย์บนห้องทิศาปาโมกข์อยู่หลายแห่งแต่ละแห่งเนี่ยมีการสอนวิชาทั้งพระเวทเวทมนต์และศิลปะศาสตร์หลายอย่างซึ่งกระชั้นหนุ่มและพราหมณ์หนุ่มต่างกันเดินทางไปร่ำเรียนกันในป่านั้นพระพุทธเจ้าพี่น้องแต่ละฟังของเฮาเนี่ยเกิดเป็นอาจารย์ที่สาปาโมกข์ท่านหนึ่งโดยมีเจ้าชายพรหมทัตซึ่งเป็นราชโอรสของพระเจ้ากรุงปาราณสีเป็นลูกศิษย์เจ้าชายก็ได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบเจ้าชายพรหมทัตทรงมีอุปนิสัยหยาบคายที่ร้ายกาจที่สุดเป็นคนมีนิสัยกระด้างกระเดืองพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าเป็นเจ้าบ้านธรรมดาเป็นห่อสันดานเป็นคนพาลและก็เป็นคนใจฮ้อนซึ่งเรื่องอุปนิสัยของเจ้าชายนั้นอาจารย์ที่สาปาโมกข์ซึ่งเป็นอาจารย์ผู้สอนเนี่ยมาโดยตลอดต่อมามีวันหนึ่งมีโอกาสเนื่องจากว่าเจ้าชายพรหมทัตและเพื่อนๆในทรงร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆจบแล้วและจะมาลาอาจารย์เพื่อเดินทางกลับบ้านกลับเมืองอาจารย์ที่สาปาโมกข์ก็กล่าวขึ้นว่าหม่อมฉันเนี่ยอยากจะขออนุญาตถวายคำตักเตือนเจ้าชายสักข้อหนึ่งจะได้ก็เจ้าชายพรหมทัตก็ตัดตอบว่าได้เลยครับอาจารย์เนาะเมื่อได้รับอนุญาตแล้วอาจารย์ที่สาปาโมกข์ก็กล่าวขึ้นว่าคนผู้ใดเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยหยาบคายเป็นอันธพาลบ่เกรงกลัวภัยเป็นนักเลงนี่เนาะเมื่อได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วมักจะอยู่ได้บ่เหมือนคนว่านะมันมีหรอกพี่น้องท่านผู้ฟังคนไหนถ้าทำตัวเป็นนักเลงทำตัวเป็นอันธพาลทั้งที่ตัวเองเป็นคนหู้แล้วเฮียนก็จบมาละแต่อุปนิสัยตัวเก่าในแก้มาตกชอบไปข่มเหงคนอื่นชอบใหญ่นะเป็นใหญ่เป็นน้องแล้วก็ย่ำพอใจได้ชอบไปเบ่งใหญ่ใส่เปิ้นทำเนี่ยทั้งที่เปิ้นเรื่องเกียรติเปิ้นย่องย่อแล้วนะมันก็ยังไปข่มเปิ้นกวนใหญ่วัดตูนะว่าตัวเองมีอำนาจมีเกียรตินะอาจารย์ที่สาปาโมกข์ก็ได้สอนไปว่าถ้าได้เป็นใหญ่เป็นโตไปแล้วคนที่มีอุปนิสัยอย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้เหมือนเพราะทุกอย่างในโลกของคนมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นหัวโขนทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเนี่ยมันก็เขาอยู่โรงละครแห่งชีวิตมันมีอย่างจีรังอย่างยืนมันมีเกิดมีดับเกิดได้ก็ดับได้มันมีได้ก็มีเสียได้อย่างนี้เป็นต้นและเมื่อเอาหมดอำนาจวาสนาก็จะหาที่พึ่งปาใส่บ่ได้เลยเหมือนลอยอยู่กลางทะเลลอยอยู่กลางอากาศหาที่พึ่งบ่ได้ภัยก็ดึงมาใกล้เพราะว่าเขาเป็นคนมีสันดานหยาบเป็นนักเลงคนไม่ชอบมีเมื่อเจ้าชายได้ฟังแล้วก็ถามอาจารย์ที่สาปาโมกข์ว่าอาจารย์หมายถึงอะไรนะอาจารย์ก็กล่าวขึ้นว่าเจ้าชายหม่อมฉันเขาพูดตามตรงว่าเจ้าชายนั้นมีอุปนิสัยหยาบคายกระด้างหุนหันพลันแล่นเอาแต่ใจตนเอง
ขอให้เจ้าชายเลิกนิสัยนี้หากเลิกมาได้จะลำบากภายหลังคนผู้ใดกระทำกรรมใดไว้ย่อมพบปะและหันกรรมนั้นด้วยตนเองคนทำกรรมดีย่อมได้รับผลกรรมดีคนใดทำกรรมบดีย่อมได้รับผลกรรมอันนั้นคนหว่านพืชอันหยังย่อมได้รับผลจากการหว่านพืชนั้นหมายความว่าเขาปลูกหว่านเม็ดผักกาดเขาก็ได้ผักกาดมาหว่านเม็ดพริกก็ได้พริกพี่น้องท่านผู้ฟังเจ้าชายพรหมทัตได้ฟังคำเตือนของอาจารย์ด้วยความนอบน้อมแล้วกราบลงและก็กราบลาจากสำนักอาจารย์ที่สาปาโมกเดินทางกลับเมืองก็คือกรุงปาราณสีพญาเจ้าเมืองกรุงปาราณสีทรงดีอกดีใจเป็นฮ้องว่าดีพระไทยเนาะทรงจัดพิธีต้อนรับเจ้าชายพรหมทัตอย่างมโหฬารเจ้าชายพรหมทัตก็แสดงความสามารถให้พระเจ้ากรุงปาราณสีได้ทอดพระเนตรเมื่อพระเจ้ากรุงปาราณสีทรงหันความสามารถของพระโอรสแล้วจึงทรงแต่งตั้งให้เจ้าชายพรหมทัตให้มีตำแหน่งเป็นอุปราชและต่อมาพระบิดาสวรรคตเจ้าชายพรหมทัตก็ได้ครองราชสมบัติสืบมาพระเจ้าพรหมทัตซึ่งมีอุปนิสัยเป็นคนหยาบคายพระองค์จึงทรงเลือกและแต่งตั้งพราหมณ์ผู้มีนิสัยหยาบคายพร้อมกับปุโรหิตเมื่อตึงพราหมณ์และปุโรหิตได้เป็นใหญ่ซึ่งต่างคนต่างก็อยากเป็นใหญ่เป็นโตอยู่แล้วพี่น้องท่านผู้ฟังและก็มาละความพยายามที่จะทำตัวเองให้ยิ่งใหญ่ได้ทูลเสนอพระราชาเพื่อยึดอำนาจจากเมืองต่างๆเรียกว่าเมื่อภายเป็นไงล้ำหน้าเขาละ จะต้องอยู่ในอำนาจของเขาทั้งหมดก็พยายามพี่น้องท่านผู้ฟังทูลยุยงพระเจ้าพรหมทัตว่าเมื่อเขายึดเมืองได้ทุกเมืองแล้วพระองค์ก็จะได้เป็นเอกเนาะจะได้มีอำนาจในการปกครองเมืองนั้นๆนะบ่มีไผยิ่งใหญ่เท่าส่วนพระเจ้าพรหมทัตพี่น้องท่านผู้ฟังก็คอยตามรับข้อเสนอเพื่อตนเองจะได้เป็นใหญ่เป็นโตทั้งที่ตนเองก็ใหญ่อยู่แล้วล่ะมีคนเคารพนับถือละมีเกียรติละยกย่องว่าเป็นคนดีคนนึงสมัครกันใหญ่ละเก่าทำอาถรรพ์จะไปปกครองเมืองต่างๆพี่น้องท่านทุกคนต่อมาพระเจ้าพรหมทัตก็ยกทัพไปตีเมืองต่างๆไปตีเมืองต่างๆบอกว่าจะเป็นตั้งเหนือตั้งใต้นะที่ตนเองสามารถยกทัพไปได้และก็จับเอาพญาเจ้าเมืองต่างๆที่ตนไปตีมาได้นะเป็นเฉลยห้อมล้อมพระองค์เอาพญาเจ้าเมืองต่างๆนั้นมาปฏิบัติตัวเก่าพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าได้อย่างก็ต้องหามาให้ได้นะ
ก็มีหลายเมืองที่ตกเป็นเฉลยตกเป็นข้าใจของพญาพมทัตแต่พญาพมทัตนี่ก็ยังมีความพอใจยังมีความพอดีทั้งที่ตัวก็ตีเมืองมาหลายเมืองแล้วก็คิดแค่ว่าจะตีเอาเมืองต่างๆนะมาอยู่ในกำมือตัวเขาได้เพื่อตัวจะได้เป็นใหญ่เป็นโตทั้งที่ตัวเองก็เป็นใหญ่อยู่แล้วอ่ะเป็นเกียรติเป็นเคารพนับถือเป็นเก่งบารมีเป็นย่องอ่ะก็ใครใหญ่ขึ้นไปถามเนี่ยทีนี้ก็ตั้งกองทัพเพื่อจะไปตีเมืองตะกะศิลาทำละวางจะยึดเอาเมืองแต่ตีต่อใดเนี่ยยกทัพเขาตีเมืองเนี่ยมันต้องยากแต่ยากว่าบัดสำเร็จสักเตื้อนะบัดสำเร็จสักเตื้อเพราะว่าเมืองเนี้ยพี่น้องท่านผู้ฟังอาจารย์ที่สาปาโมกซึ่งเป็นอาจารย์ของพญาพมทัตเนี่ยดูแลอยู่เบื้องหลังเมื่อพระเจ้าพมทัตตีเมืองบัดสำเร็จก็มันยอมอ่ะพี่น้องท่านผู้ฟังถึงไม่ยอมยกทัพกับทรงรับสั่งให้เสนาอมาตย์สร้างค่ายพักอยู่ใกล้ๆเมืองตะกะศิลาวันต่อมาก็ได้ปรึกษากับกุโลหิตคนบดีปรึกษากับคนบดีพี่น้องท่านผู้ฟัง กุโลหิตซึ่งเป็นคนใจบาปมันไปคบกับคนใจบาปไปคบกับคนอันธพาลเขาจะห้องในยุคปัจจุบันว่าเป็นคนใจต่ำพี่น้องท่านผู้ฟังไปคบกับคนใจต่ำคนที่ไร้การศึกษาอันใดที่ตัวเนี่ยไปนี่ดีหมดอันใดที่เปิ้นทำบ่ดีสักอย่างเนี่ยปุโรหิตคนนี้เป็นคนที่ใจบาปกรรมหนากรรมนักได้โอกาสก็กราบทูลยุพระเจ้าพมทัตว่าการที่พระองค์ตีเมืองตะกะศิลาบ่สำเร็จก็เพราะว่าไม่ได้ทำพิธีพีกรรมถวายแก่เทวดาอ้างฟ้าอ้างดินที่สถิตอยู่ที่เมืองแห่งนี้หาวิธีการต่างๆมากราบทูลยุเพื่อพระเจ้าพมทัตเริ่มเชื่อไปวันน้อยจนพญาพมทัตพระเจ้าพมทัตเชื่อแล้วก็ตัดรับสั่งปุโรหิตว่าจะให้ทำประการใดปุโรหิตได้ท่าพี่น้องท่านผู้ฟังคนบดีมันได้ท่าเสนอว่าของพระองค์ควักเอาแก่นตาของพญาเจ้าเมืองแต่ละเมืองที่มาเป็นเฉลยฮับใจพระองค์เนี่ยให้ควักเอาแก่นตาเขาออก แล้วก็พาเอาเนื้อส่วนที่อร่อยไปทำพิธีกรรมแก่เทวดาจากนั้นก็เอาไส้ของพระราชาทั้งหมดเนี่ยมาขึงล้อมต้นไทรต้นนี้แล้วเอานิ้วมือจุ่มเลือดทาลงที่บนต้นไทรเมื่อทำเสร็จเทวดาก็จะอวยพรให้เพื่อให้พระองค์ได้รับชัยชนะในการเข้าตีเมืองเนี่ยพี่น้องท่านฟังลองฟังกลอุบายมาลงคนไหนที่หู้ตันมันนี่มันได้นะกุโลหิตเนี่ยคนไหนที่หัวดีน้อยลูกแหลมน้อยมันกลัวเป็นหู้ตันมันมันกลัวเป็นหู้จับพฤติกรรมของมันนะจานพยายามฆ่าเปิ่นต่อมาเมื่อพระเจ้าพมทัตได้ฟังแทนที่จะปฏิเสธกลับว่าชื่นชมยินดียกย่องว่าปุโรหิตนี่มันอย่างมีความคิดพิเศษขนาดนี้หรอกคนบดีไปป้าคนบดีพี่น้องท่านผู้ฟังพระ
เจ้าพรหมทัตอวดว่าเป็นแผนการที่วิเศษขนาดหลังจากนั้นพระเจ้าพรหมทัตก็มีรับสั่งให้ทหารที่มีพละกำลังร่างกายกำยำแข็งแกร่งดำเนินการตามแผนที่ปุโรหิตเสนอเมื่อทหารเหล่านั้นควักพระเนตรหรือควักแก่นตาของพญาเจ้าเมืองจึงงดออกแล้วนำไปเป็นเครื่องพิธีกรรมเสร็จแล้วก็ช่วยกันขนเอาศพไปทิ้งก่อนที่ขนเอาศพไปนะควักเอาไส้มันออกมาทำเอาไปหว่านต้นไม้ไทรแล้วก็ช่วยกันขนเอาศพไปทิ้งเต็มในน้ำคงคาจากนั้นพี่น้องท่านได้ฟังก็ยกทัพไปที่เมืองตะกาศิลาตามบัญชาของพระเจ้าพรหมทัตในช่วงเวลาขณะนั้นตลอดระยะเวลาได้มีพญายักษ์ตนหนึ่งได้หู้ได้หันพฤติกรรมความโหดร้ายทุกอย่างที่พระเจ้าพรหมทัตกับปุโรหิตได้ร่วมกันทำมาโดยตลอดและก็ไม่สามารถที่ทนดูอยู่ได้ถึงพฤติกรรมมันโหดร้ายของพระเจ้าพรหมทัตกับปุโรหิตจึงเสด็จลงจากป้อมปราการบุกเข้ามายังฐานทัพของพระเจ้าพรหมทัตเมื่อเสด็จมาถึงก็ตรงเข้าจับพระเจ้าพรหมทัตแล้วก็ควักเอาแก่นตาทั้งสองข้างของพระเจ้าพรหมทัตออกนะพระเจ้าพรหมทัตรู้สึกเจ็บปวดอย่างสาหัสดิ้นทุรนทุรายแล้วก็ล้มเพราะพระองค์นอนหงายใต้ต้นไม้ต้นนั้น นอนร้องครวญครางพี่น้องท่านผู้ฟังกิ้งไปมาด้วยความเจ็บปวดในขณะที่ห้องอยู่นั้นด้วยความเจ็บปวดนั้นก็เกิดถึงคำสอนหรือคำตักเตือนของอาจารย์ที่สาประโมกท่านสอนว่าลดทิฐิจะไปเป็นคนพาลจะไปเป็นคนที่เอาสันดานบดีเนี่ยนำหน้าเพื่อมีจิตใจเอื้อเฟื้อคิดถึงเปิ้นคิดถึงตัวคือว่าเอาใจเปิ้นมาใส่ใจตัวพอมาเกิดได้เนี่ยมันสายไปแล้วพระเจ้าพรหมทัตร้องให้คำควรได้สักพักก็สวรรคตในที่แห่งนั้นส่วนคนยุคคือหมู่คนบดีเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังหมู่คนบดีนี่มันหวังอำนาจวาสนาเนาะหวังประโยชน์เนาะหวังอามิตรคนเฮาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าบ่หวังอามิตรบ่หวังประโยชน์บ่หวังอำนาจที่บ่ควรพึงได้บ่ควรพึงมีเนี่ยมาอยู่กับตนตลอดชีวิตมันเป็นไปไม่ได้หรอกคนเราจะมีฤทธิ์มีอำนาจอยู่ตลอดชีวิตจะฉลาดกว่าเป็นทั้งหมดก็เป็นไปไม่ได้พี่น้องท่านผู้ฟังเปรียบได้เหมือนยุคปัจจุบันเนี่ยการศึกษามันก้าวไกลทุกอย่างพี่น้องท่านผู้ฟังมันมีความลับมันมีในโลกปุโรหิตหวังจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะจะได้มีอำนาจในการครองบ้านครองเมืองทั้งหมดที่พระเจ้าพรหมทัตยึดมาเนี่ยก็ได้ถูกพญายักษ์จับได้และจับเอาล่างกระแทกต้นไทรพี่น้องท่านผู้ฟังที่มันเอาไส้พญาเจ้าเมืองทั้งหลายไปหวันต้นไทรต้นนั้นเอาแก่นตาเปิ้นไปวางหน้าต้นไทรต้นนั้นพ
ญายักษ์จับฟาดต้นไทรจนขาดใจตายนี่คือผลของกรรมที่ตอบสนองตันตาหันบาปบุญคุณและโทษมันบ่มีไผหลีกได้พี่น้องท่านผู้ฟังและมันบ่เว้นว่าโอ้บาปบุญคุณโทษเว้นคนนั้นคนนี้มันมีเว้นพี่น้องท่านผู้ฟังมันบ่เว้นไผสักคนผู้ใดกระทำผู้นั้นได้และมีไผแทนได้ด้วยแต่มันช้าน้อยมันช้าน้อยตลาดใดที่เกณฑ์ชะตาวาสนาเฮาดีเนี่ยมันยังปรากฏเด้อจะไปให้เกณฑ์ชะตาลงเด้อถ้ามันลงมาเข้าซ้ำล่ะมันก็คึดเนี่ยเป็นนอนตาฟังสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันแก้บ่ได้มันแก้บ่ได้ไผทำอย่างใดต้องได้อย่างนั้นอันนี้เป็นคำสอนของครูบาอาจารย์ก็มาเทียบเพื่อฟังปุโรหิตนี่เปรียบเหมือนคนใจบาปเป็นคนที่มีจิตสำนึกรู้จักบุญคุณไผยุยงปั้นให้เกิดการแตกแยกนะเอาสิ่งดีๆเข้าหาตัวเก่าหมดพี่น้องท่านผู้ฟังในที่สุดพอวาสนาตกก็ได้รับกรรมของตัวเก่าเปรียบเหมือนองคุลิมานนี่แหละแม้นจะสำนึกนะในที่สุดก็ต้องตายด้วยกรรมที่ตัวเองทำพระเจ้าพรหมทัตก็ต้องตายจากการที่ตัวเองกระทำเมื่อคนอื่นๆกรรมนั้นก็สนองตัวเก่าถ้าจะเปรียบถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นนอนตันผู้ฟังพญายักษ์ตนนั้นมันอยู่บนวิมานลูกมันอยู่ปั้มที่จะพอในเมืองมนุษย์ของเขาเนี่ยสามารถหันหมดมันมียานเก่งกล้าซึ่งหู้หันความเป็นอยู่ของคนมนุษย์ว่าไผทำดีทำบดีอาจจะเปรียบเหมือนเจ้าจตุโลกบาลที่รักษาโลกมนุษย์เนี่ยเตปาฮักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะประเทศกฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือน ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลทับทิเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ขึ้น13 ค่ำเดือนยี่ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลทับทิเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันเวลาด้านมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติความผู้สัตย์ก็มาฟังข่าวพี่น้องท่านผู้ฟังข่าวจ้อยสักหน่อยหนึ่งบุญญาปาละพระปอปิตามีเต้าได้จากฟังเนอลูกเต้าบุญตานล้นเรือหัวตังเก้าเปลี่ยนสัตว์บางเอาลมพักต้นโพสไลกิ่งใบมีนักนกหนูย่อมเข้าไปนอนกูลปอ21กูลแม่12ติตามาดอนเป็นพระผู้สร้างทะเลคนเขายกเอามาอ้างสุดจะประมาณอ่านคิด
ป้อยอมมอบกายถวายชีวิตอยู่กับแม่เจ้ามารดามีภรรยาลักปุติบุตาต่อไปนี้นาพ่อจักขอสู้ภาระตั้งหลายพ่อจักกอบกู้จำเป็นแลดูสปะการอยู่การกินนี่สินฐานะตั้งแต่สร้างบ้านชานก่อนลาบเดิกลูกเจ้าฮีเข้าหอมของเหือปอไหลนองบ่มีวางเอือนแม่จะไปไหนบอกว่าไกลไกลเป็นห่วงเป็นใยสะปะกลัวเจ็บในใจบ่ไหวสันจะกลัวเกิดลูกน้อยต่างต่างอันนี้เป็นภาคคุณของป่อใครเป็นคนแต่งทรงมามัวจำมันได้ละพี่น้องท่านผู้ฟังมันเมินมันนักแกแล้วนี่นะช่วงนี้เสียงซ้ำบ่ค่อยดีนะเสียงบ่ค่อยดีมันให้ปลายเดือนก็หากระเป๋ามันแห้ง เสียงก็เลยหายไปเลยมาฟังทางปลายของพระคุณแม่แม่ไม่เว้ยใครหัวมันเป็นปลายเดือนเนาะกระเป๋ามันแห้งเสียงมันก็เลยหายแม่นี่กึดลายตัวนายกึดตื่นบอกกึดถึงบุญคุณแม่เลี้ยงแม่อุ้มหอบนายนักข้างน้องเตี้ยมแม่ก้อยหอบอุ้มเดินเตียวเลี้ยงใหญ่มาแล้วกับกายเป็นงูเขียวบอกให้เดินเตียวมาหาแม่เจ้าแม่มาตุกใจยาการตึงเท่าพอหิวแห้งลอยอ่อนนักลูกเต่าเตรียมใจเป็นเทวทัตมาซัดขวางเฮอหนีไปแม่เลี้ยงลูกไว้หวังได้สุขใจแม่ได้กินได้ไว้ปั่นลูกเต่าบาดเดียวนี้เฮ้ยบ่มีไผเฝ้ามาสัวตุ้มลาแม่ไว้น้อยอกมองใจกับเจ้าลูกไทยแม่นั่งสีตาให้ถึงวันก็ทอดแม่เลี้ยงลูกเต้าจอมขวานแม่หวังสุขบานปล่อยทุกโศกเศร้าแม่วางกินแห้งซ้ำกายเป็นเจ้าบ่หูนักเบาถอยช้าหวังถึงสวรรค์อินพรหมจันทร์ฟ้าซ้ำบ่มหญ้าเพื่อดินแม่เลี้ยงชีวิตอินทรีย์หากินเลี้ยงลูกชายหญิงเด็กขาหนุ่มน้อยบ่ใจแข็งจ่าเดินนายน้องน้อยตามคำมีบอกตักเธอจำใส่ใจเนื้อเจ้าลูกรักเหมือนกันจู้ผู้หญิงชายตั้งแต่วันนี้คือเจ้าตั้งหลายอยู่สุขสบายเนื้อนายน้องเนาพ่อแม่เนี่ยพี่น้องท่านทุกฟังมันรักลูกเหมือนดวงตา
เหมือนหัวใจอ่ะเนี่ยได้ยินเสียงลูกให้เนี่ยมันใจจะขาดเนาะแต่ต่อมาเลี้ยงลูกใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไปโอ้เผลอไปแป๊บเดียวไปกินยาบ้า พี่น้องท่านฟังลองติดตามข่าวเพราะมันฆ่าได้กระทั่งแม่ขอสตางค์แม่มีเอามีดฟันแม่ นะขนาดมีดฟันน่ะพี่น้องท่านฟังมีข่าวหนึ่งลองติดตามมาปะข่าวหนึ่งขนาดลูกเนี่ยเฮิมเนี่ยเอาโตดเอาตาแต่นะอภัยให้ลูกเนี่ยพอลูกขาดสติแต่ขอลูกไปรักษาเอาไปเป็นอย่างเอาบำบัด เนี่ยพี่น้องท่านฟังบางพ่อบางท่านเลี้ยงลูกกำลังใหญ่ขึ้นมาอินดูลูกลูกเขาได้รถเครื่องก็ไปซื้อรถเครื่องกันแปลงอ่ะเมื่อลูกก็เอาไปขี่เอาไปจนเสาไฟฟ้า เอาไปจนต้นไม้ลวดได้ขี่รถมากี่วันนี่คือแก้วตาดวงใจของพ่อของแม่กว่าที่จะเกิดเอามานี่แม่เกือบตายพอเกิดมาแล้วพ่อนี่ก็ทุกข์ขนาดเลยต้องรับผิดชอบทุกอย่างงานในบ้านนะต้องแยกกูยังแม่นี่อยู่ไฟเนาะแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังก็แปลกเด้เหมือนกันนะเนี่ยคนมันเป็นไปเลยเนาะพอเพิ่นไปคลอดโรงพยาบาลปิ้งมาเพิ่นเนี่ยการสปะละไปไหนกุฏิกุตัง นั่งฉลองกันละไปเกิดลูกมาปิ้งมานั่งฉลอง สมัยก่อนนี่เพิ่นเจอไปไหนลูกได้กินแกงอย่างทั้งเหนือทั้งใต้เนี่ยมันเหมือนกินข้าวหูดังเลยแม่ที่อยู่เดือนนี่นะอยู่ในมุ้งคุณนะ มันจะอยู่ในมุ้งลวดนะในมุ้งที่เรานอนอ่ะบนห้องกำเมืองในห้องสุดเนาะเพื่อมาให้กินอย่างสปะเข้าไปหายามเมื่อนั่งลูกแม่ก้อยก็พันหายใจออกดังอิดหิวอ่อนแม่ลำบากใจเพียงนกถูกบ่วงที่นายผ่านผูกมัดหาวลมขึ้นกำยัดยามเมื่อแม่เจ้าปามันเติงเดือนมาแล้วแม่ต้องทุกข์ผ่านไว้หาของตานบุญคุณแม่เจ้าลำบากหัวใจยามเมื่อเกิดลูกเต้าซ้ำได้เองเติกเมื่อก็เกิดลูกเต้ายามดีเสียงตึ้งพอดีแตะพี่น้องท่านผู้ฟังมันได้เกี่ยวกับปลายเดือนเนี่ยนี่ กฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลตะพิเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ขึ้น13 ค่ำเดือนยี่ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลตะพิเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันเวลาสร้างมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็เชิญนะพี่น้องท่านผู้ฟังได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการทอดกฐินสายสามัคคีในวันอาทิตย์ที่ 6
พฤศจิกาเดือนหน้าเนี่ยพี่น้องตั้งแต่ฟังก็ตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปช่วงเช้า9 โมงเขาจะมาแห่เอาต้นกฐินบ้านเจ้าภาพเก้าของการทอดกฐินในปีนี้กับบ้านพ่อนายนกเอี้ยงหรือเอียนไว้เนี่ยเขาจะมาแห่เอาที่นี่หลังจากนั้นก็อาจจะปิกไปแห่ต้นกฐินที่บ้านป่อนายกลักบุญชละเนาะของน้องสาวเพิ่นน้องสาวแม่วันดีบุญชละกฐินทั้ง2 ต้นนี่เขาแห่เข้าวัดเสร็จเรียบร้อยละพี่น้องท่านทุกฟังก็จะเริ่มพิธีในทางพุทธศาสนาน่าจะประมาณ10 โมงครึ่งพี่น้องท่านทุกฟังท่านใดที่มีความสนใจจะเป็นเจ้าภาพเจ้าสถาในการทำลงทานเข้าป่าอาหารถวายผ้าเนรน้ำปานะและก็เครื่องดื่มเนาะก็เชิญติดต่อได้ที่ต่างวัดเนอะและรู้เหมือนว่าก่อนจะมีกฐินเนี่ยก็คงจะมีการจัดสถานที่หรือว่าคนห้องอย่างก็เดือนนี้คันราชวัตรพี่น้องท่านฟังน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ใดในจำมาได้นะเดี๋ยวก็มาประชาสัมพันธ์ให้ร่วมกันนึงและสำหรับท่านที่แปลงต้นมาก็แปลงลงทานมาพระหลวงมีของชำร่วยให้เป็นส่วนตัวเนอะได้ทำตะกุดนั่งทำอยู่เนี่ยวันนี้ก็นั่งทำได้30 กว่าแผ่นนะแล้วก็จะใส่แผ่นโปสเตอร์สติ๊กเกอร์นะเอาใส่ท่านเอาไปติดหน้ารถติดบ้านติดร้านค้าเอาใส่กระเป๋าตังค์แล้วแต่ตำหาเป็นว่าเทวดาฮักก้าขายดีเนาะ แต่ถ้าแปลงหน้าโจดวันค่ำไปก็บ่ใกล้หาเนอะ เลยมาโตดว่ากระถาพอดี กระตัวทำหน้าบางงามไผ่ไปใกล้ ก็ได้รับการประสานจากแม่แดงตะล่อมเนาะแฟนรายการของพ่อหลวงนะฟังรายการอยู่ตลอดว่าที่วัดประคอยใต้พี่น้องศรัทธาประคอยใต้ตำบลสันติเสื้อเนี่ยก็จะมีการทอดกฐินสามัคคีในวันที่5เป็นวันเสาร์เนอะพี่น้องต้อนถูกฟังที่วัดประคอยใต้ก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์เนอะพี่น้องเครือข่ายสายญาติธรรมได้ร่วมอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพียงกันเนอะคุณแม่มานักคงตายเป็นผีชีวิตอินทรีย์เริ่มชิงกระดางส่วนพ่อปิตามานั่งป้องข้างเอาน้ำยามาทาลูกไล้เอายามาฝนน้ำมนต์มาป้ายสติแม่ได้คืนมาลมขึ้นปันกลางมืดฟางแก่นตาใจแม่ดีมาเล้งหันลูกเต้าแม่นึกในใจว่าเจ้าเฮยเจ้าแม่อุ้มเอานายปอกปกเลือกเอาวัฏฐาแผ่นผ้ามาปกแล้วยกใส่ดงแป้งดีจิ้งคานปากตักว่าพี่เฮยพี่ว่าปอ3 ตีแล้วตีต่อยดงแม่ลำไล่ตีดงเสียงดังกงกงแล้วยกไปตำเมียดไว้ ไผ่มาเมาฟังจ้อยล่าหม้อแกงไหม้เนอะไปพอหม้อแกงให้ก่อนแล้วก็มาฟังทำไม วันนี้พี่น้องท่านผู้ฟังส้มหล่นลงมาทับได้อยู่กับพี่น้องท่านผู้ฟังไปจนมาค่ำบ่จนแมลงบ่เนาะก็
ต่างสถานีมีการถ่ายทอดติดการถ่ายทอดแล้วพอดีเพิ่นจบเจ้าและรายการอื่นก็ยกเลิกไปหมดละจะเป็นได้พ่อหลวงมาเฝ้าเนี่ย ขณะนี้พี่น้องท่านผู้ฟังก็กำลังรับฟังรายการสาระสปะร้อยอันปันเรื่องจากต่างสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมขึ้นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดไฟหินวัดไฟหินตั้งอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานีของพี่น้องคนฟังทุกท่านเนอะเป็นเจ้าของที่มันดังวีวีนะตัดติ้วก็เดียวก็หายนะก็เดียวก็บ่ค่อยชัดเจนนะเพราะมันบ่ได้ทำนุบำรุงพี่น้องท่านถูกฟัง เขาจะต้องช่วยกันเนอะคนละเล็กละน้อยในวันที่6เนี่ยพี่น้องท่านถูกฟังตั้งสถานีวิทยุของวัดไฟหินโดยท่านผู้อำนวยการสถานีก็จะมาอำนวยความสะดวกในการถ่ายทอดตึงเสียงและภาพเผยแพร่ไปทั่วโลกพ่อหลวงก็ได้ตั้งต้นหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังเพื่อจะมอบถวายท่านผู้อำนวยการสถานีเพื่อจะได้นำไปทนุบำรุงสถานีปรับปรุงหลายส่วนพี่น้องท่านผู้ฟังตึงเครื่องส่งตึงเสาอากาศตึงห้องส่ง ห้องส่งนี่ใจแอร์3-4 ตัวนะเปิดอยู่หันวันค่ำคืนหุ่งเปิดอยู่หันตลอดนะก็ท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมบริจาคปัจจัยเพื่อทนุบำรุงสถานีพระหลวงตั้งต้นที่หน้าวิหารนะที่พระหลวงอยู่นะถ้าไผบริจาคปัจจัยนักก็เอาแผ่นยันอันนี้แต่บังคับเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าน้อยก็บ่ฮือ ไม่ได้โฆษณานะฮือแต่ถ้าไผเขียนข้าวมาฮือก็จะมีของชำร่วยฮือเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังเขียนข้าวมายื่นฮือพระหลวง1 ฉบับพระหลวงจะมีของชำร่วยฮือรับรองบ่ใจปลากระป๋องก็แล้วฮะน่ะ แล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องสถาวัดประควายใต้เนอะได้รับแจ้งจากแม่แดงตะล่อมขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญในการทอดกฐินสายที่ทอดกฐินสามัคคีที่วัดประควายใต้ในวันที่5 พฤศจิกายนเดือนหน้าแล้ววันที่6ก็มาที่วัดหลวงอ้อมันต้องห่อเข้ามาเนอะถ้าห่อมาเปิ่นมีโรงทานไว้ บางคนห่อเข้ามานั่งกินที่หน้าวัดบ่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการทำร้ายสถานีที่ได้นำเอาเสียงรายการนี้เผยแผ่สู่พี่น้องท่านผู้ฟังก็เป็นรายการที่เจ้าบ้านแตะพี่น้องท่านผู้ฟังมามาเอ่ยมาพบปะพี่น้องท่านผู้ฟังในโอกาสที่เวลามันว่างเวลาสถานีว่างพอดีช่วงนี้นะก็เลยอยู่ด้วยกันไปถึงพี่น้องท่านผู้ฟังใกล้บอกตะเกียไผ่หูเมาฟังวิทยุหม้อแกงไหม เบิดลูกจะมาด่าหัวพ่อหลวงนะเป็นเต้าพ่อหลวงนะอีแม่เว้ยเสียหม้อแกงไหม จัดรายการเมื่อคืนกับเมาฟังวิทยุแล้วลูกขวายกันด่าพ่อหลวงนะเมาฟังปุ่นนานนะกะรับลืมตื่นว่ะ บุญแม่บรรนักคงตายเป็นทีชีวิตอินทรีย์ลืมคิงกระดังส่วนป้อปิตามานั่งป้องข้างเอาน้ำยามาทาลูกร้อยเอายามาฝนน้ำมนต์มาป้ายสติแม่ได้คืนมาลมขึ้นปั่นก้าง
มืดฟางแก่นตาใจแม่ดีมาเล้งหันลูกเต้าแม่นึกในใจว่าเจ้าเฮยเจ้าแม่อุ้มเอานายปอกปกเลือกเอาวัฏฐาแผ่นผ้ามาปกแล้วยกใส่ดงแปลงดีจิ้งคานปากตักว่าพี่เฮ้ยพี่ว่าพอสามตีแล้วตีต้อยดงแม่ลำไรตีดงเสียงดังกุ้งกุ้งแล้วยกไปทำเมียดไว้แม่ก้อยหักษาลุมดาลูกไว้แม่นั่งอยู่เฝ้าเดือนไฟดำเหมือนมินมอกินน้ำปูนเลยอุ่นฮ้อนส่วนป่อปิดตามีความตุกย้อนได้ตัดบันคอมหลัวดังตั้งเขาและน้ำก็ได้ตักตามเมื่อคืนเมื่อวันนอนเลี้ยงอยู่เฝ้าผ่าไม้โบลัวแล้วต้มใบเป้าเฮ้อแม่มารดาจำละน้ำอุ่นน้ำเย็นเนี่ยไปสะปะตุกป่อเจ้าปอลอแม่นั่งยากล้ำหลังปอโคตรขอกันเป็นเดือนหนอไปในบ่ได้กลัวเจ้าบูตาลูกรักแม่ให้เต้านั่งนอนอิงบ่ละกลัวลูกเจ้าเป็นโลกาภัยยะแม่นั่งอยู่เฝ้าคอยนายแม่เลี้ยงลูกไว้ทุกดาใครตายแม่หวังเปิ้งนายยามเมื่อแก่เท่าเนี่ยพ่อแม่เลี้ยงลงใหญ่พี่น้องตั้นฟังก็หวังเปิ้งในยามเมื่อเท่านะลูกเต้าจะได้ช่วยกันเฝ้าดูแลรักษาเนาะพ่อแม่นี่เป็นพระเจ้าองค์แรกของลูกพี่น้องตั้นฟังเขาจะต้องช่วยกันดูแลเปิ้นยากอันยังก็เสาะเฮ้อเปิ้นกินเนาะยามที่เปิ้นมีชีวิตอยู่เป็นคนตายไปแล้วเอาไปวางหลังร่องมีแค่แมงวันน่ะตอมส่งส่ง อีแม่อีพ่อลูกกินข้าวโน่มีแค่แมงวันมาฟังของแม่เวสีแก้วศิรินที่จริงของแม่แก้วศิรินครับโบตะกี้เนี่ยพี่น้องตั้งรับฟังถ้าเสียงดีๆนี่ม่วนขนาดเนาะอันนี้เสียงบดีเพราะอันยังมั่วอาจจะเป็นเพราะปลายเดือนกะ กระเป๋ามันแห้ง เสียงก็เลยบดีคอก็เลยแห้งไปตามกระเป๋าเนาะบูตาเฮยดูแลลูกรักมาตุมควางสัตว์พ่อแม่ปิตามาสวาตุมลาพ่อแม่สองเท่าพ่อบ่เอ็นดูตากาลูกเต้าบ่เกิดถึงบุญคุณแม่เลี้ยงเกิดมาเป็นคนกายเป็นหมอดเมียงมาจะตอบตามึงกูเลี้ยงใหญ่มาแล้วกลายเป็นศัตรูเปรียบเหมือนดังงูตัวปิดแก่นกาพ่อแม่สั่งสอน
นจ้องหองสวกกาจากรรมาเยินยุกกันสู่เจ็บเป็นสู่จักหูตุกสู่จักหวานไว้หากุลลูกเพศลูกยักษ์เตวตัดมาสู่บอกกึดหาบุญคุณแม่เลี้ยงพ่อเจ้านี่ไปเอาผัวเอาเมียต่างดาวฮักเหลือมารดาแม่ไทยพระเจ้าของตัวมาตุมละไว้บอกปิกปอกหน้ามาใจได้ผัวรวมฮักเมียแป้งเตรียมใจลวดบ่ออะไรมารดาแม่เจ้าบุญพ่อแม่ตัวเนื้อหัวต่างเก้าเนื้อตัวยิ่งเฮาลูกรักลูกเต่าเตรียมใจเป็นเทวทัตมาจัดขวางเหือมัวเมาได้ผัวร่วมฮักเมียแป้งเป็นสาวใจลวดมัวเมาบ่แยงที่ขึ้นแม่นี้กึดลายตัวนายกึดตื่นบอกกึดถึงบุญคุณแม่เลี้ยงแม่อุ้มหอบนายนักข้างหนองเปียมแม่ก้อยหอบอุ้มเดินเตียวเลี้ยงใหญ่มาแล้วกับกายเป็นงูเขียวบอกให้เดินเตียวมาหาแม่เจ้าแม่มาตุกใจยาการตึงเท่าพ่อหิวแห้งโดยอ่อนนักลูกเต่าเตรียมใจเป็นเทวทัตมาซัดขวางเฮือหนีไปแม่เลี้ยงลูกไว้วางได้สุขใจแม่ได้กินได้ไว้ปั่นลูกเต่าบาดเดียวนี้เฮ้ยบ่มีไผเฝ้ามาสวตุมลาแม่ไว้น้อยอกมองใจกับเจ้าลูกไทยแม่นั่งสีตาให้ตึงวันก็ทอดแม่เลี้ยงลูกเต้าจอมควันแม่หวังสุขบ้านปอยตุกโศกเศร้าแม่หวังกินแห้งซ้ำกายเป็นเจ้าบ่หูนักเบาถอยจ้าหวังถึงสวรรค์อินพรหมจันทร์ฟ้าสามบ่มหญ้าเปื้อดินแม่เลี้ยงชีวิตอินทรีย์หากินเลี้ยงลูกใจยิงเด็กขาหนุ่มน้อยบ่ใจแข็งจ่าเนื้อนายน้องน้อยจากคำมีบอกตักเฮือจำใส่ใจเนื้อเจ้าลูกรักเหมือนกันชู้ผู้หญิงใจเสียงบ่ค่อยดีเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังที่จริงถ้าเอาว่าดังๆในเสียงมันก็ดีกันเนาะนี่ว่าดังบ่ได้ห้องนี่มันบ่เก็บเสียง มันดังออกไปทางนอกถนนหนทางบนทำบ้านใครเคียงก็เดี๋ยวเขาจะมาขว้างหัวมันเป็นไผ่มาเดือดเงินโยโย่ ห้องมันมาเก็บเสียงมันก็เป็นห้องกระจกเนี่ยนะพี่น้องท่านผู้ฟังอู้ทั้งนอกก็เสียงเข้ามาอู้ทั้งในก็เสียงออกไปทั้งนอกก็จะปรับปรุงจะเปลี่ยนกระจกอยู่หรือว่ารอคนใจบุญเนาะรอเศรษฐีใจบุญมาเปลี่ยนกระจกฮือ กันนั่นจ้อย1 วันละ
ขณะนี้พี่น้องท่านผู้ฟังก็กำลังรับฟังรายการสาระสปะจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมเคลื่อนเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดไผ่หินตั้งอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นสถานีของพี่น้องคนฟังทุกท่านเป็นเจ้าของที่เราจะต้องได้ช่วยกันทนุบำรุงและก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการทำลายสถานีที่ได้นำเอาเสียงรายการนี้เผยแผ่สู่พี่น้องท่านผู้ฟังแถมสถานีหนึ่งดำเนินรายการโดยเข้ากับผมขยมเก่าพ่อหลวงสว่างท่าดินจันทร์ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่และ8จังหวัดภาคเหนือและก็รองประธานศูนย์ประสานงานกองทุนแม่ของแผ่นดินแห่งชาติก็มีสำนักงานอยู่ที่กรุงเทพพี่น้องท่านผู้ฟังสำหรับเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่นี่มีสำนักงานอยู่ที่วัดรองอ้อเนี่ยอยู่ที่อันหลังวิหารนั่นแหละคุณตูเนาะ คุณตูวัดรองอ้อก็มีสำนักงานอยู่ที่นั่นก็เป็นศูนย์ประสานงานเครือข่ายของประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่และ8จังหวัดภาคเหนือมีอย่างก็ไปประสานฝากที่วัดได้พี่น้องท่านผู้ฟังชีวิตคนเฮามนุษย์สิ้นสุดคือตายอย่าหลงงมงายสบายชื่นสู้มันทำความดีอย่ามีแต่ช่วยกันกำจูธรรมะทำบุญสูญตานการงานอย่าละคบหาแต่อันคนดีไผมีธรรมะไว้จังได้สุขขีเกิดมาทั้งทีเอาดีฮื้อได้คนเฮาโลกนี้คนมีคนจนบ่มีสักคนหลีกพ้นไปได้เกิดแก่เจ็บตายวุ่นวายแท้ใส่บ่มีไผสักคนหลีกพ้นห้องเป็นเศรษฐีมั่งมีเหลือล้นร่ำรวยแต่ต้นเดิมทีวาระสุดท้ายต้องตายเป็นผีนะเหลือสิ่งที่มีความดีความบดีเท่าอัน อันเนี้ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันเป็นกรรมมาเก่าที่ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าไว้ที่เพิ่นว่าไว้ก็เอามาว่าให้ฟังต่อพี่น้องท่านผู้ฟังว่าให้ฟังต่อเป็นคติเตือนใจได้ดีขนาดพี่น้องท่านผู้ฟังเป็นว่าชีวิตของคนเฮาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังที่สุดมาคือตายหมดบ่เหลือสักคนนะและคนเฮาทุกคนเตียวดินเหมือนกันหมดพี่น้องท่านผู้ฟังถ้านั่งรถกันได้นั่งรถมากันหมดถ้านอกจากว่าขึ้นเครื่องบินเพิ่นอยู่ห้องเหินเดินอากาศเนาะยังเงินเหมือนเดียวกันหมดคนเฮาบอกว่ายากดีมีจนจะร่ำรวยจะทุกข์จนเป็นวันนี้พวกขอทานมีค่าของความเป็นคนเหมือนกันแล้วคนเฮาทุกคนก็มีบุญเหมือนกันทุกคนพี่น้องท่านผู้ฟังการที่เขาได้เกิดมาเป็นคนนี่ถือว่ามีบุญมีบุญขนาดนักนะที่เขาเกิดมาเป็นคนพบปะพระพุทธศาสนาเนาะพบปะพระธรรมเป็นคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งสืบทอดมาเป็นหลายพันปีพี่น้องท่านผู้ฟังเขาเรานึกย้อนไปสมัยปู่ย่าตายายพ่อแม่อย่างเฮาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังนะเพิ่นมีความสุขอยู่นี่กินล้ำนะเพราะอย่างเพิ่นมีหีบห้อยประเพณีพริกบ้านเหนือเกลือบ้านใต้เพิ่นมีคุณธรรมจริยธรรมนะสอนลูกสอนเต้าแต่ก่อนเขาเป็นละอ่อนเขาชอบพนั่งคนเฒ่าเพิ่นจะเล่าเรื่องเก่าเรื่องหลังให้ฟังแล้วม่วนพี่น้องท่านผู้ฟังแล้วม่วนอกม่วนใจในสมัยก่อนเขาลองสังเกตพอปน้อยปนานที่เพิ่นศึกออกจากวัดมานี่นะแต่ละคนนี่นะ
เขี้ยวเขาต้องมางามเนอะชอบอมเมี่ยงชอบสูบบุหรี่เหมือนกันทุกคนเพราะอย่างเวลาไปไปการไปงานไหนไม่อุ้ยแปลงเมี่ยงยื่นเฮ้อเลย ปันบุหรี่ยื่นเฮ้อเลย ติดเมี่ยงติดเรียมกันคู่คน สรุปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องท่านผู้ฟังไผ่ทำอย่างใดได้จากอันบาปบุญคุณโทษมันมี มันติดตัวเฮาน่ะมันตวยเฮาอยู่ฮะน่ะเหมือนเงาติดตัวเฮายามใดที่เกณฑ์จะตาเฮาลงพี่น้องท่านผู้ฟังระวังไว้เถอะบาปบุญคุณและโทษเนี่ยมันจะเข้าหาทันทีเลยท่านจะไปคิดว่าไผ่บ่ฮู้แต่จิตสำนึกของคนเฮามีพี่น้องท่านผู้ฟังที่เขาว่าสัมผัสที่5สัมผัสที่6คือจิตสำนึกของเฮาเนี่ยคนอื่นบ่ฮู้แต่เฮาฮู้มันฝังอยู่ในจิตสำนึกของเฮาอันนี้ก็นำมาฝากว่าสิ่งบดีก็อย่าทำสิ่งไหนที่ทำไปแล้วก็ได้ผลอย่างนั้นถ้ามันมาได้วันนี้ก็ได้วันหน้าเพราะอันนี้มันเป็นความจริงมันเป็นสัจธรรมพี่น้องท่านผู้ฟังไผนี้บ่พ้นและไผมาแตนเฮาก็บ่ได้เพราะเฮาเป็นคนทำน้ำผึ้งน้ำหวานน้ำตาลน้ำอ้อยฟุ้งหมดลงลอยตายเบ้อบัดทีน้ำพริก น้ำพริกหมดแมงเนี่ยบักไก่พี่น้องท่านผู้ฟังเขาตำน้ำพริก5ตำน้ำพริกแดงนี่เนาะหมดถึงบักไก่ฮะหมดนี่แสดงมันหูน้ำพริกมันบักไก่กะทิน้ำอ้อยน้ำตาลหาหยับคนใดปากเจ็บร้อนบ่หุมฝุงคนบ่จุ้มพ่อขอเกียดจังกำอู้นะถ้าไผ่ปากเจ็บร้อนบ่ชอบเฮาอู้นักร้อนก็บ่ชอบเวลาจะสอนเขาสอนกำกินข้าวเขาก็บ่ชอบต้องอู้ไก่ๆพี่น้องท่านฟังร้อนเด้อนะมันเหมือนเฮาตะก่อนเงินทองสิ่งทรัพย์บ่มีภัยปามาแต่ต้องบาปบุญคุณและโทษบ่มีไผคนใดช่วยป้องต้องรับด้วยตนเองแล้วก็กรรมโบราณบักกล่าวที่เพิ่นว่าบ่นับถือตุพระหรือนับผ้าเหลืองที่เพิ่นห่มตุ้มนะไผทำกรรมไว้หลายระวังเนินไหนกรรมนั้นมันจะไล่โดยก้นอันนี้เป็นกรรมมาเก่าที่เอามาโอ้มาเล่าให้ฟังก็เดี๋ยวจะมาอ่านข้าวเรื่องศีล5ให้ฟังเนาะวันนี้แม่คนหนึ่งส่งธรรมมาให้มันบ่ได้ปะหลวงพ่อที่ปันเทศมาทำออกสถานีก็จะได้เอาไปถวายเปิ้นเนาะปหลวงเอามาอ่านมาได้มันเป็นธรรมตู้เจ้าเถระครูบาอาจารย์เปิ้นจะเทศธรรมนี่เป็นกราบธรรมะแต่ก่อนแล้วค่อยขึ้นเนาะพออาจารย์เปิ้นราธนาแล้วเถระครูบาอาจารย์เปิ้นถึงจะเทศธรรมเวลาเปิ้นลงธรรมะเปิ้นก็กราบธรรมะแล้วก็ลงมาต้องลงก็กราบพระเจ้าแล้วก็กราบธรรมะกรรมเนี่ยธรรมเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันเป็นธรรมสอนอ่านพอเข้าใจพ้องละมันเป็นธรรมสอนว่าในสมัยหนึ่งเนี่ยมีพญาอินทร์ลงมายังโลกมนุษย์เที่ยวไปเสาะหาคนดีเพื่อจะเอาขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์เพราะบนสวงสวรรค์บ่ใครมีใครไปละเนี่ยเขาลู่ไปมอนะฮกกันเนี่ยไปตกไปเสี่ยงเนี่ยโอ้มาเสาะหากันยากแต่ยากว่าในธรรมพวกนั้น
เฮามาอ่านมาได้ก็เดินจะไปถวายเทระครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเทศออกวิทยุแล้วเนาะเพื่อฟังอ่านได้พี่น้องท่านผู้ฟังแต่ประเทศเป็นธรรมยังเขาเป็นทุกเจ้าพระเนรนำได้ถ้าไปขึ้นลิขสิทธิ์โดนละเมิดลิขสิทธิ์ปัดเท่า เป็นคดีอาญาซ้ำนมัสการประสานมือน้อมแทนดวงดอกส้มพ่ำพร้อมบูผานพพระไตรลักษณ์น้อมหัดไว้สาไว้เจติยาเทวาตัวลาข้าจักไขจาเนื้อหาสินห้าขอให้ปัญญาเป่งวะตามพระประสงค์ขอองค์พุทธะหวังจักช่วยให้สุขบานให้หายจากทุกข์สนุกสนานมีความสำราญลูกหลานตานเต้าจะขอแนะนำสินธรรมพระเจ้าข้อที่หมู่เฮาซึมซับก่อนจะกินตาลประสานคำนับต้องหับศีลห้าทุกข่าวสำหรับวันนี้ขอจี้สืบสาวกู้ถึงเรื่องราวศีลยาว5 ข้อข้อหนึ่งปานาขอจ๋าย่ออย่ามีใจคอชั่วช้าเฮ้อเว้นจากกรรมมัวดำวาดว่าบุบตีเข็นฆ่าทารุณสัตว์ตัวใหญ่น้อยต้องคอยอุ่นหนุนเมตตากำจุนใจบุญพอเฝ้าข้อ2อาทินนาทัดมาเนอเจ้าอย่ามีใจเบาสอบยักทรัพย์สินของไผอย่าได้ไฟมักแอบลักซ่อนได้โลภอำสินข้อ2นี้ควรดีจดจำหันเงินหน้าดำหันคำหน้าเศร้าบ่ใจของตัวอย่ามัวไฟเฝ้าจะปาฮื้อเฮาเดือดร้อนกาเมข้อ3อย่ายามกู้ซ่อนแอบไปออดอ้อนลงไวห้องมีกู้แล้วยังแอวเหลวไหลลั่นเล่เลยไปนอกใจกู้ข้างทำให้ครอบครัวหมองมัวแตกบ้างมีแต่หนทางหายนะถ้าหากไผมีควรดีเลิกละสละเฮือได้ดีงามอย่าได้ย่อท้อศีลข้อที่3ควรพยายามทำตามเฮือได้ครอบครัวจะดีหมอมีหมองไม่จะเป็นกำให้ชีวิตข้อ4มุสาเน้นว่าอย่าคิดมีจิตหลอกเล่นเลยไปว่าจะไล่กดพูดปดเหลวไหลเปิ้นว่าควันไฟไผ่ห่อบกุ้มเรื่องบะมีจริงอ้างอิงอบจุหลอกหมู่จุมขอเฮ้อจาเนื้อหาแน่ไซคงจะช่วยได้แต่หนาส่วนข้อ5นั้นสำคัญนักหนาคือสุราถือว่านักใบเครื่องดองของเมาอย่าเอามาใกล้จะเป็นพิษภัยยิ่งนักถึงฝิ่นกัญชายาบ้าพร้อมพักอย่าลักลองเล่นสักกำสุราน้ำปิดกินแล้วเมาขำน้ำขาวน้ำดำกินลำแต่ใบข้อ5นี่นะรักษาเฮ้อได้อย่าเฮ้อผิดไปข้อนี้ศีล5ข้อนี้ขอจากเก้าจี้เนื้อหาอย่างที่สำคัญศีล5ข้อนี้และขอแนะนำกันรักษาตึงวันสุขสันต์ตัวละสุขสันต์ตัวละมันมีแต่หนึ่งพี่น้องท่านฟังโดยเฉพาะข้อ3ถ้าผัวบ่ซื่อใส่เมียนอกใจลูกใจเมียนะมีแก้วแหวนเงินคำกล่องเต้าลำเรือสำเปาก็หมดว่ะก็ระวังไว้เถอะพี่น้องท่านฟังผัวเมียถ้าบ่ซื่อใส่กันนี่นะพี่น้องท่านฟังฮิมากล้าบ่ขึ้นนะนอกอกนอกใจกันฮิมากล้าบ่ขึ้นนะ
อันเนี้ยคนเฒ่าคนแก่เปิ้นถึงถือขนาดแล้วมันมีแต่ตุยกฐินทานสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสมิเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายนพุทธศักราช2565ขึ้น13 ค่ำเดือนยี่ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสมิเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันเวลาทานมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติความพูดสัจขณะนี้พี่น้องท่านผู้ฟังก็กำลังรับฟังรายการสาระสปะร้อยอ่านปันเรื่อง โดยก้าวกับผมประหลวงสบางท่าดินจันทร์ประธานเครือข่ายของทูลแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่และ8 จังหวัดภาคเหนือรองประธานศูนย์ประสานงานของทูลแม่ของแผ่นดินแห่งชาติแล้วก็ส่วนตำแหน่งหนึ่งประธานคณะที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชนนั้นหมดวาระครบวาระเปิ้นจะขอต่อทำว่าโอ้มาเอาละเนาะ ขอวางก่อนเด้อเพราะว่าเวลาจะมาเข้ารายการเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันเวลามันน้อยเหลือเกินต้องมีพละอันนั้นอันนี้เพราะฉะนั้นก็บ่ค่อยไปไหนละไปไกลล่ำก็ว่าใครได้ละในยุคปัจจุบันเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังเฮามาพอข่าวเท่าพอข่าวนักเน้มทำหัวใจอ่อนไปที่ไหนก็บ่ค่อยม่วน ไปนอนที่ไหนก็กลัวให้หมดนั่นไปนอนในโรงแรมยังกลัวเลยกลัวตึงคนกลัวตึงผีบางคนโอ้เป็นน้อยเป็นนานไปกลัวผีย่างได้โอ้ก็เสียไปปะใจผีตุลุงเขาเป็นคนบ้านน่ะเนาะก็ต้องกลัวไว้ก่อนกลัวคนตัวเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังอยู่ดีๆกับมาแตงกันว่ะหมอนั่นไปซักผ้านั่งเฝ้าผ้าบ่เคยฮู้เคยหันกันมาก่อนนะจู่ๆเอามีดมาแทงเป็นหมูขี้แผลเกือบตาย เปิ้นสืบถามฮู้จักกันกะฮู้จักบ่ฮู้จักกันแล้วไปแทงเปิ้นมาฟังข้าวทำบทหนึ่งขึ้นคมหัวใจหาไทยลำปิดเส้นทางชีวิตโศกล้ำเหลือหลายเมื่อตัวปีนี้ต้องมาจากหายน้องอยู่ได้บ่วายโศกเศร้าเกิดหาอะไรหวังเมินคุ้มเท่าสองแห้งเฮารวมคิดส่องสายใยส่องใจห่วมสิทธิ์ติดตามสู้ปอแหงได้ลูกสืบเจื้อฮักเหมือนแก้วแสงหวังจักได้กินแหงลูกไปนาส่งเสียเล่าเรียนภาคเพียนอยู่ท่าตั้งตารอคอยลูกไทยที่อยู่ที่นอนหาบก่อนซ้อใสหยาดเหงื่อสร้างวางแนวลักฐานเฮานี้มีทวนตามแถวเป็ดไก่หมูแมวก็เลี้ยงอยู่คุมพี่หาเงินทองน้องก็ช่วยตุ้มให้มาเติมคำลักฐานไล่นาเข้าป่าและน้ำก็พอหาได้ยังแควน
อยู่ร่วมกันได้ล้างเตื้อโชคดีหากมีไก่ไก่พอสุขสบายอิ่มต้องผิดพ้องมองใจอาภัยอายน้องบ่ถือบ่ท่องออมซอมล้างเตื้อก็ฮักเหมือนดอกไม้หอมล้างเตื้อก็งอมเหมือนแมวยี่คิวตึงฮักถึงจังความหลังแสงเสียวเกิดขึ้นคำเดียวบ่แต่เป็นธรรมดาบ่ใจคอแม่ไผบ่หลีกได้เลยนาเปรียบเหมือนดังลิ้นกับเขี้ยวแหละนะคบกันไปมาเพราะว่าอยู่ไกลยามเมื่อฮักกันปานจักกินได้จังกันเพียงใดอดงอหัวอกแสลงหม้อแกงไฟจ้ออยู่กันกุนหม้อก็ดำมาตายละน้องสุดเสียงเวรกรรมสุดที่สุดกรรมซ้อหามาเคยหันหน้ากันถึงวันต่อสู้อยู่กินเมินมาแต่ไทยนึกถึงความดีที่อ้ายสร้างไว้บ่ตันแก่เท่านี้ลาไปแล้วบ่ปิกบ่กลับมาหาบ่ตันสั่งลาก็หากมาด่วนสิ้นก่อนลามาหลังบ่ลืมพี่ไทยที่อยู่แดนสวรรค์หรือถิ่นนิพพานคือรออยู่หันกันผลบุญการุณเตียงมันจักตามตัวไปเจือบจวบพบถึงดวงวิญญาณก็ยังเคารพบุพเพร่วมสร้างเวียนมาทั้งชีวิตนี้บ่มีภัยเหมือนดาวคู่เดือนคู่เฮือนคู่ยาวอันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าข้าวผัวตายละข้าวผัวตายละก็ได้ก่อนถ้าปะผู้ใจบุญก่อนมาปรับปรุงห้องบ่ให้เสียงมันออกบ่ให้เสียงดังออกนอกก็จะจ้อยถึงวันอันนี้เสียงมันบ่เก็บเสียงทำบทหนึ่งมาอ่านเรื่องผู้สูงวัยดูแลสุขภาพสวัสดีตึงพี่ตึงน้องญาติมิตรเกี่ยวข้องเพื่อนพ้องใกล้ไก่ในโอกาสนี้ขอจี้จ่าไขเรื่องผู้สูงวัยตัวไปให้แจ้งสังขารธรรมบุญกรรมเติมแท่งย่อมจักแสดงให้หูมีการเปลี่ยนไปตามวัยทรงยุเหมือนกันจู้ผู้หญิงใจเป็นเรื่องน่าคิดชีวิตร่างกายอย่านิ่งดูได้จะใส่เกินแก้ควรจะใส่ใจเมื่อไว้ป้อแป้ให้มันดูแลกันไว้เข้าป่าอาหารข้าวหวานนั่นใช้ขอตั้นโปรดได้ระวังถ้าเฮานึกย้อนแต่ก่อนมาหลังยามมีกำลังขึงขังนุ่มแน่นกินได้ทุกอันสุขสันต์ยิ้มแป้นบ่มีบักแบนหลีกเว้นเพราะบางอย่างนั้นสำคัญนักหนาที่เคยกินมาลาสาบ่ได้
ของจอมของดองคุยต้องคุยไส้อาจจะเป็นภัยเดือดร้อนห้องเกยยาการห้าวหาญแอนฟ้อนปอชีวิตค่อนสูงวัยปัจจุบันนี้อย่ามีสงสัยวันคืนเปลี่ยนไปทำใจเฮ้อมั่นถ้ามุทาลุอายุจะสั้นอย่าได้ดึงดันอึดอัดควรหาเวลาเข้าวัดฝึกหัดจิตเฮ้อดีงามสิ่งใดบ่ฮู้เฮ้อมันถามแล้วพยายามติดตามผู้บอกว่าเรื่องใดถ้าใจเฮาสู้ก็จะฟื้นฟูเต็มร้อยนอกจากนั้นนะเอาอาใหญ่น้อยขอจ่าเล่าถ้อยตามมีออกกำลังกายยืดสายยืดเส้นตามหลักถูกต้องอนามัยวิธีการนั้นต้องทันสมัยมีความปลอดภัยตามวัยแก่เฒ่าพักผ่อนร่างกายผ่อนคลายอย่าเศร้าอย่าหลงมัวเมามืดมิดถ้าหากวันใดมีภัยชีวิตเริ่มผิดจากอันเกยมาเจ็บป่วยเล็กน้อยอย่าปล่อยลาสาพยาธิโลกาได้มาถูกต้องรีบแก้ไขใส่ใจปกป้องหาทางคุ้มครองอย่าช้าฟังลูกหลานสังขารอ่อนล้าอย่าได้สวกกล้าเงางอนหาว่าไงแล้วบ่ต้องมาสอนชีหิตแมงจรไผ่สอนมันเต้นถ้าเขาแนะนำจะทำเป็นเล่นแผงใจเย็นแต่ไซรีบปรึกษาหมออย่ารอเอาไว้เขาจะได้ใจหญิงโบราณว่าไว้จำได้สัดจริงว่าเพื่อหูคิงน้ำปิงปอแห้งว่าเพื่อหูคิงน้ำปิงปอแห้งบอกเอิ้นกันไปอย่าได้เสแสร้งอย่างแข็งแรงพึบพับสดชื่นแจ่มใสไผ่ยอมฮับคำนับตั้นผู้สูงวัยมีการคบค้าโอปาปาศัยบ่มีพิษภัยเล็ดในปิ้นป้อนไปทุกทิศโหนมีคนฮับต้อนบ่มีอาทรมุบมูเป็นตัวอย่างดีตามที่ได้หูเหมือนกำโบราณแปลงดีไว้ให้ลูกแปลงทุกไว้ให้หลานถึงเกิดเมื่อนานสังขารยังสู้อยู่ม่วนกินหวานลูกหลานปากันเชิดชูไขว้คบยกย่องนับถือยกมือเคารพอย่านบกราบไหว้วันตาอันนี้ก็เป็นคำข้าวที่พี่น้องท่านผู้ฟังได้ให้เกียรติส่งมาก็มาอ่านให้ฟังเป็นช่วงไปพี่น้องท่านผู้ฟังมีหลายบทที่ค้นหาล่ำได้เก่าต้องมาเก่าให้กรรมก่อนเรามาอ่านถ้ามาอ่านเหมือนละอ่อน หัดอ่านขอไก่ขอไข่นะก็จะเปิดเทปเก่าให้ฟังสักแป๊บหนึ่งเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังเพราะวันนี้เราอยู่ด้วยกันไปจนถึงปุ้นมาข้ามบ่เอาจนพี่น้องท่านผู้ฟังขี้ข้านฟังนะป้านปิดวิทยุเหี่ยหมดเมื่อได้ก็ย่างละนะวันนี้มีโอกาสเพราะว่าช่วงเช้าสถานีวิทยุติดภารกิจไปทำการถ่ายทอดแล้วก็ยกเลิกผู้ดำเนินรายการต่างๆก็หลวงก็นั่งเขียนหนังสืออยู่ในห้องรอนะนึกว่าวันนี้บ่ได้มาพบปะนะพอดีสถานีเพิ่นแจ้งมาเข้ารายการได้เลยเนอะไปจนถึงค่ำว่าไอ้ลูก ก็เลยได้มาพบปะพี่น้องท่านผู้ฟังตั้งแต่เช้า
มาจากไหนมาเดียวเนี่ยก็มีคนขอเพลงมาหลายเพลงเหมือนกันนะแต่ว่าพระหลวงมาจ้างเปิดพี่น้องท่านผู้ฟังมาจ้างเปิดปกติก็ไม่ได้ฟังเพลงสักเตือนะ ไม่ได้ฟังเพลงสักเตือมันหาเวลาก็บอกให้มีมากระโทรศัพท์เนี่ยบางวันไม่ได้พอเลยนะพี่น้องท่านฟังวันนี้ยังไม่ได้พอเลยนะว่าไปส่งอย่างมาจะได้ได้พ่องแต่เจ้าโทรให้แป๊บเดียวเสร็จภารกิจกับมาญาการต่อเนี่ยก็เร่งกำลังทำตะกุดจะแซ่แผ่นสติ๊กเกอร์แจกพี่น้องท่านผู้ฟังเครือข่ายสายญาติธรรมที่มาร่วมงานกฐินของวัดหลวงอ้อในวันอาทิตย์ที่6นะก็จะทำเป็นตะกุดแจกให้และในวันที่6นั้นได้รับการอนุเคราะห์เมตตาจากท่านผู้อำนวยการสถานีมาทำการถ่ายทอดพระหลวงจะตั้งต้นไว้ที่หน้าวิหารเด้อตั้งลุ่มตั้งเต็นท์พิธีจะบอกว่าต้นพระป่าต้นนี้ต้นกฐินสายเนี่ยหรือว่าต้นปัจจัยต้นเนี้ยเป็นต้นพิเศษที่เราจะได้มอบถวายท่านผู้อำนวยการท่านได้นำธนุบำรุงสถานีพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าท่านใดมาหอมนักน้อยก็จะแจกของสำรวยให้ไปหลวงจะอยู่แถวนั้นแหละ กฐินทานสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่1 เดือนข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสมิเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ขึ้น13 ค่ำเดือนยี่ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสมิเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันเวลามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัตินิ้วFM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดไฟและเผยแพร่ออนไลน์ไปทั่วก็ขอเชิญพี่น้องท่านผู้ฟังได้ร่วมเป็นเจ้าภาพโดยพร้อมเพรียงกันและก็ท่านใดที่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธากฐินสักสายหนึ่งต้นหนึ่งก็มาติดต่อที่ต่างวัดเลยและพระหลวงจะมีตะกุดเกี่ยวกับการค้าขายมอบให้1 ชุดพร้อมกับคำอธิบายของเปิ้นคนได้ตำราเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังก็มาได้เอามาแปะมาได้เอามาแต่งแต้มอย่างถ้าอย่างคนจากตำราก็จะเขียนกรอกลอกออกมามอบไปชุดหนึ่งเพื่อให้อยู่ดีมีสุขก็ต้องติดต่อที่พระหลวงคนเดียวนะเพราะว่าพระหลวงเป็นคนทำโดยบ่เอาอย่างสักอย่างพี่น้องท่านผู้ฟังเป็นการมอบเพื่อเป็นสินน้ำใจเป็นของชำร่วยให้กับท่านไปสำหรับปัจจัยที่ถวายนั้นเราได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ต้องหันที่พี่น้องท่านผู้ฟังตามกำลังเนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจเงี้ยที่เราหันกันเนี่ยก็ตามกำลังของท่านเพื่อมือวัดขาดกฐินเป็นการให้กำลังใจพระสงฆ์ของเจ้าที่ปฏิบัติศีลภาวนาอยู่กับวัดก็จะได้นำเอาปัจจัยส่วนนี้ไปพัฒนาวัดวาอันไหนที่มันสำรุดทรุดโทรมก็ไปแปลงไปนี่หรือว่าเก็บออมไว้นะทั้งวัดมีความปรารถนาแล้วก็ต้องการค่าได้ที่ดินนะพี่น้องท่านผู้ฟังซึ่งมันก็มีอยู่ที่ข้างวัดนั่นแหละอยู่ในขั้นเจรจาอยู่ถ้าเจรจาได้อย่างไรก็จะมาแจ้งประชาสัมพันธ์ขอช่วยกันสนับสนุนในกองบุญกองกุศลนี้
ก็มาฟังนิทานทำเรื่องหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังเป็นนิทานชาดกเกี่ยวกับเพื่อนการมีเพื่อนเนี่ยมันดีพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าเพื่อนเราเป็นคนซื่อสัตย์นะบักกดใส่กันมีความจริงใจต่อกันนะเหมือนกับคำกรบนหนึ่งว่ามีเพื่อนหนึ่งคนดีกว่าเพื่อนเป็นร้อยถ้าเป็นเพื่อนที่จริงใจต่อกันพึ่งป้าอาศัยปรึกษาหาเรื่องอย่างกันได้ในยามอับจนก็ให้การอนุเคราะห์ช่วยเหลือด้วยความจริงใจซึ่งกันและกันแต่ถ้าเรามีเพื่อนที่แบบจริงใจพี่น้องท่านผู้ฟังเพื่อนมันมีหลายลักษณะนะบางทีเป็นเพื่อนที่ถ้าได้กินข้าวมันอย่างดีแต่ดีว่ามาหาถึงวันเนี่ยถ้าเมื่อได้มั่มได้กินข้าวพ่อหามถึงหมานพ่อหาวตามพเรื่องมาถึงหมาที่มันมาเพราะมันไม่ได้กินข้าวเพื่อนอย่างเงี้ยพี่น้องท่านผู้ฟังจะไปคบบางทีเขามีปัญหาอย่างเขาปรึกษาเลยมันไปมันเอาเป็นเหล้าอ่ะ เอาเป็นเหล้าเพื่อนนี้จะไปใกล้นะมีนะพี่น้องท่านผู้ฟังจากประสบการณ์ของพ่อหลวงนะคบคนมานักถึงวันนี้มันเหลือไปสักคนเพราะมันมีความจริงใจต่อกันเขามีภัยดีกว่าพี่น้องท่านผู้ฟังมากันนิทานเรื่องนี้ในการครั้งหนึ่งมีชายสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่น้อยละเกิดมาก็หู้จักกันละอยู่บ้านเดียวกันเป็นเพื่อนกันนะทั้งสองคนนี่ชวนกันทำมาหากินต่างบ้านต่างเมืองคนหนึ่งเป็นลูกจ้างเศรษฐีแถมคนหนึ่งเป็นลูกจ้างพ่อค้าไอ้กดนี่เป็นลูกจ้างพ่อค้าชื่อว่าไอ้กด มันเป็นกดแถวกุยังอะตามชื่อมันนั่นอะกงตาจ้างพ่องกงสตางค์ปเลี้ยงพ่องเนี่ยแล้วแต่โอกาสมันจะให้อำนวยคนทั้งหลายเปิ้นถึงตั้งชื่อว่าไอ้กดนะจะไปเผลอถ้าเผลอมันเป็นว่าแมทห้องเปิ้นอ่ะ ยิบห้องเปิ้นซ่อนทำคนนี่ไปอยู่กับเศรษฐีไปอยู่กับพ่อเศรษฐีเปิ้นฮักเพราะว่ามันเป็นคนซื่อเปิ้นก็เลยใส่ชื่อว่าไอ้ซื่อเป็นคนที่มีอุปนิสัยซื่อสัตย์มีความขยันหมั่นเพียรอยู่ไปก็เกิดรักใคร่กับลูกสาวของพ่อเศรษฐีด้วยความใกล้ชิดพี่น้องท่านผู้ฟังท่านเศรษฐีก็พึงพอใจในตัวของพ่อชายคนนี้ซึ่งตั้งชื่อว่าเป็นไอ้ซื่อนะเพราะเป็นพ่อชายหนุ่มที่มีความขยันหมั่นเพียรนะมีความขยันหมั่นเพียรจะต้องมีความสามารถดูแลทรัพย์สมบัติของเขาได้แน่ในอนาคตเนี่ยเป็นมองคนมองเงี้ยพี่น้องท่านฟังนี่พอคนแล้วคิดไปถึงการไก่ว่าคนเนี้ยมันต้องดีไปหน้าเนาะวันหน้ามันจะพาครอบครัวของลูกเขามีความเจริญรุ่งเรืองอันนี้คนแต่ก่อนนะมันมาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลแล้วพี่น้องท่านผู้ฟังเพิ่นจะพอคนอย่างเงี้ยเมินตากว้างพ่อทางไก่ถ้าหากว่าคนเนี้ยมันจะดีนะก็ส่งเสริมมันนะไม่ใช่ได้กินกับคนใดว่าคนนั้นดีแล้วเมินตาพ่อไปไก่พี่น้องท่านผู้ฟังคิดกล้าใกล้ๆมาคิดไก่มาคิดถึงอนาคตวันหน้ามาคิดถึงคนอื่นๆเอาตัวเก่าได้กินว่าพอตัวเก่าได้กินก็อวด
อ้างว่าเป็นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เพราะมันได้กินกับเปิ้นตั้งเศรษฐีมาพิจารณาถึงคนว่าโอ้คนนี้เป็นคนดีแต่มองไปไกลว่ามันจะต้องรักษาสมบัติรักฐานว่าเป็นอย่างดีในอนาคตจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะเปรียบได้เหมือนคนยุคปัจจุบันเนี่ยรับตาว่า งูอยู่ว่ามันบัดดีได้กินกับมันก็ส่งเสริมมันอยู่เพราะว่าตัวเองได้กินกับมันนี่เป็นต้นต่อมามีวันหนึ่งนึกอยากจะลองใจให้ซื่อนะก็เลยถามว่าอยากจะได้ลูกสาวของข้าหรือไม่ถ้าเจ้าอยากได้จริงๆจงฝนก้อนหินให้เป็นเข็มให้ซื่อกันรับกรรมพี่น้องท่านผู้ฟังแล้วก็เตรียมมาก้อนหินหลายก้อนแล้วก็พยายามฝนพี่น้องท่านผู้ฟังฝนก้อนหินให้เป็นเข็มเหมือนท่านเศรษฐีว่านะฝ่ายเศรษฐีแอบห่อพฤติกรรมของไอ้ซื่ออยู่ตลอดหันว่าคนคนเนี้ยเป็นคนตั้งใจมีความพยายามและความตั้งใจจึงยกลูกสาวให้นะในที่สุดไอ้ซื่อก็ได้เป็นลูกเคยของพ่อเศรษฐีได้บริหารกิจการทุกอย่างแทนท่านเศรษฐีพี่น้องท่านผู้ฟังด้วยความซื่อสัตย์ทำให้กิจการการค้านั้นมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้นเลยคนเฮาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังถ้ามีความซื่อสัตย์เนี่ยอย่างก็ประสบความสำเร็จและก็ถาวรนะถาวรถ้าเขาบ่ซื่อพี่น้องท่านผู้ฟังเขาบ่ซื่อต่อตัวเก่าบ่ซื่อต่ออาชีพบ่ซื่อต่อกันต่อคณะต่อคนเนี่ยมันจะจมไปทิกเจริญได้มาเหมือนกระเดียวกับวอดกระเดียวกับปะกับความหายนะเพราะบาปบุญคุณโทษมันโตยเหมือนเงาตามตัวมากันนิทานเรื่องนี้มันมีความซื่อสัตย์มีความสัตย์มีความจริงมีความจริงใจต่อทุกคนมีความปรารถนาดีต่อทุกคนบอกว่าจะทำกิจการอย่างก็มีความมั่นคงมีความเจริญรุ่งเรืองส่วนเพื่อนนำคนนึงชื่อไอ้กดมันไปกล้าขายอันยังตั้งใดก็ไปกดไปโกงต้นกุฏิจนบ่มีไผพอหน้าเพราะว่ามันเป็นคนขี้โกงเริ่มหากินลำบากล่ะเป็นน้องท่านผู้ฟังเริ่มหากินลำบากเพราะไปไหนมันไปกดไปโกงเปิ้นมันเป็นคนวอกคนพาลล่ะไผเขาบ่ให้คบไปที่ไหนไผบ่ให้คบล่ะเพราะมันเป็นคนกดคนวอกไผบ่ให้คบนะแฮงเป็นน้องท่านผู้ฟังมีวันหนึ่งก็คิดนึกถึงไอ้ซื่อเป็นเพื่อนของตัวเก่านะได้ข่าวว่าตอนนี้ร่ำรวยเป็นลูกเคยของพ่อเศรษฐีเวลานี้เพื่อนมีบุญวาสนาก็เลยคิดว่าจะไปหาเพื่อนตามที่เคยสัญญากันไว้ว่าถ้าไผได้ดีและถ้าไผผู้ใดผู้หนึ่งตกทุกข์ได้ยากก็ให้ช่วยเหลือกันมันนึกขึ้นได้กับมาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆพี่น้องท่านผู้ฟังขาดหน้าปะตั้งหลังเนี่ยขาดตั้งหลังมาปะตั้งหน้าเสร็จแล้วก็เดินทางไปที่บ้านไอ้ซื่อพอ
อไอ้เสื้อหันเพื่อนเดินเข้าบ้านมาก็เข้าไปให้การต้อนรับสอบถามว่าเพื่อนเฮ้ยไปอยู่ที่ไหนตั้งใดอะไรอย่างมาลำบากอย่างนี้พอหรอแต่งตัวเสื้อเก่าเสื้อพุทธหนาบทั้งหน้าทั้งหลังไอ้กดก็บอกว่าโอ้ข้าก็ขายของนั่นน่ะแต่กล้าขายอย่างก็ขาดทุนวันนี้ไปกล้าขายก็ขาดทุนไป500 ตำลึงหมดตัวเลยประเดี๋ยวนี้ทำมาอย่างไม่ได้เลยเพราะมีทุนไฟไอ้ชื่อก็บอกเพื่อนว่าเพื่อนเฮ้ยเอาอีกก็แล้วกันเพื่อนเอาเงินจากข้าเนี่ยไปลงทุนก็แล้วกันจากนั้นก็บอกผู้เป็นสีภรรยาไปยิบเอาสตางค์มา500 ตำลึงยื่นให้เพื่อนไปลงทุนค้าขายพอไอ้กดได้เงินพี่น้องท่านผู้ฟังแทนที่จะนำไปลงทุนกลับเข้าบ่อนเล่นการพนันน่ะ กลับเข้าบ่อนเล่นการพนันเงิน500 ตำลึงเสียการพนันหมดพี่น้องท่านผู้ฟังเมื่อเงินหมดวันรุ่งขึ้นก็เดินทางไปยังบ้านไอ้ซื่อบอกไอ้ซื่อว่าเปิ้นเอ้ยข้ามีเงินทุนน้อยกล้าขายได้กำไร5 ตำลึงไฟไอ้ซื่อก็บอกว่าโอ้อันกายเนาะอันข้าจะให้เงิน1,000 ตำลึงเมื่อได้เงิน1,000 ตำลึงพี่น้องท่านผู้ฟังไอ้กดก็เดินทางออกจากบ้านของเพื่อนแทนที่จะนำเอาเงิน1,000 ตำลึงนั้นไปกล้าไปขายพี่น้องท่านผู้ฟังกลับเอาเข้าไปในบ่อนการพนันทำแล้วเพื่อจะเอาเงินเก่าคืน ไปเล่นการพนันจนเงินถึง1,000 ตำลึงหมดไม่เหลือสักเสี้ยวแล้วก็เดินทางไปหาบ้านเพื่อนทำไปหาเพื่อนไฟไอ้ซื้อกันนำเอาเงินให้ไอ้กดทำ2,000 ตำลึงพี่น้องท่านผู้ฟังส่วนไอ้กดเมื่อได้เงิน2,000 ตำลึงก็เป็นเล่นการพนันนั่นละพี่น้องท่านผู้ฟังเนี่ยมันพัฒนาตนเองมันจะวอกมันจะกดจะโกงเปิ้นติ๊กมันจึงวอกใส่เปิ้นติ๊กมันเหมือนการโบราณที่ว่าถ้ามันจะดีมันดีตั้งแต่ผ้าอ้อมปอกถ้าเชื่อมันจะวอกมันต้องวอกมาตั้งแต่น้อยมันต้องปรับพฤติกรรมสันดานมันต้องมาได้เป็นนอนตดฟังคนวอกคนสันดานถอยนี่นะพอหน้าตามันดีหมดบุคลิกท่าทางการพูดกันจางอย่างมันดีหมดแต่ทางในมันวอก การมาเก่าเป็นว่าเว้นมาฮือปอศอกเว้นอีวอกฮือปอวาเว้นคนป่าลาคนถอยคนวอกคนกดคนพานเนี่ยฮือไก่เป็นแสนโยชน์มันใกล้ซื้อใกล้ก้นเนี่ยพอมาได้เงิน2,000 ตำลึงก็ไปเล่นไพ่ละเล่นการพนันในบ่อนนั้นจนหมดเลยแถมรายวันต่อมาไอ้กดก็พริกขี้หนูมาตูบแล้วเอามาทามือขยี้สีหน้าสีตาแล้วก็ทำทีล่องห่มล่องให้สะอื้นไปหาเพื่อนเมื่อไอ้ชื่อหันเพื่อนร้องห่มร้องให้มาดังนั้นก็ปากถามว่าโอ้เพื่อนเป็นอะไรอย่างถึงร้องห่มร้องให้มานั่นก็ข้าไปกล้าจ้างนะกะไอ้หนูจุเพื่อน ข้าไปกล้าจ้างได้กำไรถึง5,000 ตำลึงเซลลงอันนั้นที่ข้าคุยเกวียนเดินทางมาอย่างบ้านเพื่อจะเอาเงินมาคืนให้เพื่อนแต่
ระหว่างทางนะปะน้ำท่วมน้ำป่าฝนมันตกหนักน้ำป่าไหลทุกทางมาเพื่อนตึงล้อตึงเกวียนนะกะตึงตัวหามข้านะตกน้ำมันเนี้ยสตางค์ถึง5,000 ตำลึงหายไปกับน้ำงมหาอะไรก็หมดปะให้ซื้อก็บอกโอ้เรื่องตะกี้บ่ได้ของอย่างนี้มันมีได้มีเสียมันเป็นธรรมดาจะไปเสียใจเลยเพื่อนจากนั้นไอ้ซื้อก็จวนไอ้กดเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาไปกล้าไปขายต่างเมืองด้วยกันเมื่อจวนกันและตกลงกันเรียบร้อยไอ้ซื้อก็ขอให้ไอ้กดช่วยขนเข้าของเสบียงอาหารตลอดถึงสินค้าที่จะนำไปขายต่างบ้านต่างเมืองลงในสำเปาสำหรับเข้าป่าอาหารไอ้ซื้อก็จัดสรรแบ่งเต้าๆกันและก็ให้รักษาของภัยของมันเมื่อจัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยลุงเจ้ากับปากันออกเดินทางพี่น้องท่านผู้ฟังตลอดระยะเวลาของการเดินทางไอ้กดก็กินอาหารส่วนของไอ้ซื่อบ่ยอมกินอาหารของตัวเก่าเข้าป่าอาหารของไอ้ซื่อจนหมดเวลาต่อมาไอ้ชื่อหิวก็มาขอกินอาหารของไอ้กดพ่องไอ้กดมันยอมให้กินพี่น้องท่านทุกคนและกล่าวว่าถ้าอยากจะกินจริงๆให้ควักเอาดวงตาออกลูกหนึ่งออกมาแลกกับข้าวปลาอาหารในขณะนั้นไอ้ซื่อทนต่อความหิวบ่ไหวพี่น้องท่านทุกฟังหิวจนไส้จะขาดและจะเป็นลมมือได้หน้ามืดเป็นกำจึงตัดสินใจยอมให้กดเอามีดควักแก้มตาของตัวออกไปข้างหนึ่งได้รับความเจ็บปวดไอ้สู้ก็ยอมอดทนและก็ท่องพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ตลอดเวลาต่อมาไอ้กดก็ควักเอาดวงตาของไอ้ซื่อออกทำข้างหนึ่งไอ้ซื่อก็ท่องพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ตลอดเวลานะตอนนี้ไอ้ซื่อตาบอดทั้งสองข้างนะขณะที่เรือสำเภาแล่นไปตามแม่น้ำกงกาไอ้กดก็ออกอุบายลอกไอ้ซื่อว่าข้าจะนำเรือสำเภาเข้าเทียบฝั่งบนต่างฝั่งแห่งนี้เต็มไปด้วยผลหมากรากไม้นะกำลังสุกน่ารับประทานเฮ้ยเพื่อนอยู่ที่นี่หรอตำเดียวข้าจะวนปิ้งมารับแต่จริงไอ้กดคิดจะหลอกเพื่อให้ซื่อนั้นขึ้นไปบนเกาะคิดว่าเสือจะต้องกัดกินไอ้ซื่อเป็นอาหารอย่างแน่นอนบนเกาะแห่งเนี้ยในบนเกาะพี่น้องท่านผู้ฟังมีเสือโคร่งอยู่2 ตัวอยู่หับใจพระฤาษีสอนเสือว่าถ้าพบปะกับคนผู้ใดที่พูดที่อู้ว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆตลอดเวลาให้ปาคนผู้นั้นมาหาข้าแต่ถ้าพบปะกับคนผู้ใดด่าพ่อด่าแม่ด่าฝนด่าลมก็ให้กินคนนั้นเห็นเลยไม่ต้องปามาปะ
ฝ่ายไอ้ซื่อพี่น้องท่านผู้ฟังโดนไอ้กดจูหัวก็มันนั่งบนตะฟังตาทั้งสองข้างบอดมืดมิดพ่อไอ้กดควักเอาแก่นตาเพิ่นออกไปแล้วพ่อยังตึงมาหันซักยังงมซ้อนๆอยู่บริเวณนั้นปากกระพั่มสวดอยู่ตลอดว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆน่ะตลอดเวลาเสือได้ยินพี่น้องท่านผู้ฟังก็จึงพาไปหาพระฤาษีพอพระฤาษีหันมาซื่อก็รู้ว่าคนคนนี้จะต้องเป็นคนมีบุญอย่างแน่นอนจึงหอบไปยังดอยถ้ำแห่งหนึ่งและก็เอาดวงตาทิพย์มาใส่เหือซื่อทั้งสองข้างหลังจากนั้นดวงตาของไอ้ซื่อก็มองหันทั้งสองข้างนึกอยากจะหันอะไรยังพออะไรยังก็หันสิ่งนั้นนึกถึงเมียก็หันหน้าเมียละเนี่ยกำลังตักน้ำพอไปยังเมืองหนึ่งก็หันให้กดอยู่ในตลาดกำลังซื้อเข้าสู้ของแล้วก็เอามาใส่ในเรือสำเภาและก็มีเงินจากขายสินค้านักหนาป้าป้านเป็นปกเป็นห่อในวันต่อมาไอ้กดก็เดินทางกลับไปนอนท่านผู้ฟังแล้วก็มาจอดเรือสำเภาที่ฝั่งที่ตนเองหลอกเพื่อซื้อขึ้นไปนะแล้วก็แซงตะโกนห้องแต่จริงในใจนึกแล้วว่าไอ้ซื้อนะมันต้องโดนเสือกินไปเรียบร้อยละแต่งห้องไปอย่างนั้นฝ่ายซื้อเมื่อได้ยินเสียงเปื่อนห้องพี่น้องท่านผู้ฟังก็ดีใจคิดว่าเพื่อนของตนเองมารับละคิดว่าเพื่อนของตนเองนะโอ้มันมีความจริงใจแท้ขาปิ๊กมันก็แวะมาห้ามเฮาจึงวิ่งออกมาหาพี่น้องท่านผู้ฟังฟังมาหาเพื่อนพอไอ้กดหันก็แปลกใจว่าแทนที่เพื่อนเขาจะต้องตายทุกเสือกินไปแล้วเป็นจะได้ถึงยังบัดตายตัวรับปลายปอมีตาอะไรไหมคือซึ่งเขาควักขว้างไปแล้วตอนนี้มีตาหันทุกอย่างวิ่งมาหาเขาก็เลยเอิ้นถามว่าไอ้เพื่อนเป็นจะได้ถึงว่าพ่อหันเพราะตาของเพื่อนนั้นมีแล้วไอ้ซื่อกันเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเมื่อไอ้กดได้ยินเพื่อนเล่าให้ฟังพี่น้องท่านฟังกันนึกอยากจะได้ตาทิพย์จึงอ้อนวอนขอร้องให้ไอ้ซื่อนะควักเอาดวงตาของตนเองออกถึงสองข้างเอามีดจิ้มเข้าไปที่ตาพี่น้องท่านฟังถึงสองข้างไอ้กดก็ด่าฟ้าด่าดินด่าฝนด่าลมด่าคำหยาบคล้ายๆแหละพี่น้องท่านผู้ฟังเมื่อเสือถึงสองตัวได้ยินก็กระโดดเขาจับไอ้กดกัดกระชากลากถูซีกเนื้อกินเป็นยังเป็นอาหารยังอร่อยไอ้กดถูกเสือกินตายอยู่ที่หั่นพี่น้องท่านผู้ฟังฝ่ายไอ้ซื่อซึ่งหากเหตุการณ์ทุกอย่างก็รีบนำเรือสำเภาแล่นหนีออกไปเพื่อกลับบ้านกลับเมืองของตัวเก่าไผผู้ใดทำกรรมใดย่อมได้รับกรรมอันนั้นอันนี้เป็นนิทานชาดกที่สอนให้คนเอาว่าเนี่ยอย่างใดจะได้อย่างนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังเนี่ยอย่างใดจะได้อย่างนั้นพอดีมันมีเทป
เทปเสียงพี่น้องท่านผู้ฟังของคนคนหนึ่งปัญหาส่งมาเดี๋ยวจะลองเปิดสักหน่อยครับปันส่งมาให้เอาใจคนสูงไว้เนาะเอาจะว่าคนเท่าจะโคตรทำมั้ง เอาลบบอกว่าคนเท่าละคนสูงไว้วันเถอะบางทีนะพี่น้องท่านผู้ฟังเปิ้นก็จมกันเรื่องคนสูงไว้นะโอ้เขาสายย้อมผมมาจนดำมิกนายเนาะก็ย้อมลุงว่ะ อันนี้เป็นว่าจะได้พ้นเลยนะอ๋อนี่มีว่าอย่างอันนี้ว่าจะได้อันนี้มีเสียงอันนี้เป็นคนส่งไว้เพิ่นส่งมาให้การมาอ่านให้ฟังเนาะเอามาเปิดให้ฟังสักหน่อยหนึ่งอันนี้มีเสียงต้องขอสมาภัยทั้งนั้นขณะนี้พี่น้องท่านผู้ฟังก็กำลังรับฟังรายการสาระสปะจากสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมเคลื่อนเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จากวัดไผ่หินวัดไผ่หินตั้งอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และก็ได้รับการอนุเคราะห์เมตตาจากท่านผู้อำนวยการทั้ง4สถานีได้ให้การอนุเคราะห์เมตตานำเอาเสียงรายการนี้เผยแพร่สู่พี่น้องท่านผู้ฟังทางสถานีหนึ่งสถานีวิทยุล้านนาจังใหม่และก็สถานีวิทยุเคลื่อนพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 วัดหลวงป่าแดงมหาวิหารสถานีวิทยุ FM 98.75 ขึ้นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองซักตำบลขวงเปาอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม 106.25 วัดบุพารามอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่โดยท่านผู้อำนวยการสถานีได้ให้การอนุเคราะห์เมตตานำเอาเสียงรายการนี้เผยแผ่สู่กฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานับศีลนับบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสมิทเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ขึ้น13 ค่ำเดือนยี่ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสมิทเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันเวลาด้านมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็มาฟังข่าวเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องท่านผู้ฟังตะกี้นั้นตอนเข้ารายการมันเป็นเทปเก่าอันนี้มาจอยฟังสดเพื่อจะได้สตางค์สัก20 บาท วันนี้เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่เวลาแต่เช้าละมันมาแล้วนะมาจนถึงเวลาเนี้ยแล้วก็ไปจนถึงพุ่น6 โมงว่าพี่น้องท่านผู้ฟังไปจนถึงเวลาที่เปิ้นจะเคารพธงชาติเนื่องจากว่าสถานีไปภารกิจถ่ายทอดแล้วก็ถ่ายทอดเปิ้นแล้วก่อนเวลาแล้วก็รายการอื่น
เป็นก็ยกเลิกไปหมดอ่ะในวันเนี้ยส้มก็เลยหล่นมาตั้งพ่อหลวงเนี่ยก็มาพบปะพี่น้องท่านผู้ฟังเอาจนมันก่ายเนาะจนพี่น้องท่านผู้ฟังก่ายกูถึงฟังโยหัตถาฝ่ามือ10 นิ้วเพิ่นต่างวางคิ้วไก่เก้าเกษาขอคมกราบนบองค์กษัตริย์พระจอมราชามหาราชเจ้าพระราชประสงค์ขององค์จอมเงาทรงคิดแบ่งเบาพี่น้องพระองค์ค้นหาปัญหาปากต้องเพื่ออยู่ถูกต้องพอดีรายได้เฮาน้อยค่อยอดขันตีใจจ่ายพอดีบอกมีอยากกันหูจักถนอมอดออมใจก็บ่มีวันจักทุกข์ตามพระประสงค์ขององค์ประมุขตานตัดสอนให้เฮาฟังอย่าไปฟุ้งเฟ้อเกินหวังเลี้ยงชีพชีวังปลูกฝังเลี้ยงใสก็จากมีกินพอเพียงอยู่ได้บ่เปลืองเงินไปจ่ายซื้อจีนป่าพุทธจาคาบมือก็ลดหย่อนฮือพอควรปลูกผักปลูกไม้ไว้ในให้สวนพร้อมกับจักจวนพี่น้องเจ้าบ้านจะได้แก้ขาดประหยัดหลายด้านถือเอาเป็นงานเสริมกล้ามผ้านุ่งขวาใบอันใดแปลงล้ำบ่จำเป็นต้องไปเอาซื้อมานุ่งใจมอกใจได้กับเขาเฮาก็เอามอกเอาใจได้บ่ต้องเดือดไผคนใดเหนือใต้หมู่มีเงินไทยหลายล้านเฮาอยู่พอเพียงบ่มีเกียรติค้านบ่เข้าขั้นท่านลำเค็นจักโจกจ่ายซื้อเฮอเลือกจำเป็นแปลงใจเย็นก้อยเป็นก้อยสร้างอย่าลับตาฝืนจงมืนตากว้างจังหันแนวทางลงเดิงบางคนเดือดร้อนเป็นคนบ่มั่นขยันคิดแต่ตื่นบางคนก็มีเงินเล็กน้อยเหินตัวเขาเปิ้นเอาตัวเอาบ่คิดที่แจ้งเพื่อมาวูกิงกระเป๋าพอแห้งเฮามีกะแห้งเล็กน้อยถ้าเฮาเล็งหันรายวัน200มันถึงบ่น้อยพอเพียงจีนเฮาบ่นักอย่าฟักหลายเคียงเอาหมอกพอเพียงเลี้ยงครอบครัวใดจากแต่งข้าวสารมากับวอนไว้กับพี่น้องไทยทั่วทิศช่วยแก้ปัญหาช่วยกันมาคนคิดชีวิตต่อสู้วันจ้างขายจ้างก็ได้มาแบ่งปันเป็นส่วนเป็นอันมันก็อยู่ได้ก็จากพอเพียงเลี้ยงต้องปากใช้ปลูกสวนขั้วไปพร้อมพัก
บะทั่วบะแตงบะแฟงบะฟักปลูกต่างหัวบ้านเลี้ยงใหญ่เรือกินเรือใจนำเอาไปขายจากเสริมเป็นหลายจนเจือในบ้านถึงเศรษฐกิจวิกฤตตายด้านคงบัดยาวนานยืดเยื้อเฮาต้องทำใจทนไปกู้เจื้อตามโอกาสเอื้ออำนวยประหยัดเข้าไว้จังใดไปสวยถึงบะล่ำรวยกาหมอกอยู่ใดกะหมอกอยู่ใดเศรษฐกิจพอเพียงเสียงบัดนี้ตากซ้ำบัดนี้ด้วยทำพี่น้องท่านทุกฟังพอไปหลง ว่าแห้งก็ไปได้ห้องนี่มันไปเก็บเสียงกำลังรอคนใจดีมาช่วยเปลี่ยนกระจกให้ก่อนยอหัตถาวันตาวางคิ้วขอเอามือ10 นิ้วต่างหลอกบุผายังพระรัตนะแก้ว3 ตาอาหังวันตาคาละวะเจ้ายังสิ่ง3 องค์อันเป็นเก้าเงาศาสนาเราพุทธะเป็นยอดสูงสุดที่สักการะเราสากับไหวปูจาตัวข้าม่อนน้อยจักแต่งก่อนจาขอกิตนาเป็นกำข้าวซ้อยติดตามปัญญาศึกษามาน้อยช่วยกันลุมลาหลากจักสถานีวิทยุวัดไฟหินเจิญจวนบอกตักฮื้อแป่งข้าวซ้อยล้านนาจุดหมายมุ่งนั้นไข่ฮื้อก่อนจ๋าของแต่เดิมมาโบราณก่อนกี้ช่วยกันส่งเสริมหมู่เฮาถิ่นนี่รักษาปาทีหัวฟักของเก้าล้านนาเฮามีมากนักหลายเยื่องข้อของดีคนสมัยนี้ล่าขว้างทุ่มหนีปล่อยฮื้อของดีสูญดินบ่มหญ้าบ่ใจว่าแปลงแซงกำปักก้าลองคิดไปมาพอจันของเก่าโบราณเขามีอยู่นั้นล้วนเป็นก้าอันของแปลงเอาแก้วขี้ยามาใส่หัวแหวนแก้วคอสีแดงซุกไว้บ่มผ้าเชิญชวนเจ้าล้านนาพี่น้องเจ้าข้าช่วยกันลุมลาเพิกฟื้นยังวรรณกรรมเมืองเหนือเก่าปื้นกะลงกาบซ้อยก่อนสอถ้าเอาเจ้าข้าช่วยกันลุมลาพลิกฟื้นยังวรรณกรรมเมืองเหนือเฮาเก่าปื้นกะลงซ้อยข้าวก่อนสอถ้าหมู่เฮาบ่ช่วยกันฟื้นจักมีไผหนอจักมายกยอลานนาหมู่เจ้าวรรณกรรมของเดิมเก้าเงาหลายชั่วคนเฮาก่อนนี้คติกรรมสอนหลายอันปันจันมีอยู่หั่นเพียงพอเดิมอ่อนก่อนนั้นไผเป็นลักต่ออบรมใจคอลานนาแขวนกว้างปู่ย่าตายายอบรมเสริมสร้างสืบตามตัวมาเลือดเนื้อครูบาอาจารย์อบรมฟักเฟื้อด้านโขงเขตแก้วอารามคนเดิมก่อนนั้นปฏิบัติตามท้องถิ่นไทยงามสุขบานทั่วล่าหมู่แก๊งของโจรคนพานหยาบกล้าถึงจะมีกาก็มีน้อยวัฒนธรรมเป็นกันเรียบร้อยสงบอยู่ด้วยศีลธรรมมีหิริละอายเวรกรรมโอตปะธรรมบาปกรรมสะดุ้งสมัยนี้เฮาควรเก่าย่านยุ่งวัฒนธรรมทอดละหนังสือพื้นเมืองปากันนายจะ
ละทอดไว้วางไปพระเน้นอยู่วัดท่าบสนใจของล้านนาไทยจักศูนย์ป้าจ้อยเมินบันนานควายแถมสักน้อยจักบ่มีคนอ่านหูอักษรพื้นเมืองจักเก็บยัดยูเก็บใส่ตู้เสียกาข้าเจ้าขอน้อมย่อมือไหว้สาขออาราธนาครูบาอาจารย์เจ้าที่เป็นสมภารอธิการเก้าเงาช่วยกันยอยงยืนยัดบังคับกาเกณฑ์เด็กเน้นในวัดของท่านเจ้าไผ่มันเฮือเฮียนอ่านหูจุผู้เหมือนกันถ้ายังอ่านทำเพื่อนเมืองบ่ได้บ่ยอมเฮือบวชแต่ใส่ตัวล้านนาไทยจุวัดไข่เฮือเป็นผลดีงามแม่นตัดอาศัยเนื่องด้วยศรัทธาเมื่อไปสู่วัดนอกในพรรษาช่วยเสริมสร้างศรัทธาพระเน้นเถนน้อยเป็นกำลังใจฮือใส่เป่งป้อยเหมือนเมื่อช่วยกันประคองจุคนจุด้านวัดวรรณคดีมีอยู่หลายด้านไผสำนานใดช่วยยกของเก้าของดีจักเก็บซ่อนปกมาสุดเสี่ยงเสียดายพ่อแม่พี่น้องลานนาทั้งหลายฟังคำบรรยายเป็นกรข้าวซ้อยหลอนห้าพิษผวนขบวนใหญ่น้อยบ่พอจำนานแกว่นนักหากบ่ต้องตามในสันทลักษณ์สัมพัทธ์บ่ต้องกำใดขอต้านผวนขบวนใหญ่น้อยผู้หูช่วยจี้แก้ไขโปรดฮื้ออาภัยในตัวม่อนค่าความสุขจำเริญจุงมีตัวหน้าฝูงเจ้าล้านนาญาติมิตรแก้ววงสายสหายเพื่อนป้องเฮยอยู่มั่นตีคาขอป่งวางลงเต้าอี้ก่อนและนายเฮยทำข้าวนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังก็เป็นข้าวจากสังกำแปงไผ่หมูวันนี่นะก่อนกำจ่าอัฐาแลกเก้าจักห้ามคนเท่าสี่จำพวกตัวกันเปิ้นเขียนบอกไว้ป้องอุ้ยในหันเก็บมาลำพันเป็นสารข้าวซ้อยหนึ่งคือเท่าแห้งสองคือเท่ากาสามคือเท่าป่าลาหมาเห่าสุดบ้านคุกเข่าเท่าดีนับเป็นสี่ท่านนักปราชญ์โบราณว่าไว้เท่าแห้งนั่นเหยขี้กะแต่ไสหันแก่ปุ่มไส้พุทธจาหูข่าวจีนที่ไหนไปหาเรื่องวัดเรื่องว้าบ่สนใจเข้าได้กินกับไผ่ในใจคนเท่าก็อวดชมเชยบัญญังสู้หัวลืมบันม้อยมั่งหันแก่ลาบลูกควรไหน เท่ากานั้นไซบ่ใจไผ่ไหนเป็นเท่าจันไรหุ่มป่าบวกห้วยหู้ข้าวป่าไหนต้องไปร่วมด้วยกินตัวทำตัวสปะซุ่มซ่อนแห่จำกรรมฐานะเป็นที่จังปาไปเหมือนนกเฝ้าน้ำมาห้างลากไก่หลังเป็นขี้ไข่มนเหมือนควายน้อยเรื่องวัดเรื่องวาบ่ปาใจห้วยเขาเกิดมาดำมืดมิดส่วนเท่าปานลาเป็นเท่าน้ำปิดเต้าใดเต้ากันได้กินตึงวันสอบใจคนเท่าข้าวมีไหนสุราน้ำเหล้าไหลตัวไปจูบะค้านกันเมาเหล้ามาพอเหือหัวล้านเหมือนน้ำห้วยยามหนองหันสาวทำยิ้มตามนตามมองเตียวต่ำกลางกองหมาเห่าตัวก้นหมาเห่าตัวก้น กฐินทานคือสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานับศีลนับบุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอด
กฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสมิเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ขึ้น13 ค่ำเดือนยี่ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสมิเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกัน เวลาด้านมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติความพูดสัจ ฝนเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันจะมาก่อนเปิ้นคือไอแคกแคก ในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าไผไอนี่ไม่ได้นะลองไปกลางหมู่กลางลายลองไอครับโอ้ขอต้องเลยเพราะหน้าเป็นหมู่มาลังโควิดเถอะค่ะมาลังไวรัสค่ะเนี่ยไผไปห้ามฝนไม่ได้เนอะถ้าเอาห้ามฝนเราขจัดไปอาบน้ำสาหัวเนี่ยมันก็จะป้นไปอันนี้ก็มาเล่าโอ้สู่กันฟังมาเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องท่านได้ฟังสถานีวิทยุวัดไฟเอ็นเป็นของพี่น้องคนฟังทุกท่านเป็นเจ้าของเราจะต้องช่วยกันทนุบำรุงเลิกพี่น้องท่านได้ฟังมีการตอบเข้าไปมีอย่างท่านไปที่ธนาคารบริจาคตั้งใดก็ได้ไปบอกให้เจ้าหน้าที่เปิดขอโอนสตางค์ให้แม่คำเตอร์เอาเข้าหมายเลขคันนี้นะ4712274 ธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนสุเทพท่านจะไปธนาคารไหนก็ได้หมดไปน้องท่านหรอกฟังแต่ถ้าต่างธนาคารไม่เสียค่าธรรมเนียมนะเสียค่าธรรมเนียมนี่ก็ช่วยกันพี่น้องท่านได้ฟังเราจะได้ฟังได้อยู่ด้วยกันไปเมินฟังเสียงมันก็ชัดเจนเพราะอย่างสถานีมันดีสถานีนั้นเปิดวันค่ำคืนหุ่งพี่น้องท่านได้ฟังไม่ต้องมีการทนุบำรุงดูแลเรียกว่าซ่อมบำรุงตลอดมาเข้าเครื่องของบุหลวงเนี่ยใช้มาหลายปีพี่น้องท่านได้ฟังโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ไวรัสมานี่ไม่ได้ไปสถานีไม่ได้ไปวัดไฟเห็นเลยช่วงเทศพรรษาเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยมาถึงวันเนี้ยพอออกพรรษานะก็ไม่ได้ไปเพราะอย่างเพราะไวรัสเนี่ยก็จะจัดอยู่ที่ห้องของตัวเก่ากับเมื่อไทยได้เปลี่ยนเครื่องห้องมันดังอ้อนั่นสายไฟพี่น้องท่านฟังรวมก็ไม่ได้นะต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดมันต้องกระชับเพราะนั้นสถานีวิทยุของวัดไฟนั้นเป็นของพี่น้องคนฟังทุกท่านเป็นเจ้าของกันเอาไว้ต้องช่วยกันคนละเล็กละน้อยเนอะช่วยกันทนุบำรุงท่านไม่ต้องไปที่วัดก็ได้ไปที่ธนาคารไหนได้หมดไปบอกเพิ่นว่าขอโอนสตางค์ให้แม่คำเตอะเพิ่นจะเอาไปทนุบำรุงสถานีชื่อบัญชีเพิ่นว่าสคศลา2ตัวแล้วก็วอแหวนจุดนี่นะ หรือมันก็บอกเลขเพิ่นเลยถ้าบอกเลขเพิ่นแล้วมันจะปรากฏในจอของเพิ่นนั่นจะบอกคำรอบหนึ่งจด4712274 ธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนสุเทพบอกให้ปั้นจำได้ขึ้นจอนะนี่ก็แจ้งประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปแม่เนอะถ้าจะจดก็จดใส่ปฏิทินนะมันต้องหมายถ้าจดใส่กระดาษน้อยๆจำเสื้อก็เดี๋ยวหายแซบ อันนี้ก็มาบอกมาเล่าสู่กันฟังก็จะพยายามเนอะพี่น้องท่านฟังพยายามมาพบปะถ้าประจำเป็นแต่ถึงมาขาดก็กล้าไว้อยู่ด้วยกันไปเอาจนพี่น้องท่านดูฟังใกล้นะกูใกล้ กูถึงฟัง มาค้นปะกรรมเก่าเป็นว่าเข้าดอบัดเต้า
นกเขาบักขันบีบแกบเอามันบีบแกบเอาน้ำมันเนี่ยหันท่าจักบ่ได้ถ้าเปิ้นทูลหัวพระเจ้าตัวนี้บอกไว้หนีจากไฟไปต่ำก้อยมันจะเป็นก้อยดีกาเหมือนดังเต้งไข่มดตกลงวางป่านะเต้งไข่มดตกลงวางป่ามันต้องมาเหลือป่ากินมดมอดกินไม้ดวงบุญขอนกินนอนบอนไซจะแก้ได้สันใดยากล้ำเนาะ อันนี้คนโบราณเป็นกล่าวไว้ก็คนเฒ่าคนแก่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เพิ่นฮู้เพิ่นเขียนไว้ส่งมาให้มาเอามาอ่านสนองศรัทธาเพิ่นนะการทำกันนี่พี่น้องท่านผู้ฟังอันนี้เป็นต้นนานน่าจะอยู่ทางจังไห้บ่นี่เพิ่นเขียนไว้มันบอกว่าใจ3 โบสถ์นั้นหนาบดีเอามาเป็นมิตรชิดใกล้ยิง3 ผัวแถมไว้ใจมาได้เก่งใจมันยาสารพัดเจ้าอาวาสนั้นหนาถ้าผ่านมา3 วัดซื่อสัตย์มีน้อยเต็มทีเป็นคนใจฮ้อนขาดธรรมะขันติเอาได้บดีเอาดีบได้ อันนี้สนองศรัทธาเพิ่นพี่น้องท่านฟ้องต้องเขียนมันละแล้วบ่ลองไปเก็บบ้านไหนหมูน่าจะเกยมาอ่านละแล้วก็เก็บไว้นะเก็บไว้ป้าก็ถามมาว่าข้าวอีป้อไม่ไหนข้าวอีป้อไม่ไหนครับข้าวของแม่วิจันดีเนี่ยข้าวให้แม่ไม่ไหนฮะข้าวให้แม่ไม่ไหนฮะพี่น้องท่านไปฟังหลายผู้หลายท่านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้กันนัดกันว่าจะเชิญท่านที่จะจ้อยมาจ้อยเนาะกับปรากฏว่าไม่หม่อมหมีพี่น้องท่านหรือฟังไม่มันหม่อมหมีข้อความเสียงเข้าเดี๋ยวถ้าตามสารนี้เปิดได้ก็เปิดไปมันน่าจะมาเมินเขาค่ะถ้าเปิดก็ย่างอู้ วันนี้เตรียมข้าวไว้เหมือนกันก็เดี๋ยวจะหาไม้มาเป็นน้องตาดูฟังซื้อเครื่องมาละซ้ำใจบัดจ้างครับมาแล้วก็สายมันละมามีมาคนละรุ่นมีข้อความเสียงเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังนี่เป็นข้อความเสียงอย่างพวกนั้นนะตาสมัครดีนะข้อความเสียงกฐินของวัดหลวงอ้อกันเดียวเนาะกันเดียวจะเปิดให้ฟังจะฟังข้าวก่อนเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังไผ่แค่ฟังข้าวพ้องยกมือขึ้นโลอย่างมันหัน หันอยู่เนอะบางคนนอนละเปิดวิทยุไว้ข้างหูจะไปเปิดดังเลยแม่เนอะเวลาเขาว่าอย่างออกไปเนี่ยคนทางนอกเป็นได้ยินเป็นหนวกหูแต่เป็นแค่รับแม่สมาเปิดวิทยุดังเนี่ยรับก็ไม่ได้เนาะมาฟังจ้อยสบทก่อนโยหัตถาฟามุสิบขึ้นต่างวางกิ้วไก่เก้าเกษาขอบกลมกาบนบองค์กษัตริย์ตาพระจอมราชามหาราชเจ้าพระราชประสงค์ขององค์จอมเงาทรงคิดแบ่งเบาพี่น้อง
พระองค์โคนหาปัญหาปากท้องคืออยู่ถูกต้องพอดีรายได้เฮาน้อยก้อยอดขันตีใจจ่ายพอดีบ่มีอยากกันหูจักถนอมอดออมใจใจก็บ่มีวันจะตุกตามพระประสงค์ขององค์ประมุขตานตัดสอนให้เฮาฟังอย่าไปฟุ้งเฟ้อเหิมเกินหวังเลี้ยงชีพจีวังปลูกฝังเลี้ยงใสก็จะมีกินพอเพียงอยู่ได้บ่เปลืองเงินไปจ่ายซื้อจิ้มป่าพุทธจาคาบมือก็ลดหย่อนหือพอควรปลูกผักปลูกไม้ไว้ในให้สวนพร้อมกับจักจวนพี่น้องชาวบ้านจะได้แก้ขาดประหยัดหลายน้ำถือเอาเป็นงานเสริมกำผ้านุ่งคัวใบอันใดแปลงล้ำบ่จำเป็นต้องไปเอาซื้อมานุ่งใจมอบใจใดกับเขาเฮาก็เลือกเอามอบเอาใจใดบ่ต้องเขือกไผ่คนใดเหนือไปหมู่มีเงินไทยหลายล้านเฮาอยู่พอดีบ่มีเกียรติค้านบ่เข้าขั้นทานลำเค็มจักจกใจซื้อเลือกจำเป็นแปลงใจเย็นก้อยเป็นก้อยสร้างอย่าลับตาฝืนจงมืนตากว้างจังหันแนวทางลงลึงบางคนเดือดร้อนเป็นคนบ่มันขยันคิดแต่ตื่นบางคนก็มีเงินเล็กน้อยเหินตัวเขาเปิ้นเอาตัวเอาบอกคึดที่แจ้งเพื่อมาหูคิงกระเป๋าปอแห้งเฮามีกะแห้งเล็กน้อยถ้าเฮาเล็งหันรายวัน200มันถึงบ่น้อยพอเพียงจินเฮาบ่นับอย่าฟอดลายเฮียงเฮาบ่พอเพียงเลี้ยงครอบครัวได้จะแต่งข้าวสารมากะมอนไว้กับพี่น้องไทยทั่วทิศช่วยแก้ปัญหาช่วยกันมาคนคิดชีวิตต่อสู้วันจ้างขายจ้างกาได้มาแบ่งปันเป็นส่วนเป็นอันมันก็อยู่ได้ก็ผ่านไปพี่น้องท่านผู้ฟังนี่เป็นจ้อยของแม่ฉันรักทรัพย์ลำปางเนาะเมินมาละมาเลยปะเปิ้นหลายปีแล้วพี่น้องท่านผู้ฟังก็มีกรรมตำนานของพ่อเฒ่านี่จังไห้เหมือนกันเพิ่งส่งมาเมินดูมันเคยอ่านไปหลายเตื้อแต่เพิ่งก็โทรถามมาหลายเตื้อว่าอันที่พ่อเขียนส่งมามีไหนเหรอเนาะเวลาเราอ่านไม่ได้จะบอกฟังเนาะพอมาค้นปาตะกี้เนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังเป็นคำตำนานจากการบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่เพิ่นบอกว่าบัดแต่งลายจะขึ้นกลางจ้างจะมาเล่นกีฬาปูป่าจะติดคุกคนทุกคนจนจะล่ำจะรวยค
คนขายหวยใต้ดินจะขายได้สบายสบายงัวควายจะได้ขี่รถคนไล่คนกดจะเต็มบ้านเต็มเมืองเหล้าจะเปลืองเหลือเข้าสุกคนเฒ่าจะตุกเพราะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็อาจารย์แก่วัดจะเมาเหล้าพระสงฆ์องค์เจ้าจะปวดหัวบ่ใครมีไผไหนมาบวชอยู่วัดแผ่นดินจักเลี่ยนเพียงเหมือนหน้ากล่องโคกมองจะล้างนกยางจะได้ออกหากินไก่คนไทยจักได้หัดอู้ภาษาฝรั่งแลกจ้างจักได้นอนบนหลังคาหมูหมาจักมีนักมีหลายคนจักคิดฆ่าตัวตายมีนักแลเสือลายพาดกรจะนอนบ้านสาวจะเอี่ยวหาเบาคนทำอาชีพขายข้าวจะรุ่งเรืองคนนุ่งห่มผ้าเหลืองจักเหลือน้อยคนหญิงใจจักซับมึกลายเต็มตัวของกินบ่ต้องทำฝนตกหำก็บ่เปียกควายเผือกจักมามีหื้อหันรอนลูกหลานจักออกซาห้าจักลงกินแผ่นดินบ่ใครมีคนเตียวไตคนแก่คนใหญ่จักได้นอนลุ่มคนหนุ่มจักได้นอนบนคนซึ่งจะเมาแยกการน้อยหนานจักหนีเข้าป่าลูกหลานจักเหลือกำพ่อแม่หินแห่จักได้ยองบนหัวแหวนคนต่างแดนจักมาอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองคนจักแย่เพราะกินเหล้าคนเฒ่าเพราะเกิดเมินดงเหิงบ่มีไผหูจักพืชพักจักได้อยู่ในมุ้งเปียดบุงจักบ่มีไผหาบคนใจบาปจักรุ่งเรืองคนตั้งหลายตัวบ้านตัวเมืองจักมีหูติบตาติบพริกแห้งพริกหลวงจะบ่เผ็ดเฮ็ดจักออกตามร้านค้าจ้างมาจะบ่ได้แยกการคนพิการจะได้เป็นเจ้าคนพอคนเฝ้าจะได้เป็นขี้ข้าฝนฟ้าบ่ตกต้องตามฤดูกาลครูเป็นผัวเมียเป็นลูกศิษย์คนผิดจะอยู่เหนือกฎหมายร่างกายจะอ่อนเปี้ยมามีแหงคนตั้งหลายจังได้จิกินมะแขวงมะเขือ ได้สิกินมะแขวงมะเขือเกลือจังหายเกมก่อนจักสิ้นสุด2,500 กว่าวาษาโลกาจะวินาศถ้ามันผ่าน2,565หรือผ่าน2,500นี่ไปเป็น600เนาะ โลกาจะวินาศอันนี้เป็นกรรมมาเก่าเป็นตำนานมาเก่าพี่น้องท่านผู้ฟังเพิ่นบอกมาว่าเพิ่นได้พบปะตำนานมาเก่าจากนายแทงอย่างหมดเพิ่นก็
ล่างลาเขียนส่งมาให้มาดูก็อ่านหลายเตือนนะมันจำไปได้ถ้ามาแต่งลายขึ้นสร้างนี่นักแกนะพี่น้องต้านตัวฟังก็มาแต่งลายมากหน่วยเต้าบัดเต้าบัดเป้านี่ลูกมันจะขึ้นสร้างอ่ะ อันจ้างจะมาเล่นกีฬานี่มีละหันละมาเตะบอลปูปลาจะติดคุกนี่จ้ะคนทุกจะล่ำจะรวยวะมันเหมือนนิทานเรื่องหนึ่งพี่น้องท่านฟังบอกนั่นไปดูเมื่อมาว่ามันนี่จะตุกเท่าตายจะตุกขนาดว่าแสนสาหัสพอไปดูเมื่อมาปั๊บนี่มันก็เล่งทำงานถึงเมื่อวันเมื่อคืนละถ้าวันไหนเดินแจ้งมันถึงมันย่างละอยู่สวนบ่ปลูกอันยังปลูกไปพัดเวียนขายอันนั้นเสียงปลูกอันนั้นปลูกไปเรื่อยๆแหละเว้นช่วงปลูกไปจะปลูกทีเดียวนะสมมติปลูกผักกาดใหญ่มาแล้วมันใกล้นี่ขายแล้วก็ปลูกกระลำด้วยทำเนี่ยกระลำใหญ่มาใกล้นี่ขายปลูกผักขี้หูดเนี่ยลกอันนั้นขายนั่นเสี่ยงขายนั่นต่อจากกรรมที่หมอทำนายไว้จะตุกแสนสาหัสกลับกลายเป็นคนรวยพี่น้องต้านตัวฟังมันต้องไปไหนผลิตสินค้าออกขายติ๊กคนเราถ้าขยันเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าตายไม่ต้องกลัวว่าตายยิ่งคนมีความมีความกตัญญูต่อพ่อแม่นะมาเริ่มบุญคุณไผ่ที่เคยช่วยเหลือเฮาเนี่ยอันเนี้ยพี่น้องต้านฟังให้มากล้าขึ้นคนไหนที่เริ่มบุญคุณคนเนี่ยพี่น้องต้านฟังครูบาอาจารย์เป็นว่าบดีขนาดจะไปจำสวกใส่ใจนะให้เนอะเก็บไว้ในใจปฏิบัติตามเนี่ยไปการอนุเคราะห์ช่วยเหลือเฮาเนี่ยเฮาจะต้องบ่ลืมเปิ้นสิ่งไหนที่เฮาสามารถที่ยิบเงินจะตอบแทนเปิ้นได้พี่น้องท่านฟังก็ตอบแทนเฮาระลึกถึงตึงดีละเฮาบ่กล่าวไล่ไปสีบ่นินทาบ่ว่าเปิ้นลบหลู่เปิ้นให้ถึงบ่ได้เลยพี่น้องท่านฟังเพราะเปิ้นเป็นคนมีพระคุณกับเฮาครูบาอาจารย์เพิ่งกล่าวว่าคนลืมคนเนี่ยให้มากล้าบ่ขึ้นนะแม้จะมีฐานะหลักฐานมีเงินเป็นโกดเป็นแสนเป็นล้านเหมือนหมดพร้อมเป็นคนลืมคนมาฟังข้าวสักบนหนึ่งเสียงเงาบ่ค่อยดีเพราะว่ามีคนรอฟังอยู่เนาะเพื่อมันจะได้สัก20 บาท เดี๋ยวนี้ได้หลายร้อยแล้วนะฝากไว้นะ คิดดอกมันขึ้นเนาะบุญญาปาละพ่อปิตามีเต้าได้จะฟังเนื้อลูกเต้ามุนตามล้นเนื้อหัวต่างเก้าเป็นสัตว์บางเงาลมพัดต้นโพสไลกิ่งใบมีลักนกหนูย่อมเข้าไปนอนกูลพ่อ21กูลแม่12ปีตามาดอนเป็นพระผู้สร้างทะเลคุณเขายกเอามาอ้างสุดจะประมาณอ่านคิดป้อยอมมอบกายถวายชีวิตอยู่กับแม่เจ้ามารดามีภรรยาลักบุตรีบุตาต่อไปนี้นะพ่อจักขอสู้ภาระตั้งหลายพ่อจักกอบกู้จำเป็นแลดูสปะการอยู่การกินนี่สินฐานะตั้งแต่สร้างบ้านจันก่อนลัดเดิกลูกเจ้าที่เขาหอมของเหือปอไหลน้องบอกมีวางเอือนแม่จักไปไหนบอกว่าไก่เป็นห่วงเป็นใยสะปะกลัวเจ็บในใจ
บ่ไหวสันจะกลัวเกิดลูกน้อยกลางตางอันนี้เป็นพระคุณของพ่อพ่อเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมีคุณถึง21ประการเดี๋ยววันหน้าก่อนจะไปถามครูบาอาจารย์เลยมันเล่าให้ฟังประการหนึ่งคืออย่างประการที่สองคืออย่างนี้นะ ส่วนมากเขาไปที่อื่นเขาจะจ้อยน้อยเดียวนั้นเขาก็จะจ้อยในลักษณะเกินเป็นหัวข้อมันบุญญาปาละพระปอปิตามีเต้าได้จะขานบอกคือคุณปอ21คุณแม่12ปีตามาดอนเป็นพระผู้สร้างอย่าจะจ้อยได้พี่น้องท่านผู้ฟังถ้าใครเคยฟังต่อก็ไปหาวิทยุมาเปิดคนเดียวเถอะเนาะ เปิดก็ตามใจเถอะแล้วก็พระคุณของแม่นี่ก็ยาวก็ตั้งป่ายมันนะถ้าใครเคยฟังต่อก็ไปหาวิทยุมาฟังคนเดียวแม่นี้เกิดลายตัวนายเกิดตื่นบอกเกิดหาบุญคุณแม่เลี้ยงแม่อุ้มหอบนายนักข้างหนองเปี้ยมแม่ก้อยหอบอุ้มเดินเตียวเลี้ยงใหญ่มาแล้วกลับกลายเป็นงูเขียวบ่ใครเดินเตียวมาหาแม่เจ้าแม่มาตกใจเนี่ยการตึงเท้าพอหิวแห้งลอยอ่อนนักลูกเต้าเต็มใจเป็นเตวตัดมาซัดขวางหื้อหนีไปแม่เลี้ยงลูกไว้หวังได้สุขใจแม่ได้กินได้ไว้ปั่นลูกเต้าบัดเดียวนี้เฮ้ยบ่มีไผเฝ้ามาสวตุ้มลาแม่ไว้น้อยอกมองใจกับเจ้าลูกไทยแม่นั่งสีตาให้ถึงวันก็ทอดแม่เลี้ยงลูกเต้าจอมควันแม่หวังสุขบานปอยทุกโศกเศร้าแม่หวังกินแห้งซ้ำกายเป็นเจ้าหมอนักเบาถอยจ้าหวังถึงสวรรค์เย็นผมจันฟ้าซ้ำบ่มหญ้าเปิดดินแม่เลี้ยงชีวิตอินทรีย์หากินเลี้ยงลูกใจหญิงเด็กขาหนุ่มน้อยบ่ใจแข้งจ่าเนื้อนายน้องน้อยตามก็มีบอกตักจำใส่ใจเนื้อเจ้าลูกรักเหมือนกันชู้ผู้หญิงใจนี่ก็ต้องป่ายมันน้อยเดียวจบ ก็เพื่อว่าพี่น้องท่านเราฟังใจดูเนาะก็เดี๋ยวกูจะไปโอนสตางค์ถ้าร่วมบำรุงสถานีสักหน่อยอ่ะโอ้มันจ้อยม่วนแต่ม่วนไหวเนาะม่วนมาม่วนมั่วพี่น้องท่านฟังบางคนก็โอ้ใจหาวจ้อยม่วนเสียงมาแค่ดีพี่น้องท่านฟังแต่พักเนี้ยมันสุขภาพเริ่มจะดีมาละก็มาอ่านข้าวอันนี้ลองฟังพอทุกขังโลเกสัพเพวะทุกในโลกสงสารเปิ้นเล่าจ่าไว้มี108ประการเกิดมาพบปานมนุษย์ลุ่มใต้ทุกร้อนทุกหนาวเจ็บเป็น
เมื่อยไข้ตุกเป็นหวัดไอกระเพาะตุกน้ำปักตีนตุกเป็นหนี้นักตุกโรคซับจางตุกจมตุกค้างกับลูกกับเต้าตุกอิดตุกหิวคนแก่คนเฒ่าตุกบ่มีแหงอ่อนพักตุกของหนุ่มสาวตุกเรื่องความฮักอกหักบ่ได้วิวาพ่อไม้แม่ห้างตุกอยู่เอกาตุกของเจ้านาขายเข้าบ่ได้ตุกซ่อหากินเลี้ยงต้องเลี้ยงไส้ตุกขายลำไยยากลำตุกเข้าแห้งตายเมืองฝ่ายบ่มีน้ำตุกเมื่อเข้าทำดับไฟตุกกินข้าวแกนตุกแน่นหัวใจตุกเมื่อไปยกใส่บ่มีป่าเข้าตุกบ่มีไผมาย่ากินนึ่งข้าวตักน้ำตุกมีลูกนักตุกมีหลานหลายละวุ่นละวายสัมปีสัมปอกตุกของทหารไล่จับม่านห่อที่ลูกหลานเขตคอยตำรวจสำเร็จบุกจับผู้ร้ายตุกบ่าวบ่ฮักตุกสาวบ่หุมตุกถูกปล้นลุมบุบตีเข็นฆ่าตุกที่เป็นลุงบ่มีแม่ป้าตุกไล่เอาอาพี่น้องตุกบ่ได้แต่งย่องความงามตุกจีบนักร้องตุกกิ๊กมาตอมตุกน้องเมียบ่งามตุกยามเมื่อกินข้าวตุกมีผัวขี้เหล้าตุกลูกตุกผัวมัวเมาเล่นพายตุกเขาบ่จ่ายเงินยืมตุกบ่มีเกลือยามเมื่ออมเมี่ยงตุกหมอเมืองยาหายจ้าตุกขายของเหลืองเป็นตุกแม่ก้ากำให้บ่ได้พุดตื่นตุกใจคนฮักมั่นแล้วมาขืนตุกขินแกงนอเฮินปากบืนพื้จื้อตุกของยาจกขอเปิ้นมาฮื้อตุกตุ้ยปุ่มหลามตุกแอวบักแค้วตุกของผู้นำกำนันแก่บ้านตุกอบต.ก็มีหลายด้านเรื่องการบ้านการเมืองสัปปะสจ.สส.ตุกมีภาระปัญหาต้องใช้สุมสนตุกไข่วันนกสัตว์ปีกมีขนเกษตรตำบลฮบเหนือล่องใต้ตุกของหมอรักษาโรคไข้แผ่ววัดไอโรคเกาทุกคนส่งเข้าต้องรับดึกลูกเจ้าทุกลืมมาเข้ายามแหลงตุกมามีถ้อยจ้อนตุกยามเมื่อกินแกงตุกมามีเมียแปงตุกเหงานั่งให้ห้องตุกเป็นห้องตุกเป็นใบตามกันตัวไปจวบปุ๊บตุกทกสตุกใจนี่บ่ครบขายเข้าบ่ได้ราคาตุกหน้าแรงตุกแน่นตุกหนาตุกตอนศรัทธาลืมส่งเข้าวัด ตุกภายตุกมันตึงหนุ่มตึงเท่าตามกรรมคนเฮามนุษย์ตุกยามเมื่อเป็นตุ่มเหมือนรายาก็มามุดตุกยามเมื่อห่มผ้ามันขันตุกมนผงนี้ที่ว่าสกันบัดเจ้าเตืองตันเจ้าตุกแห่งข้าตุกใจเป็นครูอยู่เป็นกองทัพหน้าปลูกฝังปัญญาความคิดสอนลูกสอนหลานเก่งกล้ามีฤทธิ์เพื่อคิดล่ำสร้างความดีฮักพี่ฮักน้องฮักศักฮักสียาบ้ายาอีบดีเข้าใกล้บดีเข้าใกล้อันเนี้ยดูมันเอามาอ่านหลายเตือนละสมัยหลายปีมาละเป็นน้องท่านผู้ฟังแต่ว่าเมื่อมากี่วันมาเนี่ยเจ้าของเพิ่นโทรมาถามหา
มันว่าจะได้พ่อหาประกาศเล่าให้ฟังเนาะโอ้ก็ได้จะค้นหากันเก็บไว้ดีล่ำไปเนาะข้าวทำบนหนึ่งแต่วันนั้นนี่อ่านข้าวจ้อยข้าวเรื่องหัวตายละและมีคนนำต้านหนึ่งเป็นเขียนทรงมาเมียตายละหมอกวันนี้เขาหมอเมียตายละเขาขอลาตายขอลาก่อนเตอะพี่น้องตั้งหลายจะขอลาไปสู่ยังโลกหน้าพ่อกำเกยแฝงเติมแยงตัวข้าได้ปัดเอาพี่น้องขอลาตั้งตัวแม่ใหม่ยอดมองที่เคยร่วมห้องนอนแยงขอลาโคกพริกหม้อข้าวหุงแกงน้ำพริกตาแดงที่แห้งคำถ้วยขอลาตั้งตัวแม่ใบหน้าสวยลาไปคนเดียวบ่ปิกลาหมอนขี้ไข่แก่นที่ดำมิกลาแผ่วสัตว์น้อยนอนตุยลาตั้งมีดนกจักตอกสารกุยลาตั้งน้ำบุยที่ปากบางขอลาห่อเฮือนที่เคยกึดสร้างขอลาเอวบางห่างแค้วจำเป็นต้องลาไก่จะกาดแก้วขอลาเหมือนแก้วลืมคอนลาไปคราวนี้สาลีมุงหมอนผ้าปูที่นอนสูดและผ้ากังบ่ใจตัวข้าอายุด่วนสั้นพ่อกำมาตันไข่คบแก่บ้านกำนันต้านที่เขาลบขอลาจากเจ้าไปนอลาไปพัมพร้อมลาทกสลาอปตที่เคยเลือกตั้งลาเพื่อนลาฝุ่งลามุงพากังวัดวาอารามและตุพระกาญะกำมังพาดพังสัปปะบ่ตั้งใจได้ทำไปวีรกรรมนั้นแม่นปากปลาใสร่วงล้ำอันใดอาภัยตัวข้า ลาตายก็ฟังแล้วก็มองใจมากันเนาะพี่น้องท่านทุกท่านมองใจ มาฟังสปอร์ตกรรมก็ได้จอยให้ฟังในบทหนึ่งกฐินนครสังฆทานบุญทานยิ่งใหญ่สารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนศรัทธานักศิลป์บุญทั้งหลายร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสมิทเชื่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ขึ้น13 ค่ำเดือนยี่ทอดถวายกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาทวนไตรมาสของวัดร้องอ้อเวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปขอเชิญชวนร่วมงานบุญกฐินสามัคคีของวัดร้องอ้อตำบลสมิทเชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเช้า 9:30 นาทีได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันเวลามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็มาฟังข้าวต่ออันนี้เป็นข้าวก้อมแสนกำว่าฮักล้านกำสิเนหาบทเท่าคำลาที่นายตัดกอมปี
เปรียบเหมือนปูป่ามาโดนใส่ซ้อมเจ็บถึงหลังหอมเสียบกัดเคยหูฟู่จ่ามาตุมตอดสัดละป่านอันฝุ่นดินศิลากาน้อยบ่มีกาสินแม่ตาดำนินจริงทิ้งนายนาก้อยฟังเตอะนายแม่สายน้ำดันยังถ้อยกำสำคัญปีนี้ปีจับไข่จ่าวาทากล่าวจี้จริงใจเนื้ออีดเนื้อนายยะดีสุดแรงน้องพอบ่หันอีดการตึงวันบานเล่าอูความดีตั้งหลายบ่ไม่สอบสู้บ่หุมพอดูแบบนี้อันเรื่องแหลกเหลวเต็มว่าลบอีกนี้ยังบุปุ่นจีหามาญาดีสุดแรงคนเขาบาจาญาบดีเตื้อเดียวนาคนหรือตัวบ้าน อันนี้มันมีแต่หรอกพี่น้องท่านทุกฟังทำไปเถอะนะจะไปว่ามันพลาดถ้าพลาดไปเตื้อนะพี่น้องท่านทุกฟังมันเป็นลบล้างความดีที่เราทำหมดไปเหลือสักหน่อย ครูบาอาจารย์เป็นว่าอันนี้คนเท่ามาเก่าเพื่อนเขียนส่งมาให้เมื่อพี่น้องท่านทุกฟังเขาก็มาตองบอกโอ้มันมีแต่รัฐบาลเรื่องที่เป็นห้ามเป็นว่ามันบดีจะไปยุ่งจะไปเนี่ยถ้าเอาไปยุ่งไปเนี่ยมันน่ะพี่น้องท่านทุกฟังไปเกี่ยวข้องกับมันไปเสพไปกินเนี่ยเป็นอันตรายต่อตัวเก่าอยู่ในก็เป็นสุขนะเป็นห้าว่าเสียก้าของคนไปละเสียความเป็นคนไปละเกิดมาเอาจาดห่วมเปิ้นบัดใดเรียกว่าเสียจาดเกิดอัญญาเสพติดมีพิษเหลือหลายมันล้างทำลายตึงบ่เลือกนาขอวิงวอนพี่น้องเจ้าค่ะอย่าตกเป็นทาสของมันถ้าโดนจับแล้วมีโทษมหันต์หลายปีเดือนวันโดนขังคอกกว้างหูเว้นไก่กายบะใจอู้แกงลูกฮักจอมแปงปวดหูหันตัวอย่างมากลายบะใจหมูอย่าไปจื่นสู้จินลองถ้าติดมันแล้วบ่เที่ยวมนมองคนน้ำตาน้องคือพ่อแม่เจ้าขอร้องลูกหลานอย่าหันหน้าเข้าเพื่อออกมาอย่าบวยถ้าติดมันแล้วอย่ามัวนิ่งเฉยขใจเว้ยอย่าไปแตะต้องบ่ใจของดีที่ควรเกี่ยวข้องของอื่นมีเยอะแยะอย่างเช่นกีฬามีหือของแวะเพื่อสุขภาพอันเฮาดีพ่อแม่พี่น้องมีศักดิ์มีสีลูกหลานเป็นคนดีมีตามีนาอย่าไปยุ่งกับสิ่งบดีเพิ่นว่าบดีก็จะไปใกล้พี่น้องท่านฟังสมัยก่อนนี่ถ้าคนเฒ่าคนแก่เพิ่นบอกว่าเป็นหยังเด้อมันบดีนะเฮาบ่ใกล้ละแล้วเราเดี๋ยวเราลองไปบอกเขาย้อนเขาละมันเป็นจะได้ มันบดีมันเป็นจะได้ถามว่าจะมาเข้าใจหรอกนะอันนี้ก็เอามาจอยมานี่ฟังตอนนี้คนได้ปากันเด้อพี่น้องท่านฟังก็จะพยายามทุกคืนวันพัดเอามาจอยให้ฟังเนาะจะมันน้อยที่สุดอะ
ก็ขณะนี้พี่น้องท่านผู้ฟังก็กำลังรับฟังรายการสาระสปะรายงานปันเรื่องจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาชาติและสังคมขึ้นเพื่อการศึกษาพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดไฟหินซึ่งเป็นสถานีของพี่น้องคนฟังทุกท่านเป็นเจ้าของเนอะพี่น้องท่านผู้ฟังช่วยกันคนเล็กและน้อย10 บาท20 บาทโอนไปที่ธนาคารไปที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนสุเทพไปที่ธนาคารไหนก็ได้พี่น้องท่านผู้ฟังว่าขอโอนเงินให้แม่คำเต้ยแม่จะเอาธนุบำรุงสถานีเพื่อจะได้ซ่อมบำรุงสถานีนะอันไหนบดีเพื่อได้ซ่อมและเสียงมันก็ชัดเจนให้ฟังกันโดยตลอดแหละพี่น้องท่านผู้ฟังบอกว่ากลางวันกลางคืนฝนตกฟ้าห้องเสียงมันก็มาเวลาหมดละพี่น้องท่านผู้ฟังก็จะขอนำรายการจากพี่น้องท่านผู้ฟังไปก่อนจากกับผมผู้หลวงสว่างราชนิจันทร์ขอให้พี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านรับนอนฝันดีโชคดีมากันคงคู่คนขอสวัสดีครับ